ขอยกมือ10 นิ้วกราบนอบน้อมวันตาอาภิวาทน้อมระลึกถึงอย่างพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสวงหาซึ่งประโยชน์อันยิ่งใหญ่ขอนอบน้อมอย่างพระธรรมคำสอนในศาสนานี้ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงไว้ดีแล้วขอนอบน้อมระลึกถึงอย่างพระสงฆ์สาวกหมู่ใหญ่ผู้มีทิฏฐิอันหมดจดและงดงามโดยเส้นเก่าของข้าพเจ้าและขอถวายความเคารพนอบน้อมไว้สามายังครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์สามเณรพระสังฆาธิการสงฆ์สมณศักดิ์บัณฑิตนักปราชญ์ท่านผู้มีความรู้ทุกรูปทุกตนทุกองค์มาโดยความเคารพขอเจริญสุขเจริญธรรมมาอย่างปอออกไม่ออกศรัทธาอันมีอย่างโยมพ่อโยมแม่ป่อมนแม่มนป่ออุ้ยแม่อุ้ยศรัทธาญาติโยมผู้ฟังผู้มีบุญทุกท่านที่ติดตามรับฟังธรรมะยามบ่ายทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่96 เมกะเฮิรตซ์โดยการส่งลิงก์สัญญาณไปณอาคารสุเทพสุพรมคารพประชาข้างหอพญาเมืองไรใจกลางเมืองเชียงใหม่ส่งขึ้นอย่างวัดพระธาตุดอยสุเทพโดยความอนุเคราะห์ของพระครูบรรลบนามวงศ์พรหมผู้อำนวยการสถานีวิทยุแห่งนี้มาด้วยดีตลอดพระขอบคุณในความเมตตาธรรมท่านพระอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกผู้ปิดทองรองพระคอยก็เล้งและส่งสัญญาณอย่างกับโยมพ่อโยมแม่ท่านผู้ฟังศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเป็นที่น่าเสียใจที่เขาได้สูญเสียบุคลากรทางพระพุทธศาสนาไปแห่งรูปหนึ่งก็คือท่านพระอาจารย์วิษณุจารุธรรมโมที่ได้ถึงการมรณภาพไปเมื่อ2 วันก่อนที่ผ่านมาศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย
เป็นสิ่งที่คนเราจะหันแห่งสัจธรรมบนโลกใบนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันบัจิรังและยั่งยืนทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีนิจหมายที่บอกเกิดขึ้นเราจะหันได้ว่าพระภิกษุสงฆ์พระพุทธศาสนานั้นก็มีจำนวนหลายรูปโดยกันพระที่บดีก็มีน้อยพระที่ดีก็มีมากพระที่หายากที่เสียสละเหมือนดังพระอาจารย์วิษณุจรุธรรมโมอัตมาภาพนั้นก็ได้สนทนาธรรมกับเปิ่นเมื่อที่วัดสันขยอมอย่างเป็นจริงเป็นจังถ้าเราถามไปแล้วก็คือท่านนั้นเป็นพระที่มีความเสียสละและเป็นผู้สนองในงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะภาค7มาใหม่โยกและก็เป็นผู้บูรณะวัดล้างเมื่อเป็นวัดพระมีพระภิกษุสงฆ์เกิดขึ้นก็ให้หันว่าท่านนั้นเป็นผู้มีความเสียสละแต่โดยเวลาและความผูกพันมันบอกได้ใกล้ชิดกันอย่างจริงจังแต่ก็มีความศรัทธาในตัวของท่านศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเมื่อวัดสังฆยอมนั้นตัวเจ้าก็ได้สนทนาถามในเรื่องแห่งความเป็นอยู่ตลอดจนถึงที่ไปที่มาก็รู้ว่าเป็นพระบ้านนอกสายเดียวกันก็คือสายใต้ท่านนั้นอยู่อำเภออมก๋อยแต่ตัวเจ้านั้นเป็นคนอำเภอฮอดแล้วก็ได้อยากจะทราบเกี่ยวกับว่าเป็นศิษย์พระบาทตักผ้าท่านนั้นก็บอกว่าก็เป็นลูกศิษย์ของครูบาเขื่อนคำซึ่งอยู่บนดอยพระธาตุศรีครูบาแต่คนที่อาตมาภาพรู้จักคนอมก๋อยเช่นเดียวกันก็คือนานมหานุก็คือเอาไปเอามาก็เป็นลูกศิษย์ของท่านที่ท่านนั้นป่ามาอยู่ก็ถามสารทุกข์ทุกข์สิบกันคสาทายาติโยมทั้งหลายความเป็นอยู่เปิ้นก็ได้จากครูบาอาจารย์หลวงปู่ครูบาเขื่อนในการก่อสร้างในการห้างแปลงในการแปลงวัดแปลงวาเปิ้นก็มีความรู้ดีตัวเจ้าก็ยังว่าสักวันหนึ่งจะไปขอแบบแปลนในการก่อสร้างจากเปิ้นแต่เหมือนกับว่าพบกันครั้งแรกและเป็นพบกันครั้งสุดท้ายแต่ก็ได้อู้ได้จากกับเปิ้นบอกว่าวิถีชีวิตของเปิ้นชอบปาสถานญาติโยมโยมพ่อโยมแม่ที่มีความศรัทธาในการทำบุญต่างๆนานาเกิดขึ้นก็ไปหลายที่หลายแห่งหลายหนด้วยกันตลอดจนถึงบางครั้งบางคราวบ่ได้ไปที่ไหนศรัทธาญาติโยมมาแอวเปิ้นก็ทำอาหารการกินเลี้ยงสู้กันก็โดยปัจจัยเงินทองนั้นได้มาจากศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นมาทำบุญส่วนหนึ่งนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเปิ้นก็ได้
ใจใจในการสนับสนุนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนี่เราจะเห็นได้ว่าพระที่มีความเสียสละเพื่อพระพุทธศาสนานั้นหาได้ยากแจ้งบัดแจ้งท่านพระอาจารย์พระมหาวิษณุนั้นก็ต้องตื่นนะมาทำวัดทำวาถ่ายทอดสดนำโยมพ่อโยมแม่ทางที่ฟังวิทยุได้ไหว้พระสวดมนต์เป็นนี่ก็เป็นสิ่งที่เฮานั้นหาได้ยากศรัทธาญาติโยมก็ตุเจ้าขอแสดงความเสียใจในการจากไปของท่านพระอาจารย์ในครั้งนี้ของท่านพระอาจารย์วิษณุจรุธรรมโมก็ถือว่าท่านยังเป็นพระหนุ่มอยู่เป็นรุ่นพี่ของอาตมาภาพไป4 ปีและเป็นศิษย์บาทก่อนหน้าอาตมาภาพไปอยู่2 ปีแต่ก็ไม่ได้ผูกพันกันตอนอยู่บาทภาพเพราะว่าเปิ้นอยู่กับท่านอาจารย์ครูบาเขื่อนต้องออกไปกับเปิ้นอยู่ตลอดเนาะแล้วก็เปิ้นก็มาอยู่วัดพระธาตุดอยสุเทพก็ได้ถามไทยสรุปสุขดิบกันประมาณนี้มันบ่มีอะไรหยังที่จะบ่งบอกถึงจะรักสัญลักษณ์อย่างไรก็ตามคนเฮาจะต้องจากแม้กระทั่งตนตัวของเฮาร่างกายของเฮาถึงจะรักสัญลักษณ์รักอย่างใดก็ตามสุดท้ายเฮาก็จะต้องจากสิ่งที่เป็นเชื้อที่จะนำไปสู่ภพหน้านั้นก็คือจิตวิญญาณของคนเฮานี้เองแล้วก่อให้เกิดแห่งคำว่าบุญที่เฮาได้กระทำมาอย่างกับท่านอาจารย์พระมหาวิษณุนี้เมื่ออยู่ยามเป็นยังคนก็ได้อุทิศตนเข้ามาสืบแห่งพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นได้เป็นแบบอย่างที่ดีได้สาธิตตัวอย่างกับลูกศิษย์ลูกหาก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญแล้วได้สืบอายุพระพุทธศาสนาก็ถือว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่ได้กระทำดีทั้งกายและวาจาใจนี่ก็คงจะมีแห่งเขาว่าบุญกุศลนำพาจิตดวงวิญญาณของท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีเอาละโยมพ่อโยมแม่วันนี้เราก็มาจากกันในวันที่5 เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช2568ในวันนี้ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาสาระนั้นในเรื่องมิลินทปัญหาเราก็จะมาจากภาษาคำว่าธรรมะที่ครั้งเกิดในพุทธกาลเกิดขึ้นโยมพ่อโยมแม่เราจะเป็นสิ่งที่คนเรานั้นจะหันได้ว่าการสรรเสริญและนินทามันไม่ใช่เกิดในสมัยนี้มันเกิดมาที่ยุคทุกสมัยเกิดขึ้นความอิจฉาริษยาพยาบาทอาฆาตร้ายอย่างใดก็ตามครั้งพระพุทธกาลนั้นพระพุทธองค์ก็ได้พบเจอต่างๆนานากับบุคคลผู้มีความอิจฉาเกิดขึ้นวันนี้ก็จะมาเกี่ยวกับแห่งเขาว่าปริพาชกผู้หนึ่งและก็มีลูกศิษย์นั้นเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาส่วนอาจารย์นั้นเป็นผู้มีมิจฉาทิฐิมีความเป็นอัตตาในตัวตนและมีความ
อิจฉาริษยาในพระพุทธองค์เกิดขึ้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในเรื่องนี้ก็คือเรื่องสุปปริภาชกกับพรหมมาทัดผ่านมานพศรัทธาญาติโยมทั้งหลายความเป็นมาเป็นไปครั้งพระพุทธกาลนั้นซึ่งพระพุทธองค์กับได้พระภิกษุสงฆ์สาวกก็มีการเดินทางเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังเมืองนาลันทาเกิดขึ้นแล้วก็มีสุปปริภาชกนี้ซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของสนใจปริภาชกเกิดแล้วเมื่อศึกษาแล้วก็ได้ตั้งสำนักของตัวเองก็มีลูกศิษย์ลูกหานั้นแวดล้อมเกิดขึ้นซึ่งในหนึ่งนั้นก็มีลูกศิษย์ชื่อว่าพรหมทัตมานพศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแล้วทีนี้ก็ได้พิกขาจารย์ไปยังเมืองลันทาเช่นเดียวกันกับอย่างพระพุทธองค์เกิดขึ้นแต่กระบวนของพระพุทธองค์พร้อมด้วยสาวกกับพระภิกษุทั้งหลายได้เดินทางนั้นออกก่อนส่วนสุปปริภาชกนั้นพร้อมในลูกศิษย์ลูกหาและลูกศิษย์เอกก็คือพรหมทัตมานพติดตามหลังก็คือหมายถึงทิ้งระยะห่างไกลในการเดินทางการมักพอหายพอดีมักนี่ห่างกันประมาณสักกิโลปลายศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทีนี้เนี่ยชื่อเสียงของพุทธโคดมของสักยะของพระพุทธองค์นี้มีความแพร่หลายและศรัทธาญาติโยมเกิดแห่งความเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธองค์นั้นมีอยู่มากมายเกิดขึ้นและทีนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายศรัทธาญาติโยมนั้นก็ได้ทำบุญใส่บาตรก็ถือว่าเป็นผู้มีราบสักการะหล่อเลี้ยงอย่างพระภิกษุสงฆ์ยังบวิตต่อขาดเกิดขึ้นแต่ก็ว่าปริภาชกนี้เป็นผู้ที่พิกขาจารย์เช่นเดียวกันต้องถือบาตรที่เป็นบาตรดินเที่ยวแสวงหาข้าวปลาอาหารในตนเจ้าแต่ผู้คนนั้นมามีความเลื่อมใสในปริภาชกเกิดขึ้นเพราะว่าความสอนนั้นมันขัดแย้งกับความเป็นจริงของธรรมชาติก็เลยเป็นสิ่งที่จะเห็นได้ว่าปริภาชกคนนี้ก็ได้มีความอิจฉาได้ติเตียนอย่างรักธรรมอย่างพระพุทธโคดมตลอดจนถึงพระธรรมคำสอนและพระสาวกแล้วก็ลูกศิษย์นั้นก็ได้ยินในการที่อาจารย์ของตัวเองนั้นได้บ่นไปต่างๆนานาเกิดขึ้นว่าพระพุทธเจ้านี่เป็นพระพุทธเจ้าที่มามีทรัพย์สินเป็นพระโคตมะที่มามีทรัพย์สินเงินทองเป็นคนที่ปะแต้มามีความจริงดีเข้าใส่ตัวต่างๆนานานั้นเกิดขึ้นแล้วมันมีความเคารพต่อต่อพราหมณ์ผู้รักผู้ใหญ่ปริภาชกผู้แก่ว่าไปต่างๆนานาจมไปจมมาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพระธรรมคำสอนของโคดมเนี่ยกับสอนในแต่เรื่องที่มันมีจริงว่าว่าทุกสิ่งทุกอย่างบ่เที่ยงแท้มาแน่นอนว่าชีวิตนี้บ่เป็นอมตะหาบ่ใช่เจ้าที่จริงแล้วชีวิตนี้เป็นอมตะจมไปจมมาพอละแม้กระทั่งตู้เจ้าที่เขามาบวชนี่บางคน
หนีมาเข้ามาบวชผ่านก็สุขผ่านก็สันศรัทธาชาวบ้านโอ้วันดีตอนนั้นพอมานัดมานบนั้นได้ยินใจเขายินใส่โอ้อาจารย์เฮาโอ้อย่างนี้สมควรที่จะเป็นอาจารย์เฮาได้อย่างไรเนี่ยพอพระพุทธโคดมสักยะโคดมเปิ้นมีความนิ่งและด้วยมีความสำรวมโอ้เรามีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเกิดขึ้นก็ได้จิขี้ข้างกับอาจารย์ของตัวเองเอ้ยหาจะว่าเสียงเว้ยแม่นี่จริงเลื่อมใสในโคตมะเหรอฮึฮึศรัทธาญาติโยมทั้งหลายและทีนี้อาจารย์ลูกศิษย์นั้นก็ได้ถอยห่างออกไปแล้วก็ได้เดินไปและมันก็พบค่ำแล้วก็ไปพักในสวนอุทยานมายังสวนอุทยานระหว่างนารันทาก็คือเป็นสวนอุทยานมะม่วงสวนมะม่วงสถานญาติโยมทั้งหลายแล้วทีนี้เนี่ยบริพาชกคนนี้ก็ยังว่าเราต้องอยู่ใกล้กับโคตมะเพราะอะไรอย่างเพราะว่าโคตมะนั้นถึงจะเดินทางก่อนในอุทยานป่าแถบนี้เนี่ยมันเป็นไปด้วยผู้โจรผู้ร้ายต่างๆนานาเกิดขึ้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายคนเฮานี้เกิดแห่งความสงสัยและมีความอิจฉาเกิดขึ้นพอเวลานอนแล้วก็ได้บอกลูกศิษย์ลูกหาหมู่เฮาเฮาโซะหอที่นอนที่รับก่อนนอนที่นี่ห่างระหว่างขบวนของพระโคตมเพียงแค่กิโลเดียวแล้วลูกศิษย์ลูกหาเหล่านั้นก็นอนมัดแล้วปริพาชกนี้แกแอบย่องไปพอที่พักอาศัยของพุทธองค์พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวกทั้งหลายหันแล้วก็หันแสงแห่งประกายแล้วมีความสงบเงียบเกิดขึ้นเพราะว่าพระพุทธองค์และพระสงฆ์สาวกเหล่านั้นก็ได้นั่งสมาธิมีความเงียบเกิดขึ้นและหันแห่งแสงแห่งรัศมีสัมพันธรังสีของพระองค์เปล่งประกายเกิดขึ้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแล้วก็กลับย่องกลับมายังที่พักของตัวเองแล้วก็หาลูกศิษย์ของตัวเองพอลูกศิษย์ตัวของตัวเองบางคนก็นอนขนบางคนก็กัดฟันงัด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 บางคนก็นอนน้ำลายใหญ่เต้ยมีอาการต่างๆนานาเกิดขึ้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายปริพาชกคนนี้ก็หันแล้วว่าโอ้ของเปิ่นเงียบหมดไอ้เฮานี่ขนพูดพาต่างๆนานาเกิดขึ้นและทีนี้เนี่ยข่าวการที่พูดจากันระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์นั้นก็ได้บอกว่าอาจารย์จะไปดูถูกอิจฉาอย่างพระรัตนตรัยอย่างพุทธโคตมะเพราะว่าอาจารย์นั้นหาเรื่องใส่ตัวนะเหมือนกับคนเฮาเดินพื้นดินเฮาหมูว่าหนามหรือว่าหญ้านั้นมีหนามแล้วอาจารย์เหยียบไปมันเจ็บนะเอ้ยผมว่าเฮ้ยเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายลูกศิษย์นั้นก็ได้มาก็ได้บังเอิญกับไปสนทนากับทุกเจ้า
ตัวเจ้าเหล่านั้นเมื่อพุทธองค์ขบวนของพุทธองค์ไปถึงยังนารันทาแล้วพระองค์นั้นก็ได้หันยังพระภิกษุสงฆ์เหล่านั้นได้สนทนาในเรื่องนี้พระองค์เสด็จเข้ามาแล้วหมู่พระภิกษุสงฆ์นั้นพูดเขาว่าปิดปากเงียบเงียบเงียบพระพุทธองค์มาแล้วเงียบพระองค์ก็ถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอสนทนาธรรมอะไรกันอยู่ปู่ภิกษุทั้งหลายนั้นก็ได้ถวายบังคมได้พันเตภควาข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพเจ้าสนทนาธรรมเกี่ยวกับเรื่องที่ปริพาชกและลูกศิษย์ของตัวเองอาจารย์เขาติเตียนในพระรัตนตรัยส่วนลูกศิษย์นั้นยกย่องในพระรัตนตรัยพระพุทธองค์นั้นก็บอกว่านี่แหละถึงจะเขาจะกล่าวตีเตียนอย่างตัวเราก็ตามกล่าวตีเตียนอย่างพระรัตนตรัยก็ตามเขาจะนินทาใส่ความเราอย่างใดก็ตามถ้าความไม่เป็นจริงเราจงนิ่งเถิดถ้าเขายกย่องสรรเสริญเราก็จงนิ่งเถิดเราอย่าตื่นตระหนกถ้าเป็นความจริงถ้าเขาถามเราก็บอกให้เป็นความจริงถ้าไม่เป็นความจริงเราก็บอกว่าไม่เป็นความจริงเราอย่ากโกรธอย่าเกลียดจงมีเมตตาต่อเขาโอ้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายภิกษุสงฆ์สาวกเหล่านั้นได้ฟังประการเช่นนี้พระยาค่ะถวายบังคมข้าแต่พุทธโคดมกระจ่างแล้วกระจ่างแล้วธรรมของพุทธองค์กระจ่างแล้วนี่แหละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเราจะเห็นได้ว่าข่าวที่บรรพบุรุษของคนเรานั้นบอกไว้ว่าสูจะไปยุ่งกับเรื่องของตุเจ้าเป็นอยู่ปัจจุบันบางคนบางท่านนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายหาเรื่องใส่ความพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าในเรื่องต่างๆนานาเกิดขึ้นมันก็จะต้องมีการพิสูจน์เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยเพิ่นบอกว่าบุคคลที่ใส่ร้ายพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าตกหัวความจริงปรากฏและก็เป็นทำให้เกิดแห่งความว่าไฟหรือว่าสิ่งที่เป็นไฟแห่งโทสะไฟแห่งความโกรธที่สุมในของตนตัวของตัวเองแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าก็เช่นเดียวกันถ้ามีไฟมีความโกรธอยู่ในหัวจิตหัวใจความเป็นพระมันก็ทำลายลงแล้วมันมีความสำรวมเกิดขึ้นเราจะหันข่าวบางข่าวก็เป็นความจริงบางข่าวก็บ่เป็นความจริงฉะนั้นเราก็จะต้องมีโยโสมนสิการรู้จักแห่งเขาว่าการพิจารณามีความแยบคายเกิดขึ้นและเราจะไปฟ้องเชื่อข่าวลืออย่างกับข่าวของท่านอาจารย์พระวิษณุณศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตอนแรกบางคนเขาว่าท่านยังบ่ได้เป็นอย่างเต้อท่านอยู่ในห้อง ICU อยู่บางข่าวเขาบอกว่าท่านมรณภาพแล้วเอาเจือไหนบ่ได้ไหนตอนสุดท้ายศรัทธาญาติโยมทั้งหลายความจริงมันก็ตึงปรากฏเกิดขึ้นเองว่าท่านนั้นได้สิ้นบุญไปแล้ว
อย่างนี้เป็นต้นจำพ่อจำแม่ท่านผู้ฟังที่ตุเจ้าอูในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เอาหันได้ว่าความสรรเสริญและนินทาแม้กระทั่งพุทธองค์ถึงจะเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็ยังถูกความอิจฉาริษยาของบุคคลลัทธิอื่นว่าพระพุทธองค์นี้เป็นคนที่มีความแข็งกระด้างมายอมก้มหัวให้พราหมณ์เขาก็มารู้ความจริงว่าทำไมพุทธองค์ถึงบ่สามารถที่จะก้มหัวหรือว่านั่งที่ต่ำกว่าบุคคลอื่นได้ก็เพราะพระพุทธองค์นั้นเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณถ้าไปยกมือไหว้ถ้าไปลุกต้อนรับศีรษะบุคคลเหล่านั้นจะแตกเป็นเสียงเกิดขึ้นนี่แหละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเป็นที่สาเหตุเกิดขึ้นต่อมาก็มาอู้มาจ๋าเกี่ยวกับเรื่องพญามิลินเจ้าพ่อเจ้าแม่ท่านผู้ฟังวันนี้เนี่ยจะอู้ในเรื่องนี้นี่ได้ศึกษามาแล้วก็จะอู้กับพ่อม่อยศรัทธาญาติโยมเป็นปัญหาข้อที่18เกี่ยวกับว่าปัญญานิรุตละนิรุชนะปัญหาก็คือเกี่ยวในกับเรื่องแห่งความรู้แห่งคำว่าญาณและปัญญาพญามิลินนั้นได้ตรัสถามว่าท่านพระคุณเจ้าญาณเกิดขึ้นแล้วแก่ผู้ใดปัญญาก็เกิดขึ้นแก่ผู้นั้นหรือศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมันมีสองคำว่าญาณและปัญญาญาณก็แปลว่าสิ่งที่รู้ลึกก็หมายถึงคำว่ารู้ในสิ่งที่อย่างกับการประพฤติปฏิบัติรู้ลึกว่าเป็นอย่างใดวิถีชีวิตรู้แห่งความจริงรู้ลึกแต่ปัญญาเป็นที่รู้เหมือนกันแต่รู้ตื้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในที่นี้เราจะเห็นได้ว่ารู้สองรู้เนี่ยเป็นรู้ที่สามารถกำจัดแห่งความทุกข์แก้ไขในวิถีชีวิตของคนเราได้ส่วนญาณนั้นกัดจัดเสียซึ่งกิเลสและดับไปดับกิเลสต่างๆนานาเกิดขึ้นเหมือนกับไฟที่ไหม้แล้วเราเอาน้ำดับเงื่ออู้ประมาณนี้ได้เข้าใจกันแล้วเมื่อพญามิลินก็ได้ถามไปว่าญาณอันใดปัญญาอันใดนั้นเองหรือพระนาคเษนว่าเจริญพรมหาบพิตรญาณอันใดปัญญาอันนั้นนั่นแหละถ้าหาอู้เป็นภาษาชาวบ้านกูมืดตึ๊บศรัทธาญาติโยมทั้งหลายถ้าเป็นตุเจ้าเทพเฮียนอภิธรรมก็คงจะเข้าใจง่ายแต่ลูกตุ๊ก็บ่ได้จบอภิธรรมก็พอหมูป่าไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายกายานเกิดขึ้นแก่ผู้ใดปัญญาก็เกิดขึ้นแก่ผู้นั้นผู้นั้นจะหลงหรือไม่หลงเราจะหันคำสองคำนี้เป็นสิ่งที่จะหันว่าพญามิลินได้ถามกับพระนาคเษนว่าปัญญาเกิดผู้ใดผู้นั้นจะหลงก็หรือว่าบ่หลงพระนาคเษนก็ว่าหลงในบางแห่งบ่หลงในบางแห่งยังเป็นสองกรรมอยู่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพระพญามิลินก็ถามว่าหลงไปใดบ่หลงไปในที่ไหนขอพระคุณเจ้าได้ยกขึ้นแหมหน่อยนึงข้าพเจ้ามืดตึ๊บอยู่พระนาคเษนก็ว่าหลงในศิปะที่ตนยังบ่เคยได้เรียน
ในทิศที่ตนยังบ่เคยได้ไปและในการตั้งชื่อหรือภาษาที่ตนเคยบ่ได้ฟังมาก่อนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายต่อมาพญาวิรินว่าเขาบ่หลงในที่นั้นเล่าโอ้พระนาคเษนก็บอกว่าก็สิ่งใดคืออนิจจังก็ดีทุกขังก็ดีอนัตตาก็ดีที่ปัญญาได้ทำแล้วขอก็บ่หลงในสิ่งนั้นในที่นี้ก็หมายถึงเขาว่าสิ่งใดก็ตามมันบ่เที่ยงสิ่งใดก็ตามที่มีความเปลี่ยนแปลงสิ่งใดก็ตามที่บ่สามารถที่จะบังคับบัญชาได้ผู้มีปัญญารู้แล้วก็บ่สามารถที่จะหลงในสิ่งเหล่านั้นได้มันก็ถ้าเราอู้แจกแจงเข้ามาในตัวนี้ก็หมายถึงว่าคนเรารู้แล้วเรามีสติเกิดขึ้นรู้อย่างไรล่ะโยมพ่อโยมแม่ก็รู้ว่าธรรมชาติบนโลกใบนี้มันมีภัยพ้นในเรื่องแก่เจ็บตายสักคนเดียวแม้กระทั่งตนตัวลูกตุ๊กก็เช่นเดียวกันเราจะไปยึดถือและจะไปหลงว่าตอนที่เรามีชีวิตอยู่เราแข็งแรงอยู่เหมือนดังว่าชีวิตของคนเรานี่จะเป็นอมตะและเราจะไปหลงก็ว่าเรานั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงโยมพ่อโยมแม่เราก็ลองดูสังเกตไปพอรูปเก่าๆของเราเนี่ยละอ่อนคนนั้นมันมีที่ไหนไปเสียมันมีความเปลี่ยนแปลงถูกบีบคั้นด้วยธรรมชาติด้วยวันเวลาเกิดขึ้นกลับกลายละอ่อนคนนั้นกลับกลายเป็นวัยรุ่นเมื่อเป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นบ่าวเป็นสาวเป็นบ่าวเป็นสาวเป็นวัยทำการทำงานแล้วก็เป็นวัยกลางคนเป็นวัยกลางคนก็แก่ชราไปตามกาลเวลานี้ก็คือความบีบคั้นและตอนสุดท้ายร่างกายของคนเรานี้บันก็ไปใจของเฮาที่สุดแล้วถึงเฮาจะฮักอย่างใดก็ตามเฮาบ่อยากจะตายตอนสุดท้ายมันก็จำเป็นต้องเอาคืนให้กับธรรมชาตินี่อย่าด้วยความจำยอมเป็นสิ่งที่คนเฮานั้นถึงจะกลัวตายอย่างใดก็ตามมันก็จะต้องตายในวันหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นบุคคลที่รู้แล้วว่าโลกนี้เป็นกฎของวัฏจักรแล้วเฮามีปัญญาเฮาได้ศึกษาและมีความรู้แล้วเฮาก็จะทำใจได้และเฮาจะมีปัญญาเกิดขึ้นส่วนสุดท้ายญาติโยมทั้งหลายพญามิลินก็ได้ไปถามเขาว่าโมหะเนาะของผู้นั้นจะหายไปหรือไม่พระนาคเษนก็ได้ถามว่าเมื่อยานเกิดขึ้นโมหะมันก็ดับไปคนเดียวมันโมหะในที่นี้ก็หมายถึงเขาว่าความหลงนั่นแหละความหลงบ่ได้หลงในตนตัวว่ายังหนุ่มอยู่ยังแก่อยู่เฮาบ่หลงตัวว่าเฮายังแข็งแรงอยู่เฮาจะเป็นอมตะเฮาจะปตายนี่ก็คือความที่เฮาบ่หลงเฮาบ่หลงทรัพย์สินสมบัติเฮาจะหาว่าสมบัติพัดกันชมเนี่ยถึงเฮาจะมีกี่ล้านกี่โกฏก็ตามตอนสุดท้ายเฮาก็ละหื้อทายาทถ้ามีลูกมีหลานมากนักก็แบ่งกันไปบางครั้งบางคราวความโลภของลูกหลานก็ได้เป็นมรดกเลือดก็มีอย่างนี้เป็นต้นต่อมายานเกิดขึ้นแล้วพระนาคเษนก็ได้ถามว่าขอพระคุณเจ้าได้อุปมาได้ก่อนพระนาคเษนว่าได้ก็บุรุษคนหนึ่งส่องแสงไฟเข้าไปในเรือนที่มืดที่นั้นมันก็หายมืดแม่นก็แสงสว่างนั้นก็ปรากฏขึ้นเมื่อยานเกิดขึ้นแล้วโมหะมันก็ดับไปโมหะก็เหมือนกับความมืดแล้วพญามิลินเขาว่า
ก็ปัญญาไปในแล้วปัญญาไปที่ไหนเราโอ้พระนักเกษตรเขาว่าปัญญาวิเรียนนี่ถามอธิบายแล้วก็ยังบอกงูเถอะก็ถึงปัญญาเมื่อทำกิจของตนแล้วเนี่ยก็ดับไปในที่นั้นเองก็ตั้งแต่สิ่งใดปอดเตี้ยงเป็นทุกข์อนัตตาก็ดีปัญญาเมื่อเรียนรู้ได้แล้วมันก็สามารถดับสิ่งที่บรรลุนั้นไปโดยอัตโนมัติโอ้ปัญญาไม่ลินก็ได้ถามว่าปัญญาทำกิจของตนแล้วดับไปในที่นั้นก็แต่ว่าสิ่งใดก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาปัญญาได้ทำแล้วสิ่งนั้นดับไปฉะนั้นเนี่ยขอพระคุณเจ้าได้อุปมาว่าปัญญามันก็ต้องมีอยู่หรือว่ามันดับไปอย่างใดพระนาคเษนก็บอกว่าโอ้เอาละจะได้ยกข้อเปรียบเทียบอุปมาข้อหนึ่งก็เหมือนกับผู้รุษที่จะเขียนเอกสารหรือว่าจะส่งจดหมายบังเอิญมันจะเขียนในช่วงกลางคืนถ้ามันมืดเนี่ยคุณจะเขียนได้ก็บ่ได้ครับพระราชาจะเขียนได้ก็บ่ได้แล้วจะต้องทำได้ก็ต้องหาไฟมาจุดโคมกับจุดตะเกียงกับเมื่อจุดตะเกียงได้แล้วทำอย่างไรต่อก็เขียนจดหมายไปถ้าเขียนจดหมายจบหรอโอ้กระดับโคมไปก่อนนอนรับกับแล้วจดหมายนั้นมันยังมีอยู่ก่อมีอยู่ปัญญาก็แปลว่าประการเช่นนั้นเนี่ยมันกระดับไปแล้วมันยังอยู่นี่ก็ตาญาติโยมทั้งหลายโอ้เป็นสิ่งที่จะหาได้ โอ้ต่อมาพญามิลินก็ได้ถามว่าแล้วมันจะต้องอาศัยอย่างพ้องท่านพระคุณเจ้าในการที่ว่าเพราะว่าถ้าเฮาดับแล้วมันมีประโยชน์อย่างไรซึ่งพระพญามิลินได้อุปมาในเกี่ยวกับแห่งเขาว่าเตรียมน้ำหม้อถ้าบุคคลผู้ไม่ประมาทเตรียมน้ำหม้อไว้หลายๆหม้อในช่วงหน้าแล้งถ้าเกิดอัคคีภัยกระทันหันเขาก็เอาหม้อน้ำโยนไปเข้าดับไฟไฟมันก็ดับประการชันใดกันนั้นฉะนั้นแล้วการผู้มีปัญญาพระคุณเจ้าในบ่ต้องคิดก็เลยพระคุณเจ้าพอแล้วหม้อนั้นประโยชน์อะไรหม้อนั้นเล่านั้นจะมีพระนาคเษนก็ว่าผู้มีปัญญาก็ควรเห็นอินทรีย์ห้าหรือว่าพละห้าเนี่ยมีศรัทธาความเลื่อมใสวิริยะคือความภาคเพียรสติมีความรู้สึกตัวสมาธิมีความมั่นคงปัญญาคือความรอบรู้ก็อุปมาเหมือนดังกับน้ำหม้อ5 หม้อที่ได้อู้กับพระราชามาเนี่ยโอ้ขอพระคุณเจ้าได้อุปมาเห็นหน่อยเหรอพระนาคเษนก็บอกว่าเจริญพรมหาภพิธอาตมาก็โน่ยเฮ้ยแล้วพระนาคเษนก็บอกว่าควรเห็นพระโคจรเหมือนมนุษย์ก็คือคนเฮานี่แหละส่วนเห็นกิเลสเหมือนดังไฟกิเลสทั้งหลายดับไปด้วยอินทรีย์ห้าและกิเลสดับไปแล้วมันก็บ่เกิดแหมเหมือนไฟดับไปแล้วด้วยน้ำโมทั้งห้าเพราะนั้นฉันใดปัญญาทำกิจของตนแล้วก็ดับไปฉันนั้นเช่นเดียวกันแต่ว่าสิ่ง
ก็แต่ว่าสิ่งใดคืออานิจจังก็ดีทุกขังอนัตตาก็ดีก็เป็นปัญญาได้ทำแล้วสิ่งนั้นก็ดับก็ไม่ได้ดับไปนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะหันได้ว่าเมื่อเรามีความรู้เราก็จะต้องลงมือกระทำนี้เองโยมพ่อโยมแม่ก็ถ้าเอาอู้ถึงสรุปนี้เนาะเอาละเวลาบาลีไม่เคยใครวันนี้ก็มีป้อนานอินโสมเลอป้อนานอินโสมอดีตเจ้าอาวาสได้เสียชีวิตไปป้อนานอันโสป้อนานอินโสมปิ๊กไปบวชเป๊กใหม่เลอ ไปเป็นเจ้าอาวาสเจริญใหม่แล้วก็มีทางคุณโยมที่รับฟังทาง Facebook รับชมตัวเนาะคุณโยนออนพิมพ์โปร่งใสนมัสการฟังอยู่ผู้ใจ Facebook เมื่อมีทุกข์จะลืมธรรมะจริงต่อมาก็มีคุณโยมอรพินออนพิมพ์มาครั้งที่สองแม่ประณียุงดวงเนตรรับฟังอยู่เด้อสาธุอนุโมทนาแม่ครูคัญญากศนแม่ทองคำทิวงคำแม่อัมพรเนาะที่รับฟังอยู่ก็ขออนุโมทนาบุญและวันนี้ตอนเจ้าก็มีตังแม่วรีเกษมพันธ์ได้มาถวายจังหันเจ้าแต่ลูกทุกสามเณรวัดทุ่งประเกตเนาะมีแม่หน่อยในเมืองแม่หอมป่าซางได้ติดตามตังมือถือวันนี้ก็พอสมควร50 นาทีแล้วเนาะเดี๋ยวขอป้อนนั้นป้อนนั้นสักหน่อยเด้อสักนาที2 นาทีโยมพ่อโยมแม่วันนี้อากาศร้อน33 องศาธรรมดาโยมพ่อโยมแม่กันเดิมมันก็ผ่านไปร้อนเนาะแต่อย่าร้อนใจโยมพ่อโยมแม่ท่านผู้ฟังก็บารมีธรรมท่านพระพุทธเจ้าเจ้าความเคารพสุดยิ่งครับท่านเจ้าครับ เจ้าปะนั้นไหว้สามครับ วันนี้เป็นจะได้พ้องนี่ยังเสริมแต่งพ้อง พญาเป็นกับท่าน จ้ะ มันมีธรรมล้วนล้วนเจ้า จ้ะ ลุ่งลึกแต่ว่าโดยปัญญาของท่านอธิบายให้เก็บแจ้งชัดเจนอุปมาโบไมชัดเข้าใจง่ายนะครับเจ้าครับ เจ้า ถ้าท่านเจ้าโดยที่บาที่บาของเกษตรตึ๊ดตึ๊ดนะเจ้าครับ ตอบมาได้ตอบมาได้ว่าเป็นปัญหาของนักปราชญ์กูรูที่ลุกเรื่องแต่มันเป็นปัญหาภาพที่ทำมันเป็นปัญหาที่เนี่ย ไม่รับปะนั้น เข้าใจก่อนบ่ค่อยมีคนศึกษาคนศึกษาบ่ค่อยเข้าถึงเพราะว่ามันเนี่ยมันเรื่องของจิตเป็นติรูปทำนิพพานมันบ่ได้มีอุปมาอุปไมยของบุคคลอย่างอื่นเลยนะครับพระพี่ครับจ้าเป็นเรื่องของจิตล้วนๆนะครับเจ้าครับเจ้าแม่นรับปะนั้นไหว้สาครับเจ้าอนุโมทนาเด้อมามีอย่างเสริมแต่งเนาะโอ้ได้ชัดเจนนะครับท่านพระคุณเจ้าก็ได้ความรู้ที่ท่านเจ้าได้นำเอาเรื่องของธรรมะอุทาหรณ์มาอธิบายสาธุเบื้องต้นแล้วก็ติดตามด้วยปัญหาของพยานนิริตะมันได้มีความเข้าใจในธรรมมากยิ่งขึ้นครับก็ขอพระคุณไม่สาในเมตตาธรรมท่านเจ้าด้วยความเคารพจริงครับท่านญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่านเราได้ศึกษาธรรมะผู้ปฏิขันในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับขอคือรู้จักเปิดที่ส่องทางเดินชีวิตของเรานะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับจ้าสาธุอนุโมทนาเด้อ
โยมพ่อโยมแม่ที่อยู่ทางบ้านไผ่จะโทรมาพ้องก็โทรมาได้เด้อ06316399500631639950จะไปส่งรูปแม่มาได้ไม่ต้องขำโทรมาแหละ โอ้เพิ่นจะบอกว่าเสาหิน38ค่ะเนาะตอนพูนฮ้อนเนาะดีอยู่บนวิหารพุ่นกะเสาหินนะถึงเย็น0631639950เจริญพรแม่อาลีจ้าบุญรักษานะจ้าจ้าอ้าวใครจะโทรมาตกตะกี้เนาะโทรมาได้เด้อ0631639950โอ้ที่ตั้งโทรศัพท์ก็ตกทิก0631639950ตอนนี้3:54โยมพ่อโยมแม่ท่านใดที่จะโทรมาก็โทรมาได้เด้ออุ้ยมอนจ้าแม่รถเครื่องแม่จ้าน้องคนพูดจ้ามาแต่ธรรมดาฮะบัดแต่ใดอย่างนี้ดีก่อนแม่อันที่อยู่ใกล้บ้านที่สำคัญเนาะเรื่องสุขภาพมีกับทางบ้านให้ก่อนนะเรื่องตู้อันนั้นน่ะโอ้มันมีกุโลงไหมมันมีกุฏิแล้วแม่เขาอยู่ไกลแม่เขาบอกจีว่าก็เปิดเลยอ่ะมันจะมาเติมโพสเอาเนาะกะข้างหลังที่สี่คืออยู่วัดเจริญอ่ะโอ้เจ้าอาวาสจ้ะน่ะเอาห้องนั้นไหนที่สี่ตัวกันปะตกใจเนาะมันเทศมาเจ้าวันเนาะจะง่อมเด้อกับนี่นะไม่เห็นอันแต่ง่อมกับตีห้าเป็นฟันเปิดหลบไปโวยเดี๋ยวอ่ะตู้กับมันการรักษาสุขภาพดีๆเด้อโอ้บดมาจะไปโพสจะไปเอาจ้างมาชุดมาก็ถึงบ่อยู่เนาะยังแม่ลูกแม่ตั้งสี่ยังแม่ว่านะครับมันแน่เจอนี่สี่เนาะจ้าสาธุไม่กำลังใจจ้าบุรักษาแม่อนุโมทนาโยมสมศรีตัวเด้อน้อยปัญญาตะกี้บ่ได้เอ่ยชื่อ0631639950กูเตือบังคับบังคาวลูกทุกผิดพลาดประการใดก็ตามก็ขออภัยกับครูบาอาจารย์กับโยมพ่อโยมแม่โดยเด้อเจริญพรจ้าแม่เจ้าโอ้คนเรามีวิทย์ใหม่บอกไหมจ้าจ้าอันไหนแม่เอ้ยจ้าบุตรรักษาทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีแห่งคำว่าจิรังทุกสิ่งทุกอย่างจงทำวันนี้ให้ดีที่สุดทุกวันนี้จงมีความสุขแห่งจิตใจความสบายใจ
0631639950 0631639950 0631639950เจริญพรเจริญพรแม่อู้ทางโทรศัพท์เด้อโอ้แม่4,000นะเนาะเจ้าบุญรักษาแม่เจ้าเจ้าบุญรักษา บุญรักษาได้ไหมเด้ออ้าวใครจะโทรมาแหมสักสายสุดท้ายกันเดี๋ยวก็จะขึ้นสถานีเนาะนะน้องคนเดิมเด้อรับฟังอยู่ด้วยเจ้าเนาะ เอาละโยมพ่อโยมแม่กันเดียวก็ติดตามรับฟังท่านพระอาจารย์พระมหาอำนวยปัญญาวชิโรกุดิเปอร์แปดสำนักวัดพระสิงห์ต่อไปเด้อบุญกินบุญตารักษาอายุวโนสุขังพระลังบรรพุปากันใหม่ยายสะอาดร้อยเรื่องเล่าเสนอนิทานเรื่องเงารักเงาใจก่อนฟังคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ร่วมส่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของยายเยอะๆนะจ๊ะเรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนิ่นนานมาแล้วในเรือนขุนนางใหญ่หลังหนึ่งซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางกรุงเทพหรือว่าบางกอกในยุคสมัยนั้นยุคที่รถราก็ยังดังกุกกักอยู่ตามถนนและเรือพายก็ยังแล่นเอื่อยอยู่ตามริมคลองที่แห่งนั้นมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณนิ่ม
เธอเกิดมาท่ามกลางความร่มเย็นและความสะดวกสบาย พ่อแม่ของเธอ หุ้มผ้าไว้ที่ของลับช่วงล่าง แล้วเขาก็เอาทองมาแปะตามร่างกายผม มีทนายรณรงค์นั่งฟังอยู่ในจง ครับ ช่วงที่น้องมันบอกว่าเขาเอาทองมาแปะที่หำเลยนะฮะทนายรณรงค์นี่เครียดเลยนะฮะ โอ้โหทำไม เส้น ฮะ เครียดกระตุกเลยนะ โอ้โห นี่นะฮะ เออ ทนายรณรงค์บอกว่าฟังข้อมูลทั้งหมดแล้วนี่มันผิดหลายมาตราเลยนะฮะ ช่อโกงประชาชนภาคผู้เยาว์กระทำอนาจารเด็กละเมิดพรบคุ้มครองเด็กนะและเข้าข่ายความผิดเกี่ยวกับจิตใจและร่างกายเยาวชนด้วยนะฮะขณะนี้ตอนเกิดเหตุเมื่อ2 ปี 3 ปีที่แล้วเนี่ยเด็กมันยังไม่อายุไม่ถึง15ยังเป็นเยาวชนนะฮะ ทนายรณรงค์บอกอย่างนี้เอาอย่างนี้กันแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปดูดวงด้วยนะฮะจะทดลองดู จะไปแปะทองด้วยเหรอ ไม่ใช่ไปดูดวง อ๋อ แต่เราไม่ได้มีใครไปถามเลยถ้าเขาแปะทองขึ้นมาเนี่ยทนายรณรงค์จะเอาไง จะให้เขาแปะไหมนะฮะ ครับ เขาบอกอย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวรอก่อนมาฟังเสียงทนายรณรงค์ครับ เสียอย่างแรกเลยนะครับ ต้องให้ความเป็นธรรมหมอดูเสรีก่อน เดี๋ยวผมจะเดินทางไปดูดวงด้วยดวงใหญ่300ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปดูดวงหน่อยว่าดูแม่นจริงไหมแล้วมีอะไรให้ผมบูชาหรือเปล่า หมออย่าเพิ่งปิดตำหนักนะรอให้รณรงค์ไปถึงหมอก่อน อยากลองของหมอด้วยของหมอแรงปะขอดูหน่อยนะ อย่าเพิ่งย้ายบ้านหนีนะเจอหน้ากันก่อนสักครั้งรณรงค์ไม่ได้ลบหลู่หรอกแต่อยากไปขอดูหน่อยได้ว่าไอ้ของบูชาของอะไรวะเก็บเข้ามาต้องเป็นหมื่น อย่างแรกเลยนะครับ ต้องให้ความเป็นธรรม นี่นะครับ ท้าเลย ท้าแล้วนะฮะ ครับ ตอนนี้รณรงค์ของขึ้น ครับ อยากไปดูของกับพระตำหนักปู่นะฮะ ดูดวงใหญ่ก่อน ดูดวงใหญ่ก่อนนะ เออ อย่าไปให้เขาแปะทองนะรณรงค์นะเออ เดี๋ยวจะยิ่งเครียด ครับ มีหนุ่มคนหนึงเป็นนักดนตรีนะฮะไปเล่นดนตรีอยู่ในผับ แล้วก็ระหว่างเล่นอยู่เนี่ยลูกค้าที่นั่งฟังเพลงก็มีความสุขปรบไม้ปรบมือนะครับพอหลังจากเล่นดนตรีเสร็จเนี่ยกำลังเก็บเครื่องดนตรีอยู่ลูกค้าที่นั่งปรบไม้ปรบมืออยู่เนี่ยจู่ๆก็ปรีมาชกนักดนตรีคนนี้ มันเป็นยังไงฮะ โดยที่ไม่มีสาเหตุฮะนี่นะครับเนี่ยเขาคนที่โดนต่อยเนี่ยนึกว่าทีแรกผมนึกว่าเขามาให้ติปผมที่ไหนได้อะขึ้นมาต่อยผมเนี่ยดีใจเห็นเดินปรีขึ้นมานะ ปรีนึกว่า กูได้เงินแน่นอน นึกว่ามาให้ทิป โอ้เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์หน่อยฮะ โอ้โห นี่หลายหมัดด้วยนะ สาวเลยนะ แสดงว่า2 คนนี้ต้องมีปมอะไรกันหรือเปล่า เนี่ย จง คือไม่ได้รู้จักอะไรเลยพี่ติ่ง สุดท้ายเนี่ย อยู่ๆปรีเข้ามาต่อยขนาดนั้นอ่ะ สุดท้ายคนต่อยบอกเมา เอาเมาแล้วมันมาระบายกับนักร้องฮะ สงสัยแบบขอเพลงไม่ได้หรื ร้อ อง ไง เพลงไม่ถูกเส้น ขอเพลงไม่ได้ แต่ก็เห็นบอกว่าตอนที่นั่งฟังอยู่ทีแรกก็ยังปรบมือให้อยู่เลยนะ เหตุการณ์นี้นะอยู่ที่จังหวัดลำปางคุณผู้ชมฮะหนุ่มนักดนตรีเนี่ยนะครับก็เขาไปเล่นกีตาร์ร้องเพลงอยู่บนเวทีนะครับแล้วตอนที่จังหวะเสร็จแล้วเนี่ยกำลังเก็บเครื่องดนตรีอยู่มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยปรีมาชกหน้าหลายครั้งจนหงายท้องตกเก้าอี้เลยเนี่ยปากแตกนะฮะได้รับบาดเจ็บนะครับคนในร้านก็ตะโกนห้ามนะฮะแล้วก็จับแยกเหตุเกิดกลางดึกคืนวันที่4 พฤษภาคมคนเจ็บในเอนามสมมุติอายุ34ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองลำปางนะฮะข้อหาทำร้ายร่างกายเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยผมเนี่ยเล่นดนตรีเสร็จแล้วกำลังเก็บเครื่องดนตรีชายคนที่ก่อเหตุก็เป็นลูกค้าเดินมาต่อยทีแรกผมยังนึกว่าเขาเดินจะมาให้ทิปเพราะสังเกตตอนที่ผมเล่นดนตรีอยู่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยยังนั่งปรบมือร้องเพลงสนุกสนานอยู่เลย ร้องเพลงตามด้วย ใช่ไม่รู้ทำไมมาต่อยผมเนี่ยนะครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยได้เจอกันแล้วเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ขอโทษแล้วก็ยอมรับบอกว่าตัวเองเมาเดี๋ยวลองฟังคนเจ็บหน่อยฮะ ผมเล่นดนตรีเสร็จดีครับแล้วก็ในช่วงเวลาที่ผมก้มไปเก็บใส่แจ็คหรือว่าเก็บเครื่องดนตรีอะไรตรงนั้นพอเวลานั้นมีลูกค้าที่เขานั่งอยู่โต๊ะหนึ่งตรงในคลิปนะครับที่เราเห็นในคลิปเขาเดินมาจากทางด้านซ้ายมือของผมมาเหมือนแบบว่าตั้งใจจะมาตีเลยยังงงแล้วว่าทำไมเขาเข้ามาทำแบบนี้เข้ามานี่คิดว่าเขาจะมาให้ทิปเราหรือเปล่าหรือว่าอะไรประมาณนี้เรารู้จักผู้ก่อเหตุแล้วเนาะ ครับได้เจอกันละได้พบกัน
รธอะไรบ้างไหม ก็มีขอโทษครับขอโทษ น่าจะเป็นเพราะเมาดีครับ แล้วก็ในช่วงเวลาที่เป็นเพราะเมาอ่ะ เมาเหรอไม่แน่ต้องสืบไปอีกอาจจะมีเรื่องอะไรมาก่อนเปล่าไปแย่งแฟนเขาไหมหรืออะไรไม่แน่มันก็อยู่ๆมันจะขึ้นมาสาวขนาดนั้นนะมันจงสาวไม่ยั้งเลยนะมันต้องมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าว่า หรือว่าอยากจะฟังเพลงอะไรแล้วไม่ได้ฟังหรือเปล่าหรือไง ขอเพลงมือปืนแล้วไม่ร้องไห้อย่างเงี้ยเหรอ อาจจะมี ประมาณนั้นหรือเปล่า เคยมีนะที่ภาคใต้อะขอเพลงมือปืนแล้วไม่ให้ยิงนักร้องเลยนะ เหรอ แล้วข่าวว่า 4-5 ปีแล้ว โอ้โห ขอเพลงมือปืนเนี่ยคนขอเพลงนักร้องมันเล่นไม่ทันหรือว่ามันไม่ได้แกะมาก็ไม่รู้มันไม่ได้ร้องยิงเลยฮะเคยมีนะแต่นี่เขาบอกว่าร้องเพลงอะไรมันก็ร้องได้เนี่ยร้องเพลงอะไรมันก็ปรบมือร้องตามนะแล้วตอนท้ายนี่นะแทนที่จะแจกเงินกลายเป็นแจกหมัดท่านเนี่ย แจกหมัดเนี่ยนักดนตรีเขาบอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับครับไปที่เชียงรายนะครับอำเภอแม่จันทร์เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนนะฮะพ่อแม่ลูกที่มีลูกเล็กๆทั้งหลายบ้านอยู่ข้างถนนเนี่ยเด็ก5 ขวบ 6 ขวบเนี่ยนะฮะวิ่งเนี่ยมันวิ่งเนี่ยบางทีมันผละไปจากมือพ่อแม่หรือบางทีมันวิ่งไม่ดูหน้าดูหลังเด็กเนี่ยนะอันนี้เด็ก7 ขวบฮะวิ่งข้ามถนนเนี่ยกระทันหันนะฮะรถกระบะที่วิ่งมาด้วยความเร็วก็ยั้งเบรกไม่ทันนะก็ชนเสียชีวิตเลยครับเนี่ยไปดูภาพวงจรปิดนะ นี่ฮะเด็กนี่เต็มบ้านเลยนะร้านค้าร้านนี้นะเด็กเต็มเลยนะแล้วเราเนี่ยไม่เห็นภาพหรอกได้ยินแต่เสียงว่ารถเนี่ยเบรกเอี๊ยดเบรกเนี่ยเบรกมาลั่นเลยนะเอี๊ยดมายาวเลยแล้วก็ดังหลังจากนั้นก็มีเสียงร้องเนี่ยของญาติพี่น้องแล้วล่ะครับนะฮะกล้องวงจรปิดจับภาพของรถนะฮะแต่ว่าได้ยินเสียงนะฮะกระบะสีขาวขับมาด้วยความเร็วแล้วเหยียบเบรกเสียงรั่นนะก่อนที่ชาวบ้านจะร้องกรี๊ดเสียงดังนะรถคันนี้ขับชนเด็กชายวัย7 ขวบครับนะเหตุเกิดวันที่4 พฤษภาคมตอน9 โมงเช้าบริเวณถนนสายอำเภอแม่จันทร์อำเภอฝางที่บ้านหล่อชาสันติสุขนะครับที่เกิดเหตุพบศพเด็กชายชาวเมียนมาอายุ7 ขวบนอนเสียชีวิตข้างริมทางฮะรถกระบะสีขาวคันที่ชนเด็กเนี่ยนะไม่ได้หนีไปไหนครับจอดรถอยู่ข้างศพนั่นแหละฮะบริเวณที่เกิดเหตุพบร่องรอยของรถเนี่ยเบรกเป็นทางยาวเลยนะคนขับบอกว่าขับมาจากอำเภอฝางครับกำลังจะไปอำเภอแม่จันทร์มาถึงจุดเกิดเหตุเด็กวิ่งออกจากข้างทางตัดหน้ารถกระบะฮะทำให้ผมเบรกทันทีฮะแต่มันไม่สามารถหยุดได้เลยครับดูทางเนี่ยฮะโอ้โหยางนี่ลาดไปเลยนะฮะผมบังคับรถไม่ได้นะฮะทำให้ไปชนเด็ก7 ขวบกระเด็นลอยตกกระแทกพื้นเสียชีวิตคาที่สอบถามนางสาวเอนะครับคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าป้าของผู้ตายเป็นชาวอาขาได้ขอผู้ตายมาเลี้ยงและส่งให้เรียนหนังสืออยู่ที่หมู่บ้านหล่อชาสันติสุขเนื่องจากแม่ของผู้ตายไปทำงานและผู้เสียชีวิตเพิ่งจะมาอยู่กับป้าได้แค่ไม่กี่วันขณะเกิดเหตุระหว่างที่ยืนอยู่ข้างทางผู้ตายก็จะวิ่งข้ามถนนไปร้านขายขนมฝั่งตรงข้ามนะก็พี่ของคนตายพี่ของเด็กเนี่ยพยายามจะดึงแขนแล้วแต่เด็กมันดิ้นหลุดมือวิ่งข้ามถนนไปอย่างรวดเร็วฮะไม่ได้มองว่ามีรถวิ่งมาซ้ายมาขวาอะไรนะฮะก็เลยทำให้โดนชนเสียชีวิตครับฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์นะแม่ผู้ตายนี่อยู่แม่สายทำงานแม่สายค่ะแล้วเขามาทำอะไรที่นี่นะลูกนี่เอามาเรียนตรงนี้กับป้าค่ะป้าเขาอยู่ที่นี่ค่ะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยตอนที่เกิดเหตุเนี่ยที่ได้ไปดูไหมไปดูศพไหมยินเสียงเบรกแรงเกินก็ไปรู้ก็เลยก็นอนแล้วค่ะนอนอยู่ข้างรถเลยค่ะนี่นะฮะเด็ก7 ขวบนี่ก็ป.1นะมันจงนะประมาณป.1 ป.2เรื่องเด็กกับถนนเนี่ยผมมีเรื่องเล่าให้คุณฟังครับตอนผมเรียนอยู่ป.1ที่เขาแพงม้าพ่อผมตายผมไปเรียนป.1อยู่นะแม่ผมเนี่ยอยู่กรุงเทพนะเขาไปเยี่ยมผมแล้วเราก็เดินบนถนนเนี่ยเดินมาตามถนนเนี่ยนะไอ้ถนนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเว้ยอยู่ๆเพื่อนที่เรียนชั้นป.1กับผมเนี่ยมันถือพวกหนังกระติกมาเด็กบ้านนอกมันเดินเล่นยิงนกกันมาแล้วมันอยู่ฝั่งตรงข้ามผมกับแม่เดินฝั่งนี้นี่ความเป็นเด็กเนี่ยอายุ7 ขวบอยากอวดแม่ไงร้องเรียกเพื่อนผมวิ่งพรวดไปเลยเว้ยวิ่งไปหาเพื่อนไม่ได้ดูว่ารถบรรทุกมันมารถบรรทุกทางขวานะมานะเดี๋ยวผมเล่าอะไรให้คุณฟังนะมัน
ไม่ให้ลงถนน ไม่ให้โดนรถชน ไม่ให้โดนรถชน แม่ผมบอกว่าเฮ้ยมึงวิ่งไปแล้วมึงสกูถอยหลังกลับมาเฉยเลยนี่ผม7 ขวบนะไม่งั้นผมไม่ได้มานั่งข่าวเล่าข่าวคุณนะตอนผม7 ขวบเนี่ยผมดูข่าวเนี่ยผมรู้เลยเด็กเนี่ยเวลามันเห็นอะไรก็แล้วแต่รู้ว่าเห็นร้านขนมเนี่ยมันไม่มองซ้ายมองขวามันวิ่งผมเคยมาแล้วไงผม7 ขวบเห็นเพื่อนอยู่นั่นไงนี่แม่เรามาจากกรุงเทพมาเยี่ยมไงดีใจไงโบกมือโบกไม้เพื่อนแล้วก็ทำท่าจะวิ่งไปหาเพื่อนวิ่งไปเลยไม่ดูรถรถบรรทุกนี่มามันจะชนผมนี่ระยะคุณเลยนะผมหันไปเห็นเลยนะมันมีคนเหมือนคนกระตุกผมถอยหลังกลับมาเลยโอ้โหผมก็นั่งนึกในใจว่าพอถึงวันนี้มีเหตุมีผลโตแล้วเนี่ยอายุ50แล้วนั่งนึกว่าตอนนั้นนี่กูมาเองหรือมีคนดึงกูวะแบบมันเหมือนกับผมหันไปเห็นแวบหางตาไงมันมีรถไงแล้วผมยึกกลับมาเนี่ยแต่ว่าแม่ผมเนี่ยบอกผมว่าพ่อมึงเป็นคนดึงมาเพราะนั้นพ่อตายพอดีไงเพิ่งเสร็จงานศพพ่อที่กรุงเทพพอดีแล้วผมถูกย้ายมาอยู่ที่วัดครับพอพ่อเสียขาดหลักไงวิญญาณพ่อถ้าแม่เขาบอกอย่างนี้แต่ผมเนี่ยนึกไม่ออกผม7 ขวบผมนึกว่าผมวิ่งไปแล้วผมงักกลับมาเองหรือเปล่าแบบพอวิ่งไปแล้วหางตามันคือตาข้างนี้มันมองเพื่อนฝั่งนู้นแต่ตาข้างนี้มันเห็นรถบรรทุกวิ่งมาไงรถบรรทุกระยะคุณนี่นะผมงึกกลับมาไม่งั้นเนี่ยตอนนี้ผมลงไปนอนคุยกันลากมะม่วงแล้วนะฮะนี่เล่าให้ฟังนี่เรื่องเด็กแต่ที่บอกนี่ก็คือจะต้องบอกผู้ใหญ่แหละว่าถ้าเด็กเนี่ยจริงๆ7 ขวบเนี่ยเขาก็ไม่เดินจูงมือแล้วนะครับนะฮะแต่ว่าเด็กเล็กยกเว้นตอนข้ามถนนยังจูงอยู่พี่ติ๋งยกเว้นตอนข้ามถนนยังจูงอยู่นะใช่7 ขวบมันต้องดูแลให้อย่างดีโดยเฉพาะเราไปต่างจังหวัดเนี่ยเราเห็นเยอะเนี่ยข่าวเด็กเนี่ยมันวิ่งลงบ้านแล้วก็ข้ามถนนอะไรเงี้ยเบรกทันมั่งเบรกไม่ทันมั่งเลยนะอย่างกรณีนี้ที่เชียงรายแม่จันเนี่ยเบรกไม่ทันก็เสียชีวิตเลยนี่ก็เล่าให้ฟังครับนี่แหละครับมาที่ผลิตภัณฑ์โกลดับเบิลแคปไบจำดีนะครับซึ่งมีส่วนผสมที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย17 ชนิดอัดแน่นอยู่ในแคปซูล2 ชั้นผ่านเกณฑ์อย.พิเศษนะครับ1 กล่องลดเหลือเพียง 1,490 บาท3 กล่องเหลือเพียง 3,990 บาทและสุดยอดโปรโมชั่น5 กล่องเหลือเพียง 5,500 บาทเท่านั้นสั่งซื้อโทรไปที่หมายเลขที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอหรือแอดไลน์ไปที่ Line แอดจำดีเวิร์กอย่าลืมนะครับใส่ใจตัวเองและคนในครอบครัวด้วยผลิตภัณฑ์โกลดับเบิลแคปบายจำดีนะครับนี่นะฮะไปที่พิมายฮะนครราชสีมานะครับหนุ่มใหญ่ไปขโมยมอเตอร์ไซค์เพื่อนบ้านครับพอเขาจับได้บอกว่าไม่ได้ขโมยฮะแค่เข็นมาจอดในบ้านตัวเองให้มันล่มๆหน่อยแต่ไม่ได้บอกเจ้าของและแถมเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยจะเอาอะไรอีกหวังดีนี่นะฮะนี่ฮะเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นนะที่สภ.พิมายครับรับแจ้งเหตุจากนายประสิทธิชัยบอกว่ามอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งไว้ข้างบ้านถูกขโมยไปก็แจ้งความเอาไว้ตั้งแต่เย็นวันที่4 พฤษภาคมนะครับวันนี้เนี่ยผมเจอแล้วนะฮะรถผมนี่ไปจอดอยู่ในบ้านของนายประเสริฐนะห่างจากบ้านของผมไป30 เมตรด้วยกันนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะลงพื้นที่ตรวจสอบนะพบนายประเสริฐนั่งอยู่ในบ้านและพบมอเตอร์ไซค์ของนายประสิทธิชัยจอดอยู่หน้าบ้านนายประเสริฐจริงๆเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแสดงตัวเข้าจับกุมนายประเสริฐนะครับแต่นายประเสริฐก็พูดจาวกไปวนมาบอกว่าไม่ได้ขโมยนะเอาไปฟังเสียงนายประเสริฐนะครับสวัสดีครับผมพันโทไปเอายังไงกับรถคันเนี่ยผมมาเป็นเด็กเก็บของครับเด็กเก็บของครับวิ่งเก็บของเก็บของอยู่กับแต่ไม่จอดอยู่ก็เลยเข็นมาไว้เขาครับพอมันเป็นงานอยู่เฉยไม่ได้ครับพออายุโรจราก็จะตายก่อนครับเกณฑ์ไปถึงครับตายเลยครับต้องวิ่งเก็บของไปเลยเราของเราลงแมนครับแล้วทำไมไม่แจ้งเขาล่ะครับให้เขาแจ้งตำรวจแจ้งอะไรนี่มันแจ้งอะไรครับมันอันตรายครับก็ไม่น่าเชื่ออันนี้งงแล้วนะฮะเป็นคนทำอาชีพเก็บของเห็นของอยู่เฉยไม่ได้ต้องเก็บนะฮะนี่ภาษาโคราชเลยนะต้องเก็บนะไม่เก็บไม่ได้นะไม่เก็บมันตายครับนี่นะอันนี้คือคุณประเสริฐนะครับส่วนประสิทธิชัยเจ้าของรถบอกว่าผมมาจอดรถไว้ข้างบ้านเป็นประจำทุกวันแต่วันที่เกิดเหตุจะมาเอารถแต่ไม่เห็นก็ตรวจดูกล้องวงจรปิดก็ไม่เห็นว่ามีใครขับออกไปก็ไปแจ้งความไว้พอมาช่วงเช้าวันนี้นะฮะเลยเดินไปบ้านของนายประเสริฐเห็นรถตัวเองจอดอยู่ก็เลยโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่นะเบื้องต้นตำรวจก็ได้นำตัวนายประเสริฐไปสอบสวนต่อที่สภ.พิมายนะครับแล้วก็
กงขาสั้นรองเท้าหนังมึงไหวปะวะ กูเพิ่งเลิกงานนี่แหละ มึงพักกูสั่งเมาเลยเนี่ยดื่มกาแฟจัดแล้วไงมึงอะฮะ พี่น้อง รถจักรยานใครคว่ำเนี่ย เมื่อกี้รถชนเหรอ ผมไม่เห็นทะเบียนชนครับเห็นแต่ทะเบียนกรุงเทพ ใช่ เกี่ยวกูเล่นไปคู่จะขำไป พี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น หมายถึงว่ารถ2 คันน่ะมันชนกันเหรอ น้องไหวปะเนี่ยพี่ว่าน้องสภาพดีถามน้องดีกว่า น้องเห็นเหตุการณ์ไหม มันเป็นไง เหี้ยฟันพี่แม่งตลกฟันเหลือเป็นดอกทานตะวันเลยเหี้ยดอกทานตะวัน อะไรของมึงวะ จะดุมันเขาเต้นง่ายอยู่พูดตลก เหตุการณ์เมื่อกี้มันเป็นไงน้อง โอ้ยรถชนกันพี่จระเข้ไอ้นั่นแหละ อะไร จระเข้ตายพี่ จระเข้มันจะตายได้ไง เอ้าจักรยานก็ตายจระเข้ไอ้เหี้ย คุยกับใครอยู่เนี่ย เอาพี่ว่าจระเข้อ่ะผมถามพี่นะ ได้ จระเข้เนี่ยถ้าโดนตัดหางหรือเป็นอะไร เป็นตะกรวด เหี้ยเป็นแผล กลับไปนอนดีกว่าปะวะ นี่น้องรั่วแล้วล่ะ น้องไหวป่ะถามพี่ถามจริงไหวป่ะ กูอะไหว มึงอะไหวหรือเปล่า ไม่ใช่ พี่ไม่ได้หาเรื่องพี่ไม่เปล่า ใจเย็นใจเย็น มันเมาอะไรอ่ะ โธ่ พี่ผมไม่ได้หาเรื่อง เอางี้มันคุยกันลำบากแล้วเดี๋ยวผมโทรแจ้งตำรวจดีกว่า โทรแจ้งก็รู้ไอ้พี่ผมไม่ได้ยา พี่โทรแจ้งทำไม ไม่พี่จะโทรแจ้งอ่ะพี่จะโทรแจ้งอุบัติเหตุ น้องเป็นพยานใช่ไหม ผมเป็นพยาน เดี๋ยวตำรวจมาแล้วน้องก็อธิบายว่าเมื่อกี้เหตุการณ์เป็นไง ครับ โอเคฮัลโหลคุณตำรวจครับรีบมาเลยครับที่ผมคุยอยู่กับอะไรก็ไม่รู้เนี่ยใครเนี่ย3 ตัวเนี่ยอุบัติเหตุครับน่าจะเป็นอุบัติเหตุ น้องโทรแจ้งใช่ปะใช่ครับเนี่ยใครที่ไม่เกี่ยวกับที่เกิดเหตุนะครับออกจากพื้นที่เลยครับ เกี่ยวไม่เกี่ยว คนอย่างกูใส่แม่งได้หมดเลยเว้ย เฮ้ยตำรวจ เฮ้ยพูดดีๆนี่เจ้าหน้าที่ ทำไม มึงจับกูดิ เดี๋ยวดูท่าทางที่จะคุยไม่รู้เรื่องแล้ว เอางี้ดีกว่า ใครเห็นเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้พี่ฟังดิไอ้น้องมาเล่าให้พี่ฟังหน่อยดิสวัสดีเอ็งเห็นป่ะเห็นเหตุการณ์ไหนเล่าให้พี่ฟังนี่ อยู่สน.ไหนพี่ที่ผมโทรไปเมื่อกี้ดูแล้ววังทองม้วนไอ้น้องไอ้เย็น พี่เมื่อผมกินเหล้า ไม่เป็นไร ไปปั๊บทีนี้ผมก็เดินเซิร์ฟดิยืนเดินเซิร์ฟตอนหาดวอนบางแสน โอ้ยเฮียไปไกลด้วย ไปเจอลิเก ครับดูลิเก เล่นเดี๋ยวผมก็ไปดูผมชอบลิเกไปดูเฮ้ยไปเจอมาเล่นโจ๊กพี่หลุยพี่ไปเล่นเสร็จปั๊บมีผู้หญิงมาทักผมอ้าวพี่วันนี้อ้าวน้องมาทำอะไรเนี่ยโอ้ยพี่หลุยสิพี่หลุยชวนหนูมามึงดีกว่ามึงไม่ต้องเล่าแล้วดูท่าทางจะไม่ใช่ที่เกิดเหตุไอ้เฮียมันเรื่องของกูไอ้เว้นสารวัตรครับไอ้พวกนี้คุยไม่รู้เรื่องครับ ได้เดี๋ยวผมจัดการเองครับเดี๋ยวคุยกับน้องคนนี้ด้วยน้องตรงนี้หน่อยครับน่าจะคุยรู้เรื่องโทรศัพท์เมื่อกี้บันทึกภาพไว้ด้วยได้ครับเคลียร์เลยขออนุญาตบันทึกภาพหน่อยนะครับเรื่องเป็นไงอยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมเห็นครับ เรื่องเป็นไงรถตีตาชนเสาไฟฟ้าชนเสาไฟฟ้าครับก็คือพอชนแล้วรถหักหลบใครหรือเปล่าหรือใครตัดหน้าไม่หักหลบครับเอาขับไปชนเองครับมันสะบัดครับสะบัดตีลังกาชนเสาไฟฟ้าครับขับมาแล้วรถมันสะบัดแล้วก็ไปตีลังกาชนเสาไฟฟ้าตอนตีลังกาไปกี่ตลบ2 ตลบครับ2 ตลบตีลังกาชนเสาไฟฟ้าครับแล้วไปฟาดมีโดนคนโดนอะไรบ้างหรือว่าโดนเสาไฟฟ้าอย่างเดียวโดนเสาไฟฟ้าอย่างเดียวครับน้องอยู่ในเหตุการณ์เลยป่ะเหตุการณ์ครับเห็นกับตาเลยใช่ไหมครับแล้วมีผู้บาดเจ็บไหมไม่มีตัดหน้าครับแล้วมันสะบัดได้ยังไงอ่ะมันสะบัดเฉี่ยวหน้าผมไปนิดเดียวผมซื้อน้ำแข็งอยู่ครับชนเสาไฟฟ้าด้วยครับอยู่ในเหตุการณ์นะผมอยู่ครับแล้วไม่มีผู้บาดเจ็บเลยมันต้องมีไม่มีอะไรมันอยู่ในที่เกิดไอ้น้องอะไรน้องวางก่อนดิวางอะไรอ่ะเฮ้ยนี่มันหลักฐานเนี่ยคุณน้องมาเอาจักรยานถือดิเอาอะไรน้องไปหยิบได้ยังไงอันนี้หลักฐานเขาหลักฐานอะไรนี่จักรยานผมจักรยานน้องเหรออ้าวแล้วน้องโดนชนตรงไหนอะสะบัดตรงไหนเจ็บตรงไหนบ้างน้องเจ็บตรงไหนวะเนี่ยเจ็บตรงไหนไม่ได้เจ็บแวะไปซื้อของมาเนี่ยจะไม่เจ็บได้ยังไงอะน้องขับมารถมาสะบัดตีลังกาไป2 ตลบอะรถมันไม่มีขาตั้งผม
ผมก็เลยเอาจอดคว่ำไว้ตรงนี้ นี่มึงหลอนไหมเนี่ยตำรวจ เอานี่รถน้อง รถกู คือไม่มีขาตั้ง ไม่มีขาตั้งมันจอดคว่ำไว้มึงจะให้มันยังไงเนี่ยมันก็คว่ำเนี่ยมึงหลอนใช่ไหม พี่ไม่ได้หลอน แล้วใครหลอน ไอ้เหี้ยนี่แหละ แล้วก็เคลียร์ดิไอ้ราคา2ตลกของมึงอะ อะไรของมึงเนี่ยเป็นรถมันสะบัดตีลังกา2 ตลบไปฟาดกับเสาไฟฟ้า ฟาดกับเสาไฟฟ้าครับผมเห็นครับ ผมเห็นเต็มๆเลยครับ มันชนเสาไฟฟ้า ตามึงทำอะไรอยู่อะ ผมยืนอยู่ ผมซื้อน้ำแข็งอยู่เฉียวหน้าผมไปนิดเดียวเอง งั้นพวกมึงเลย3 คนเลยเดี๋ยวไปที่โรงพัก ผมผิดอะไรครับ ผมผิดอะไรครับ โอ้ยเหี้ยสภาพนี้ยังไม่ผิดเหรอ ผมมาซื้อน้ำแข็งเฉย กูไม่ตรวจเยี่ยวอย่างเดียวแล้วจะตรวจมึงด้วยนะเนี่ยทั้ง3 คนเลยโอ้โหไปโรงพักเลยไปน้องไม่ได้เจ็บอะไรใช่ไหม ไม่เจ็บ ไปเป็นพยานที่โรงพักได้ไหมครับ โอ้ยกูมาซื้อข้าวไอ้หลุย ไปน้องไปเลย ๆไปทำอะไรครับ ไปเล่าไอ้เรื่องตีราคา ไม่ได้พาไปคุยแต่พาพวกมึงไปขังไงเว้นไป ผมผิดอะไรครับ ก็มึงให้การเท็จไง ผมไม่ให้การเทผมเห็นจริงๆครับมันตีลังกาชนเสาไฟฟ้า ตีนกายเหี้ยรถเขาไม่มีขาตั้งเขาจอดอยู่มึงหลอนปะเนี่ย ผมไม่ได้หลอกครับ ไม่ได้เล่นยาอะไรเลย แล้วทำไมตาดำไปหมดตาเหลือกไปหมดเป็นอะไร ผมไม่ได้นอนครับ ผมไม่ได้นอนครับ ผมอ่านหนังสือสอบครับ เดี๋ยวนี่มึงจะสอบเอาอะไรเนี่ย เอาวุฒิครับเป็นสมัครงานครับ จะไปทำงานอะไร ผมทำงานเป็นตำรวจครับ ดีมุมนี้แหละ360 องศามองหน้าเวทีก็ชัดเจน ทำอะไรพี่ มานี่เลย อะไรพี่ เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่นะวันนี้เน่งเป็นลูกค้าคนแรกของพี่เลยประเดิมให้พี่หน่อยพี่เปิดร้านดื่มเอาไหม เวลาไม่เอาพี่ไม่เอา เอ้าทำไมไม่เอา ผมไม่ค่อยดื่ม มึงอะตัวดื่มเลยเมาตลอด อันนั้นผมดื่มมาสังคม แล้วตอนเนี้ย ตอนนี้สังคมไม่เอาผมแล้ว สังคมไม่เอาผมแล้ว ยังไงอุดหนุนให้พี่หน่อยไปมาแล้ว เฮ้ยพี่สวัสดีครับ เจอเลยโลโก้รถพี่แดงวันนี้ เปิดร้านใหม่ที่ไรทำไมเจอพวกมึงตลอดเลยวะ เดี๋ยวผมจะขอตรวจสอบพี่หน่อยนะ ตรวจสอบเรื่องอะไร พี่ฟอกปะเนี่ยทำไมมีเงินมาเปิดร้านอะไรตลอดเลย เปิดแล้วก็ไปรอดไปละ เดี๋ยวชาบูเดี๋ยวหมาล่าเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้พี่เอาเงิน ข มา อง จากไหน พี่แม่งโคตรเยอะเลยอะเนี่ย เปิดเอากระแส ไม่ชอบคุณรับไปบ่อยอ่ะพี่ เป็นเพราะอะไรฮะ แต่ก่อนน่ะเคยเปิดใจแล้วมันเจ็บไงบุย เดี๋ยวโฟนฟ้า จะดื่มอะไรบอกพี่ไว้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวจะเตรียมเครื่องดื่มได้ น้ำฝนต้ม ไปดื่มที่ไหนมาถามจริงๆหรือว่ามาจ้องมากวนส้นตีนร้านพี่ เอาดีๆนะน้อง เล่นนะ พี่เปิดวันแรกนะเว้ยน้องบอล เดี๋ยวผมขอเป็นพวกถั่วทอดดีกว่าถั่วทอดกินกลับเล่นผมไม่ดื่ม แกเอาอะไรดื่มอะไร บอกพี่ไว้ก่อนเลย ไอ้ไวน์พี่มีไวน์มีหลายยี่ห้อใช่ เอา ไหม งี้ดีกว่าถ้าแจ๊ดชอบเอางี้เอาไวน์ซาเบ้าเอามาที่เลยทิชชู่ด้วย พี่หยอกเล่นแจ๊ดไวน์แดงนะ ไวน์แดง โอเค แล้วผมไม่ได้จองโต๊ะมีโต๊ะปะเนี่ย ไม่ได้จองโต๊ะ ครับ โธ่ตายแล้ว เบอร์โทรศัพท์ก็มีทำไมไม่จอง เบอร์อะไรพี่ โอ้โห พี่ก็ยังไม่ได้ไปโอ้โหเข้ากระทรวงอะไรเลยอ่ะร้านเนี่ยไม่ต้องโทรจองน้องบอลนี่ว่างอยู่แล้วเฮ้ยไหมเนี่ยร้านกูมีโต๊ะเดียว แล้วก็อีดีพอดีเรา3 คนเลยอ่ะ ก็ยังไม่ได้ซื้อเพิ่มไงเอาหน้าก่อน พี่ไอเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างอะแบบแก้เป็ดแก้ไก่อะไรกันอันนั้นเมนูอาหาร เมนูกับแก้เหล้ามีอะไรบ้างพี่ ก็มึงพูดไปแล้วไง ไม่ไอแก้เป็ดแก้ไก่ที่ผมเคยไป ปลา กิน ช่อนแปะซะ ปลาช่อนแปะซ่าที่มันร้านอาหารเมนูอาหาร ออกงั้นมาร้านผัดไข่อะดิ ไม่ร้านเก่าเอาไปกับแก้วเดียวกับแก้ว ก็น้องไก่แช่เหล้า ไม่เอา ใจมึงนี่เด็ดมากเลยนะ ทำไมอะ มึงปูให้เขาทั้งที่หน้าเขาไม่ไหวเนี่ยเป็นกูก็ไม่ทำนะมึงอะเป็นตลกฮิตอำมหิตมันอำมหิตมากพี่หนุ่ยผมมองพี่อะผมรู้แล้วพี่ทั้งง่วงเหนื่อย ตาพี่ลอยแล้ว ใช่ มึงเห็นตาขวาพี่ไหมจะพลิกมาอยู่ตาซ้ายสุดแล้ว ก็จะรั้นเอากับแก้ไม่ได้ เอาพี่วันนี้ถือว่าเปิดร้านวันแรก แล้วน้อง3 คนนี่ก็เป็นลูกค้าที่แสนดีตามไปอุดหนุนพี่ตลอดเลย ใช่ทุกที่ เอางี้ เปิดเมมเบอร์ 4,000 เฮ้ย ถ้าเปิด 4,000 เอาเป็นตั๋วเครื่องบิน ไปไหนอะ ไปไม่กลับ 2 ที่นั่ง ที่ไหนพี่ มันไม่รักพี่หรอก ผมไปถ่ายพี่ ใช่ไหม ใช่ นี่วันนี้พี่
พิเศษเลยนะ มีนักร้องรับเชิญมาเปิดร้านให้ด้วยนะ โอ้พี่ วันนี้ผมตั้งใจเลยมาดูน้องเนทโดยเฉพาะ พี่ยังไม่ได้ไปบอกใครเลยนะกูก็ไม่ได้ปิดป้ายไม่ได้แชร์โซเชียลเลยด้วยว่าน้องเนทจะมา เอามีคนบอกปากต่อปากผมสนิทเด็กเสิร์ฟที่นี่ แล้วเอวามาด้วยป่ะ อันนั้นมันไม้เม็ดเนท เอาเหรอ ใครอะ เนทกาแฟเอาเนทกาแฟนี่ นี่กาแฟ นี่กาแฟงั้นเอาคาปูชิโน่มาแก้ว เนี่ยเป็นไงไอ้ตู้เนี่ยคือทำผมอีกแล้ว ชื่อเขาอะเนทกาแฟเขาไม่ได้มาเพื่อมาชงกาแฟนักร้องเสียงดี เพลงอะไรเพลงอะไรเขาเพลงอะไร ที่พี่เคยฟังกันนะชอบบรรยากาศไอ้นั่นไม่ไล่อะไรพวกเนี้ย ได้ดื่มกับคนที่รู้ใจสมองเลยเล่นไปไล่สบาย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ จะหาสิ่งได้ไม่มีเปรียบปากเดี๋ยวมาฟังตัวจริงเสียงจริงกันดีกว่า มาเลยมาเลย โอ้โห นี่มากันแค่นี้เหรอคะ จ้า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  อะไรคะ เป็นเจ้าแม่คำเดียวตั้งแต่ โอ้เนี่ยก็มา10 คน อ๋อ มา3 คน มาแค่3 คนจ้า เน็ต เฮ้ยชอบ เอาเป็นว่า เดี๋ยวจัดเพลงพิเศษให้ลูกค้าที่มาโต๊ะแรกเลยนะคะ เป็นหวัดป่ะฮะ เมื่อคืนหนักไปหน่อยค่ะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะหนูแห้งมาแต่ว่าตอนนี้หนูซ้ำแล้ว น้องเนทเขาเก่งอยู่แล้ว ถึงจะแห้งขนาดไหนเขาก็ร้องเพลงได้ เป็นการไล่เสียง มีบทกวีก่อนดื่มไหมลูกกดบทกวี เดี๋ยวไว้พูดพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้จำไม่ได้ แล้วพรุ่งนี้ว่างเดี๋ยวมา จับไปเลยจับไปเลย เสียงอยู่ใส่เสียงเนี่ยเพลงประจำตำแหน่งมึงเต้นท่าไหนล่ะลูกหลานเขาจะได้ตีมชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเวรานรวมงามเพื่อนเราใจจะสุดได้ไม่มีเปลี่ยนไปอุ้ยผลไม้ร้านชอบแตงโมค่ะ อ๋อแตงโมครับร้องไปด้วยร้องไปด้วยครับ เดี๋ยวทำให้กินครับ ฉันโซดาบานแห่งวันเมาเพื่อนเคียงหาง่ายแต่เธอรู้ใจนานๆเจออยากเลี้ยงใจชอบเลยเอา2ค่ะต่อเราดื่มน้ำอำพังดื่มฟันนมพรอ่อนลมชมดาวเอาเป็น4เอาเป็น4เอาเป็น4 นี่นะได้เลยครับได้เลยครับโอเคค ขอบ รับ คุณค่ะลุง ครับ อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็เล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเราหยิบยืมเอาเม็ดออกด้วยนะคะอยากและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนฉันเรียนเมราอันที่ตกไม่เอานะคะเอาใหม่เลยไม่มีบลัดดีสีทองก็มีบลัดดองเก็บเงินโต๊ะโน้นเลยค่ะนักร้องดนตรีกีตาร์จอนชามจะนำเราไปสู่เขาดีรำไรลืมดวงหรือไทยสหายสุราเจอกันใหม่ค่ะลุงขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่ซื้อให้กินเซิร์ฟพี่น้องเซิร์ฟเฮ้ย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 ไม่หมดแก้วไม่รักกันเดียวลูกค้าลุงเหมือนเดิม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 เอากี่ไม้หนูเอา2ค่ะ2 ไม้นะเอา2เอาไป3เอาไม้นะลูกค้ามาลูกค้ามาลุงได้รถของแก้วโบเที่ยวเล็กยังมาไม่พอพอมอแล้วนะเพราะเราหยิบยืดท่านสุนทรภูมิสุรชาติยังยืนยาวและคนอื่นล้วนเป็นตัวอยู่เสน่ห์เมรัย อะไรกันนักหนาเนี่ยเน็ตนี่มันยังไงเนี่ยผมจ้างคุณมาร้องเพลง ดึงแขกร้านผมให้มานั่งในร้านผม นี่ไปร้องไปร้องมาอะไรเนี่ยพาลูกค้าออกนอกร้านมานั่งกินลูกชิ้นกันเนี่ย ผมมาเที่ยวกับเมียผมพี่เอาไม่ได้ เป็นศิลปินซะ อะไรเนี่ยฮะเฮ้ยแล้วไอ้นี่มาขายของได้ไงอ่ะ เอาก็ขายได้นะข้างทางผมขายได้หมด แล้วคุณมาดึงลูกค้าผมออกไปข้างนอกได้ไง ผมไม่ได้ดึงลูกค้าคุณออกไป
ก็เช่านะเนี่ย เอาเรื่องของคุณนี่คุณคุยเขาดิเขามาซื้อผมเอง แล้วมันยังไงอะร้านพี่อะพี่จ้าง ถ้าอย่างนี้ไปเก็บตังค์ร้านลูกชิ้นเลยไหมพี่ไม่จ่ายนะ ลูกค้าหิว ลูกค้าหิวไหนอะเมื่อกี้เห็นเรียกลูกค้ามาเอาหิวใครหิวกินก่อนอะมึงกินนะ ขายยากนะลูกค้าขายจุกกระทูบอ่ะ ไปบอกเขาทำไมเรา ลิ้นพันฮะพันจุ่มกลุ่น อ๋อเป็นยังไงเนี่ย อะไรฮะ มึงเอาไปเลยไหมจ้างเขาเลยมึงจ่ายตังค์เองเปล่า อ้าวผมจะจ้างทำไมเขาซื้อลูกชิ้นผมมันไม่เกี่ยวกับผมนี่พี่เอากี่ไม้อะ เอางั้นเอา2 ไม้แล้วกัน โอเค2 ไม้นะ น้ำจิ้มหวานนะไม่ชอบกินเผ็ด อ้าวจะ อะไรกูด่ามึงอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยมันหลอกกูซื้อลูกชิ้นอีก ที่เนี่ยไปคนละเรื่องกันร้านอาหารก็ร้านอาหารไปของผมขายลูกชิ้นก็ร้านผมขายบนถนน ถนนที่ไหนที่เข้ามาลึกนี่จะถึงนี่เวทีร้านผม ไป แล้ว พวกมึงหูปากไปดีกว่าไป ผมไม่อยากมีเรื่องกับคุณนะ แต่ผมต้องคุยกับศิลปินของผม มึงไม่อยากมีเรื่อง แต่กูอยากมี มันจะมีเรื่องนะพี่ แต่ไม่ใช่วันนี้ไงวันนี้ขายลูกชิ้น อย่าผมขอร้องนะ คนทำมาหากินด้วยกันอย่า ไป ให้ หูปากที่จะแทงแม่งเดี๋ยวนี้ ไอสัตว์มึงจะมีดแทงกูเหรอ กูไม่มีมีดไอ้เหี้ยมีแต่ลูกชิ้นเนี่ยแทงมึงตายแม่จัดเหี้ยถ้ามีมีดกูแทงมึงอยู่แล้วไม่ต้องกลัวคนอย่างมึงอะปากเหี้ยอย่างเงี้ย ก็อย่าปากดีดิ มึงหูปากไปเลย กู แล้ว ยังไงวันนี้ ไม่จัดอยากเห็นเลือด เอาเจเฮียมาเด้ ไม่กูอยากเห็นเฉยๆไงไอ้จัดกูเห็นเลือดไม่ได้หรือไงเนี่ยฮะ แล้วมึงจะพูดทำไม ไอ้จัดพูดอย่างนี้ไม่ต้องมาทะเลาะกูเลย มึงก็ไม่ต้องมาคุยกับกู เหี้ย งั้นวันนี้พี่จ่ายแค่ครึ่งเดียวนะ ปากดีไอ้สัตว์ไปยิงแม่งนี่ไม่ได้ ไอสัตว์มึงเอาปืนมาเหรอ กูไม่มีไงแต่ถ้ามีกูยิงแน่แต่กูไม่เน่ ปากดีนะตบแม่งเลยไม่ไอ้สัตว์ มึงจะตบใคร ตบมึงไอ้เหี้ย เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจปุ๋ยตรามงกุฎไฮรักซ์รีโวแรงเหลือประหยัดเหลือสนับสนุนโดยลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้งเบอร์ดี้โรบัสต้าอร่อยเข้มและเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่หอมกลมกล่อมเบอร์ดี้เทสไหนก็ไปสุด ทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมจะเพิ่มนโยบายหน่อยนะให้กับลูกค้าเบอร์ดี้ที่มาซื้อเบอร์ดี้ของเรา ผมอยากให้รู้สึกว่ามีลูกค้ามากินเบอร์ดี้ร้านกาแฟเราปั๊บผ่อนคลายนิดนึง ให้ผ่อนคลายอะครับ ใครมีเรื่องตลกอะไรให้ผมได้ พอดีมีน้องพิตตี้อะ พิตตี้นะ ใช่น้องพิตตี้อะใช่เขาโทรมาหาผมเขาโทรมาเขาบอกพี่ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย มีอะไรพอดีมีพวกโรคจิตอ่ะมันทักเข้ามาหาหนูบอกว่าให้หนูไปนอนกับมันอ่ะมันจะให้ iPhone 16 Pro Max ผมก็เลยบอกว่าน้องใจเย็นนะ มีอะไรพี่รู้จักพวกผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวให้เขาช่วยได้มีอะไรบอกพี่มาเลยมันก็เลยว่าพี่ช่วยหนูหน่อยช่วยอะไรช่วยซื้อสายชาร์จช่วยซื้อสายชาร์จนี่ช่วยซื้อสายจะเลิกแล้วอีกนิดเดียว พี่ช่วยหนูหน่อยช่วยซื้อสายชาร์จให้หน่อยมันให้แต่ไอโฟนมันไม่ให้สายชาร์จมาด้วยพี่ช่วยซื้อเบียร์ให้ผมหน่อยปากแข็งแล้วเสียให้แค่นี้หน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับน้อง ไม่ทราบว่าจะรับอะไรไหมหรือมีอะไรผมช่วยไหมครับ มี อะไรฮะ ช่วยดูลาดราวหน่อยก็แล้วกัน เอ้าพี่ต้อยผมดูลาดราวเรื่องอะไรครับพี่ เบาๆเลยนะเว้ยพี่เป็นโจรจะบอกใครอะ โจรอะไรจะมาแค่ขนาดนี้เตี้ยขนาดนี้บ้าป่ะเนี่ยพี่โจรมันต้องตัวสูงดูล้ำๆดูน่าก มัน ลั ไม่ ว เกี่ยวกันน้องก็กูเป็นโจรจริง ไอ้พี่เป็นโจรพี่ใช้วุฒิอะไรไปสมัครอะ ๆม .6 มึงบ้าปะเนี่ยฮะมึงอะไรก็ได้น้อง พี่ตลก อยู่ที่ใจเว้ยเฮ้ย พี่ตลกพี่ไม่ใช่โจรแล้วพี่เป็นอะไรไม่ได้นอกจากเป็นผัวหมอนวดพี่เชื่อผมดิจริง ลืมเอาปืนมาเนี่ยเอาปืนมากูจะยิงแสกหน้ามึงจริงเลยเนี่ย น่ะเห็นไหมพี่เป็นโจรไม่ได้พี่จะมาปล้นใครนี่กลางวันเป๋ๆ กลางวันแสก โอ้โหแจ๊คให้อะไรวะพี่ครับถ้าพี่เป็นโจรจริงๆนะเคยผ่านการติดคุกมีคดีพี่บอกผมสิพี่ติดคุกคดีอะไร คดีเรียกค่า ฮะเรียกค่าไถ่ เรียกค่าว่านายเรียกค่าว่านายหยอกน้องเล่น ถ้าพี่เป็นโจรพี่จะทำอะไรก็เรื่องของพี่นะตามสบาย เดี๋ยวพี่เนี่ยจะรอปล้นอยู่แล้วกัน เอาเดี๋ยวไอ้น้องเดี๋ยวขับรถเรามาจอดในร้านพี่อะ อ้าวก็ป้ายข้างหน้ามันเขียนห้ามจอด ผม
จอดที่อื่นครับ พี่อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยพี่ช่วยผมดับเครื่องก่อนดิ นี่มันรถเองให้พี่มาจอดเพื่อเองก็ดับเองดิ ดับเองได้ไงผมขโมยมาเนี่ย ผมเป็นโจร พี่วันอะไรของกูเนี่ยพี่เป็นไร เป็นโจร เชี่ยเอางี้ดีกว่าถ้าพี่เป็นโจรจริงอ่ะเคยติดคุกคดีอะไรตลกมา 8 ปี 5 เดือน 8 ปี 5 เดือน ธุรกิจสีเทา เฮ้ยพี่อย่าบอกนะว่าพี่ค้ายา ขายช้างหนีภาษี ผมเชื่อ พี่เห็นคนทำแล้วขายปูนมันเยอะแล้ว ใครก็ทำพี่ก็ฉีกมาทำขายช้างหนีภาษี พี่จะเป็นโจรพี่จะไปขโมยอะไรมา ผมไม่รู้ไอ้นั่นกับโจรพี่กับโจรนู่นไปเคลียร์กันเอง ไปที่อื่นนะ ผมจะขายของ เฮ้ยมอเตอร์ไซค์คันนี้แม่ง คือตัวแรเลยนี่หว่าถ้าขายได้นะมึง แม่งหลักแสนเว้ยไอ้ตัวเนี้ย มันจะรู้หรือเปล่าว่ามอไซค์คันนี้ได้ไปมันก็เหนื่อยแค่กูจะเอาเข้าฉากกูสตาร์ทเป็นโตโน่เลย เฮ้ยนี่ไม่ตั๊กบริบูรณ์ที่หมอนวดชมว่าหุ่นดีนี่หว่า ชมต่อน้อง พี่ชอบ กระเป๋าใบนี้ของมันเนี่ยเขากำลังเล่นกันเลยนี่หว่า หนังจระเข้ลงแว็ก หนังจระเข้บ้าอะไรวะ คู่แข่งปลาด้าเว้ยอันเนี้ย ฉันว่านะฉันต้องมีมาครอบครอง คู่แข่งปลาด้า ไปปล่อยมือ2ต้องมีครึ่งล้าน คู่แข่งปลาด้า เราต้องคุยหลอกล่อ เอาให้ได้ฉัน แล้วขโมยกระเป๋ามันมา น้องคนที่ไหนเนี่ย คู่แข่งปลาด้า คู่แข่งปลาด้า เฮ้ยพี่ไม่ค่อยอยากรู้เรื่องใครพี่แค่อยากรู้ว่าน้องคนที่ไหน บางนา คนบางนา ใช่ แล้วพี่อะคนที่ไหน เฮ้ยอุดมสุขใกล้อะไรนี่หว่า อ๋อใช่ คู่แข่งปลาด้า คนเราโตๆกันแล้ว อยู่กับตัวเองแข่งกับตัวเองดีกว่า ไม่ต้องไปแข่งกับใครหรอก มันคือปลาร้าพี่ เฮ้ยหยุดอย่าขยับ อะไรมึงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอาไว้ปลอดภัยเฮ้ยหยุดอย่าขยับเอาเฮ้ยให้ปลอดภัยกูเฮ้ยหยุดอย่าขยับเอาให้ปลอดภัย เฮ้ยพี่โถพี่ขายผมลูกค้าไม่เข้าเหรอเนี่ยพี่เฮ้ยพอเถอะกูเหนื่อยเฮ้ยแจ้งตำรวจเดี๋ยวก่อนตำรวจดิไม่ติดวะเอ้าโถไอ้เหี้ยเอ้ยสวัสดีครับ นี่แสดงว่าดูกล้องวงจรปิดใช่ไหมฮะ ถูกต้องครับ โอ้ยวันนี้ครับผู้กอง เอ้ยคุณรู้ได้ไงผมเป็นผู้กอง ไม่รู้ได้ไงกางเกงกองถึงพื้นอย่างนี้เนี่ย นี่เกิดเหตุอะไรครับ ท่านครับ เกิดเหตุครับ โจรปล้นโจรครับ โจรปล้นโจร ใช่ ขับมอเตอร์ไซค์มาขโมยกระเป๋าไอ้นี่ ไอ้นี่เป็นโจรมาขโมยมอเตอร์ไซค์คนนี้ครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง ครับ คุณทั้งสองโดนจับแล้ว ถ้าอย่างนั้นส่งของมีค่ามาให้หมด เอามา เฮ้ยจะบ้าหรือเปล่าพี่ อะไร ไอ้ของมีค่านั่นมันคือโจรไม่ใช่เหรอ โจรต้องพูดนะพี่ เหมือนกันนั่นแหละก็ของมีค่าก็เอาไปเป็นของกลางไง มึงไม่ต้องพูดเลย เอาของมีค่ามา เอากระเป๋ามา เฮ้ย เอากระเป๋ามาเลย โอ้ได้หลายตังค์เอาใบนี้ เฮ้ยพี่อย่าจับผมเลยนะพี่ผม เดี๋ยวก่อน ผมเดือดร้อนจริงครับ เดี๋ยวตามพี่ไป พี่ตำรวจจะไปไหน เดี๋ยวก่อนนะ พี่ไม่เอามันไปด้วย เอาไปโรงพักด้วยสิพี่ เอาไปยังไงท้องสามหรือตำรวจจับ พี่ไปจับมันเอาใส่กุญแจมือดิ จับยังไงล่ะกูไม่มีกุญแจมือ อ้าวแล้วพี่ไม่มีปืนเหรอ ปืนไม่มี อ้าวทำไมไม่มีอ่ะ แล้วกระบองอะพี่ กระบองก็ไม่มี แต่กูมี เอาอีกแล้ว ผมไม่ใช่โจร ผมเป็นตำรวจ ตำรวจบ้าแต่งตัวเหมือนเอาแปะเข้าไปไก่ กูไม่มีชุดไง พี่อยู่ตามตลาดปะเนี่ย พี่ไปต้องอะไรวะเนี่ย ไอ้น้อง พี่เป็นตำรวจจริง ตำรวจเนี่ยไม่น่าเชื่อถือเลย ๆ ชุด พี่โด เนี่ย นขโมยชุดมาดิ ใครขโมยพี่อ่ะ เข้าไปขี้แป๊บเดียวอะแม่งสอยชุดกูไปเลย แล้วใครขโมยชุดพี่ ไอ้เหี้ยนี่ไง เอาไปเลยมึงอะ เดี๋ยวนะครับ แล้วคุณมาปากปรามผมเรื่องอะไรครับ กล่าวหาเขาหรือเปล่า นี่ชุดเขาที่เขาตัดมาพอดีนะ อันนี้คุณปากปรามผมหรือเปล่าเนี่ย ไอ้สัตว์จะจับรวบแม่งเลยไอ้เหี้ยเข้าข้างกันมึงเอากระเป๋าออกไปดิ อ้าวกระเป๋า มึงดูดินี่เหรอพอดีเหรอ ทำไม ไอ้เหี้ยตะขอนี่แทบจะอ้อมไปหลังมึงแล้วเนี่ย ที่คุณว่า อันนี้เป็นชุดของคุณ ก็ชุดกู แล้วผมเถียงคุณหรือยัง กูจำชุดกูได้ กูเปลี่ยนไซส์ทุกอาทิตย์ ก็รู้แล้ว ก็ของคุณไงผมไม่ได้เถียง ก็กูเข้าไปดู พอเผลอแป๊บเดียวมึงก็ออกกางเกง เดี๋ยวคุณเข้าไปทำอะไร นี่ กูตายแล้ว คุณเป็นเจ้าหน้าที่
พี่ตำรวจคุณเรียกยังไงครับ มึงใครเขามึงบ้าปะเนี่ยถอดชุดออกมาเลยแม่งจริงๆเลยใช่ที่มึงเป็นโจรนะมึงไม่มีตังค์กลับบ้านก็เรื่องของมึงแต่กูต้องมีชุดกลับไม่งั้นเมียกูไม่เชื่องานนี้คุณตำรวจคงเข็ดไปอีกนานโจรที่เห็นในเรื่องก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงแทนงานนี้จะเข้าห้องน้ำทั้งทีก็ดูให้ดีๆนะคุณตำรวจแม้ทำไปได้ว้าว ดวงเขาดีเล่นอะไรก็เงียบไปหมด M150 รุ่นลิมิเต็ดฝาเหลืองรสชาติดั้งเดิมจัดเลย คุณกูต่อยปะเนี่ยวันนี้อะไรกันเนี่ยงงเลยเนี่ยไม่ใช่จะมาชิมอาหารกันไหมฮะผมมารอรถสวัสดีพี่สวัสดีครับพี่เอาแล้วพี่มานั่งทำอะไรที่นี่เนี่ยผมมารอเนี่ยมารอลูกค้ามารอรถรออะไรอย่างเงี้ยครับรอใครลูกค้าอะไรอ่ะก็ลูกค้าทัวร์ผมไงอ๋อลืมไปพี่เขาทำทัวร์ชื่ออะไรนะทัวร์อะไรนะพี่ของพี่ลุกทาวเวลครับโอ้โหปีนี้ไปประเทศไหนเนี่ยไปฝรั่งเศสครับผมโอ้โหฝรั่งเศสอีกแล้วเหรอใช่ครับรับแบบว่าลูกค้าที่จะไปเนี่ยจำนวนคนเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ขึ้นไปตั้งแต่2 คนจนถึง 1,500 คนครับอุ้ยเดี๋ยว1,500 คนเอานี่ไปก่อม็อบเป็นไงเนี่ยฮะเอาไปเยอะพี่โอ๊ตช็อตดีว่ะผมชอบอ่ะพี่ไปทัวร์ต่างประเทศหมดเลยเหรอใช่ครับฝรั่งเศสแพงไหมแพงครับงั้นไม่ไปแล้วแพงอ่ะนิดหน่อยจะมีโปรโมชั่นดีๆเอาเหรอแล้วใส่แว่นนี่เป็นอะไรเนี่ยเป็นคนใส่ตาสั้นสั้นขนาดไหนพี่สั้นแค่นี้เลยเฮ้ยสั้นมากเลยเนี่ยขอโทษก็พยายามแล้วผมอยากเป็นแบบพี่เน่งบ้างอะไรเงี้ยเฮ้ยเป็นแบบใครนะเป็นแบบพี่เน่งอ่ะโอ้โหเมาชิบหายนะจังหวะวันละ2 ลังอะไรเงี้ยแบบพวกพี่คุยอยู่แล้วผมเดินมาปุ๊บแล้วนี่คือ M150 อย่างเงี้ยผมอยากเป็นอย่างนี้เลยโอ้ไทยอินนะโอ้เอาตัวนี้อย่างเดียวเลยเพราะได้ใกล้น้องเขาน้องมะเฟืองใช่ไหมนี่อะไรไม่ใช่เหมยหลินยังไม่เลิกบ้ากามแล้วก็นี่เหรอไอ้บอลบางอย่างก็ไม่ต้องพูดนะเวนเอ้ยจำได้นะกีรติแว่นเป็นไงแว่นสายตาเอียงยังสิยังไม่ได้ดึงโอ้เอาไปดิพี่ขอโทษเขาถอดกันนี่มีงานต่อป่ะพี่ลองนั่งนี้เผื่อโดนสักเพี้ยมันต้องยังไงนะสายตามันต้องเล่นไงลบรักอยู่ไม่มันต้องเล่นยังไงสายตาเอียงไงเอียงเยอะไหมแล้วถอดก่อนถอดนี้ปุ๊บโอเคเอาใส่แว่นทำไมพี่เป็นคนสายตาเอียงไม่ไปหาหมอเขาจะได้ตรวจสายตาโอ้ยสนุกกว่าตอนนั่งดูอีกพวกผมมาดีใจพี่นะอุตส่าห์เข้ามานั่งให้กำลังใจยังมันเลยที่ตายโอ้โหเยี่ยมไอ้ตั๊กมาพี่มีอะไรนะบอกไปเลยเนี่ยอยู่กันครบเลยพี่องค์มาหมดเลยเกิดเรื่องอะไรเรื่องอะไรยังไม่รู้เรื่องเลยนี่ฮะที่คุณเรื่องอะไรพี่บอลที่คุณทะเลาะกับเมียมีปัญหาก็มีอะไรอ่ะที่บอกว่ามาลงมานอนห้องกล้องอะไรไม่ขึ้นห้องข้างบนน่ะยังเป็นเหมือนเดิมเลยเหรอแล้วตอนเด็กก็หนีออกกล้องเป็นเหมือนเดิมอะไรตอนนั้นที่ใส่ชุดกีฬาไปรอบหนึ่งถูกไหมไปเที่ยวแล้วก็ตอนนี้ยังลงมานอนห้องกล้องแล้วออกประตูหลังแล้วออกข้างนอกอีกรอบหนึ่งอยู่ในบ้านหนูป่ะเนี่ยเรื่องราวเลยเนี่ยผมไม่มีพี่บอลเฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรเพื่อนพี่บอลเองก็ไม่ได้อ้วนนะเนี่ยทำไมมันเกี่ยวอะไรอ่ะชอบแดกดันไงผมฟังแต่ดึงดันอยากเตะปากคุณจริงเอาที่ตรงนี้เนี่ยขาคุณมันสั้นมึงก็ลุกมาหน่อยสิเว้ยไปเตะแล้วพี่กูต้องเอาหน้าไปให้มึงตรงนู้นผมหยอกเล่นเรื่องใครอ่ะตกลงเรื่องใครไอ้แจ๊ดพี่สร้างเรื่องนี้โอ้ยเด็กนรกน่ะเหรอมันอย่างนั้นอยู่แล้วเขาเรียกสันดอนนะขุดได้แต่สันดานมันขุดไม่ได้นะพี่หลุยอะไรไอ้แจ๊ดเนี่ยมันจะเอาเสื้อคอลเลคชันใหม่มาให้พี่นะโอ้ถึงมันจะสันดานไม่ดียังไงแต่กับพี่มันไม่มีนะมันรักพี่ตลอดพี่ก็รักมันด้วยนะเสื้อผ้ามันพี่ใส่ทุกชิ้นที่มันเอามาให้นะแบบใส่ติดตัวเลยไอ้หูไอ้แก่นี่มึงพลิกลิ้นเร็วมากเลยนะเนี่ยกี้ก็ยังด่าน้องมาอยู่เลยพอของมาให้โอ้โหพูดดีซะงั้นมันดีแล้วมันเป็นอะไรมันเกี่ยวอะไรอ่ะบอลคือจะบอกว่าตอนนี้แจ๊ดเลิกกับเมียเก่าเมียเก่าคือด่าเก่งแล้วมาได้เมียใหม่แล้วเมียใหม่ทำไมอ่ะโอ้โหด่าเก่งกว่าเมียเก่าอีกพี่แล้วดีด้วยคืออะไรอ่ะก็เผื่อมันมีจังหวะอะไร
เลิกกับเมียไก่ไว้กับเมียเมา เมียเก่ามาได้กับเมียใหม่ถูกแล้ว นี่ไอ้แจ๊ดเปลี่ยนเมียอีกแล้วเหรอ คนอย่างไอ้แจ๊สพี่ก็เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยตั้งแต่สมัยคาเฟ่คือพระราม9เดี๋ยวมาพี่ดูแจ๊บแป๊ะเองโอ้ไอ้ก็แจ๊สพอผ่านไปอาทิตย์เอาอีกแล้ว ที่ไหนกัน เอ็กซ์เพรสซี่อะไรอ้าว ดีมาดีพี่เนี่ยโอ้ยเอ็กซ์เซนซี่ต้องออกมาแล้ว ไปไหนอะไป ส ไหน วัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ เอ้านี่เมียใหม่แจ๊ดเหรอ ครับ ชื่ออะไรอะ เนท น้องเนทเหรออ้าวน้องเนทนั่งก่อนนั่งก่อน พี่ก็รู้สิคะ จะให้ลุกทำไม หนูจะได้นั่งก่อน เฮ้ยตลก กูไปรวมกันตรงกระไดดีกว่า ตลกขึ้นบันได เมียใหม่ก็เรียบร้อยดีเนี่ยพูดจ๊ะขาอยู่นะ หน้าตาจิ้มลิ้นด้วย พี่เจยนั่งดีๆสิคะ อุ้ยรู้ไหวปะเนี่ย พี่งอนหนูเรื่องอะไรเนี่ย หนูทำไมทำตัวไม่เหมือนเดิมเลยวะ พี่ก็บอกแล้วอะไรที่มันตั้งแต่แรกอ่ะ ก็คือทำไปอย่างนั้นตลอดเลย ไม่เหมือนเดิมอ่ะ ไอ้แจ๊ดพี่เขารอคุยอยู่เนี่ยเป็นเฮียอะไรมานั่งดิมานั่ง ได้จ้า นี่แหละพี่ต้องการแบบนี้แหละ มันคืออะไรวะเนี่ย ทำไมพี่ ชอบให้เมียด่าซะงั้น พี่เขาชอบให้หนูด่าค่ะเขาชอบผู้หญิงดุๆอ่ะใช่ไหมคะพี่แจ๊ด ก็ยังพูดเตือนไปแม่โป๊อย่าทำอย่างนั้นอีก โอ้ยไม่คะก็ได้ไอ้สัตว์ ฉันรักเธอที่สุดเลย มึงบ้าปะเนี่ย แต่ว่าพี่ว่ามาแรงไปนะหนู ไม่ต้องเสือกเลยไอ้หลุยผมเนี่ยตอนเนี้ยผมคิดว่าพระเจ้าเบื้องบนเนี่ยสร้างผมมาให้เป็นคนแบบนี้ ผมเนี่ยเสพติดการด่ามากพี่หลุย วันไหนไม่โดนด่านอนไม่หลับ แล้วถ้าโดนเข้าไปอ่ะ หลับสบายหลับสบายก็นะ นี่โรคจิต หนูอะต้องด่าพี่เขาทุกคืนเลยนะก่อนที่จะนอนเนี่ย กลางวันด่าอย่างกลางคืนด่าอย่างมีธรรมดาไม่เหมือนกันสักวันมีเคสตลกด่า ไม่มีใครเขารับได้เลยแจ๊ดใครจะมานั่งให้เมียด่าได้ทั้งวันทั้งคืน เฮ้ยแจ๊ดรู้สึกดีหรือว่าแบบเนี้ยฮะ พี่ต้องลองเปิดรับดูของพวกเนี้ยไม่เชื่อพี่ลองดู แต่พี่ต้องอย่ามีม่านกั้นนะพี่ต้องแบบฟังแล้วรู้สึกอินไปกับมันจริงๆอ่ะแล้วพี่ได้อัตรสมาก กูก็ไม่เคยลองเหมือนกันเลยนะเว้ย เฮ้ยไหน พี่ก่อนเลย ขอลองหน่อยดิเฮ้ยเนทชุดดำพี่ว่ามันบอกกับเธอนะ โอ้ยโถยกาม ขอคนแรกตลอดเลยมึงเนี่ย ไปเที่ยวเหมือนกัน คนแรกตลอดมันจะเป็นที่ได้เหรอคนแรกเนี่ยไอ้บ้ากามเว้ย เฮ้ยอะไรไปเนทนี่พี่ตังนะลูก ตักแล้วไงใช่พ่อกู มึงอีกตัวไอ้บอลมึงอีกตัว ไปวัดนะ จุดธูปนะคนอื่นน่ะเขาจุดธูปนี่เข้าวัดขอหวยอย่างเดียวเลย เป็นไงงวดนี้เป็นไง โดนแดกสะบัดเลยมองอะไรแก อ้าวกูยังไม่ได้พูดเฮียสักคำเลยเนี่ย กูรู้แล้วกูเหม็นอะไร เหม็นปากมึงนี่แหละ ไปหาหมอฟันก็สงสารหมอฟันก็อีกโอ้ยไอ้แก่เอ้ยแสดงมองที่อะไร เฮ้ยนี่พี่ออสมาไปแล้ว เฮ้ย เย็น อ้วนมากนะมึงอ่ะ ใครอะไอ้เหี้ยใคร ทำไมนะไปรักก็ทำไมนะ เหี้ยตีกระดุมเนี่ยไม่ทันนี่เหี้ย เดี๋ยวว่าพี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮียอะไรนุ้ย ก็ประมาณนี้ค่ะพี่ เป็นไงพี่ ทุกคนรู้สึกดีไหมฟินไหม ปิดเหี้ยอะไรมึงบ้าปะเนี่ยมีมึงก็บ้าคนเดียวให้เมียมานั่งด่านั่งว่าอย่างเงี้ยมึงนี่มึงหลอนมาจากเมียเก่าหรือเปล่าเนี่ย ก็ผมบอกแล้วผมชอบแบบนี้ ผมชอบแบบนี้พี่ไม่ชอบพี่ไม่รู้หรอก หาเมียทั้งทีเสือกหาเมียชอบดุชอบด่าโรคจิตไปแล้วมึงอะ โรคจิตบ้าโรคจิตบออะไรล่ะพี่ ถ้าพี่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านนะไปไลฟ์สดเข้ากล้องให้เมียด่าผมเนี่ยโชว์ประชาชน เฮ้ยเอาอีกแล้ว แจ๊ดเอ้ย กลับไปหาแจงเธอะแจงมันรักหนูนะ กลับมาดำเฮียอะไรอ่ะกลับมาดำเฮียอะไร ก็ได้เมียใหม่ผมมือเย็นมากเลยเธอกินเหล้ามาปะเนี่ย แจงมันก็พูดจาอย่างนี้มันก็ไม่ได้ด่าหนูแล้วอะกลับไปหาแจงเธอะ ผมรู้มันเรียบร้อยอ่ะมันยังไงมันเรียบร้อยพี่ ผมก็จะเลิกมามันก็เป็นคนเรียบร้อยไปแล้ว แจงคุยกับแจงหน่อย น้องเลิกกับพี่เถอะน้องเลิกกับพี่เถอะพี่จะกลับไปหาเขา พัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง
ใจกูบ้าง มึงบ้าหรือเปล่า จะขอผัวใหม่ เพื่อจะไปหาผัวเก่า ผู้ชายคนไหนเขาจะรับได้ กูไม่ได้ว่าจะไปหาผัวเก่า แล้วหมายความว่าอะไร เรื่องมึงซื้อเสื้อผ้าเนี่ย มึงซื้อเสื้อผ้าจะเปิดสาขา2ได้อยู่แล้วเนี่ย นี่พูดไม่คิด สาขาแรกกูยังไม่รอดเลยให้กูเปิดสาขา2 มึงต้องเข้าใจนะ กูจะต้องไปหามัน มันโทรมาบอกว่ามันป่วยเนี่ย มันป่วย ถ้าเกิดมันคิดสั้นขึ้นมาทำไงอะจิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ย สรุปกูต้องรับให้ได้ใช่ไหมสรุปเนี่ยอ่ะมึงจะไปใช่ไหม เชื่อใจกูเถอะกูไม่คิดอะไรกับมันอยู่แล้ว เก่าแล้วก็คนเก่าอ่ะ แค่เป็นห่วงเฉย มึงจำคำนี้ของมึงไว้นะ มึงไปหามันเสร็จ ค่อยโทรหากูกูเดินฟิวเจอร์รอ เน็ตอย่าทิ้งพี่ไป พี่ขาดเธอไม่ได้จริงๆเน็ตเน็ตเน็ตกลับมาก่อน กูอยู่นี่ กูอยู่นี่เป็นที่อะไรเนี่ย เดินสวนกันไปมาอยู่นี่ โอ้ทำไมตัวเธอเล็กจังเลยเนี่ย ตัวเล็กแต่นมใหญ่นะ ไม่เชื่อ จำไม่ได้เหรอ พี่จำไม่ได้เหรอ โอ้คาตาเลย ฉันรู้แล้วเน็ตแต่ว่าตอนเนี้ยช่วยออกไปก่อนได้ไหม ต้องออกจริงไหมเนี่ย ออกจริงทิ้งเลยดิ ต้องออกจริงปะ ออกไปก่อนเถอะเฮ้ยก็พูดเรื่องจริงแล้วนี่ไง ออกไปก่อน โอ้เน็ตโอ้กลับมาผมขอร้อง ผมรักคุณ รักคุณเขาแล้วให้ผมเป็นใครก็ได้ ให้ผมเป็นคนที่แก้ขัด ให้กับคุณก็ยังได้เลยเน็ตเอ้ยอย่าทิ้งผมไป ขอร้อง ไม่ต้องเป็นคนแก้ขัดก็ขัดได้นะคะพี่ อะไรเนี่ย เชิญด้านนี้เลยค่ะ หนูขอแนะนำเครื่องขัดกระดาษทรายกลม ไร้สายขนาด 5 นิ้วจากซีรีส์ Infinity Power รุ่นใหม่ ที่ออกแบบมากระทัดรัด จับถนัดไม่เมื่อยมือ พร้อมกับมอเตอร์ไร้แปลงถ่าน ให้พลังแรง ทน อึด ขัดได้แรงขึ้น ลดความร้อน ใช้งานได้นาน แล้วยังสามารถปรับสปีดได้ถึง 7 ระดับ ขัดได้ทุกพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นงานไม้ โลหะ ยิปซัม หรือพลาสติก แล้วยังฉลาดขึ้น เครื่องจะปรับรอบอัตโนมัติ เมื่อเจอแรงต้านทำให้ขัดลื่นไม่สะดุดเลยค่ะ เสื้อเกียร์ก็เป็นอลูมิเนียม ทนทาน ลดการสั่นไหว น้องเน็ตเข้าไปในห้องเลยกัน เดี๋ยวพี่เนี่ยจะบอกกับเดฟว่าพี่เนี่ยป่วยเป็นโรคอะไรนะครับ ไปในห้องเถอะไป โอ้โหฟังเรื่องนี้ตอนแรกเนี่ยนะ แล้วเรามีคลิปคลิปเสียงด้วยคุณผู้ชมบอกครั้งละ1,500แล้วมันไปเอาเด็ก13เข้ามาสวิงกิ้งด้วยเนี่ยนะ เมื่อวานนี้เวลา 10 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีฉัตรมงคล พุทธศักราช 2568 เดี๋ยวคุณวิทย์สะสมของในสมัยรัชกาลที่ 5 อย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าอย่างอื่นด้วย จริงๆ ก็ในพีเรียดของรัตนโกสินทร์นะครับ แต่จะมีของรัชกาลที่ 5 ท่านทรงเสียพระทัยมากครับศพของที่ระลึกใช่ของที่ก็ของสมรสมีแค่แบบนี้แบบเดียว ยังมีของสำคัญอีกชุดหนึ่งที่ผมยังไม่ได้นำมาเป็นชุดน้ำ เบื้องหลังความเชื่อเรื่องลี้ลับและประวัติศาสตร์ กับเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน EP เนี้ยเราเดินทางมาถึง EP สุดท้ายของซีรีส์มหากาพย์บัลลังก์ราชวงศ์จักรีซึ่งเราเล่าตั้งแต่ยุคการก่อตั้งสถาปนาราชวงศ์จักรีเนาะมาจนถึงยุคของรัชกาลที่ 6 ซึ่ง EP เนี้ยเราจะเล่าเรื่องราวของยุครัชกาลที่ 7 8 9 จนถึงรัชกาลปัจจุบันว่ามีเรื่องราวสำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้างเรียกได้ว่าประวัติศาสตร์นับตั้งแต่ยุครัชกาลที่ 7 จนถึงรัชกาลปัจจุบันนี้เป็นช่วงเวลาที่มีความผันผวนทางการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงและจะเปลี่ยนชนิดว่าหน้ามือกลายเป็นหลังมือเลยเพราะว่า EP ก่อนหน้านี้เราทิ้งท้ายไว้ว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้รัชกาลที่ 7 เนี่ยต้องกลายเป็นกษัตริย์ที่พลัดแผ่นดินใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยรูปแบบการเมืองก็จะเปลี่ยนสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะเปลี่ยนยุคนี้นี่เป็นยุคที่เรียกว่าสถานการณ์ผันผวนปีต่อปีวันต่อวันในบางครั้งนาทีต่อนาทีได้ซ้ำไปพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ผู้นำประเทศชาติในแต่ละยุคเนี่ยจะต้องรับมือให้ได้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วจะรับมือยังไงถ้างั้น
งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องราวของรัชกาลที่ 7 กันก่อนเลย ก็ต้องปูพื้นนิดหนึ่งย้อนความทรงจำจาก EP ก่อนเราเล่าว่ารัชกาลที่ 6 เสด็จสวรรคตโดยไม่มีองค์พระราชทายาทและตามที่พระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีเคยขอรัชกาลที่ 5ไว้ว่าขอให้ลูกของพระนางได้ขึ้นครองราชย์จนครบทุกพระองค์ก็ทำให้เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7ซึ่งตอนแรกท่านก็ไม่อยากรับด้วยเพราะว่าตอนนั้นนี่บ้านเมืองวุ่นวายมากๆมีปัญหาต่างๆมากมายแต่สุดท้ายท่านก็ต้องยอมรับมงกุฎอันหนักอึ้งขึ้นไปสวมพระเศียรแล้วรับขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ในวันที่สยามจะไม่รู้เลยว่าตัวเองจะเปลี่ยนแปลงไปทางไหนในวันพรุ่งนี้แล้วเรื่องราวสถานการณ์บ้านเมืองในยุครัชกาลที่ 7เนี่ยมันเกิดอะไรสำคัญขึ้นบ้างก็ต้องเล่ากันก่อนว่ารัชกาลที่ 7 ขึ้นครองราชย์มาเนี่ยปี 2468 เป็นช่วงที่เศรษฐกิจฝืดเคืองไม่ได้ฝืดเคืองแค่ในไทยนะฝืดเคืองไปทั่วโลกเพราะว่าสงครามโลกครั้งที่ 1เพิ่งจะยุติเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาข้าวยากหมากแพงแม่หนำซ้ำยังเกิดปัญหาเรื่องฟ้าฝนแล้งราษฎรที่เป็นชาวนาเนี่ยทำนาไม่ได้ฝนมันก็เกิดภาวะทางเศรษฐกิจแบบนี้รัชกาลที่ 7 ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ซึ่งในที่ประชุมเสนาบดีครั้งหนึ่งเนี่ยรัชกาลที่ 7 ก็รับสั่งเอาไว้เองว่าปัญหาที่เกิดตอนนี้เป็นปัญหาเรื่องการเงินแต่พระองค์ท่านเนี่ยเป็นนักการทหารบางทีพระองค์ท่านก็ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไรแต่ก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าท่านมีเจ้าพี่เจ้าน้องมีขุนนางคนอื่นๆเนี่ยคอยช่วยเหลือก็พอจะแก้สถานการณ์จากหนักให้เบาลงได้แค่นิดหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าเศรษฐกิจมันพังมากๆมีปัญหาเรื่องเงินในพระคลังหลวงเหลือไม่มากด้วยโอ้โหทุกอย่างถาโถมเข้ามาหมดตอนนั้นเนี่ยรัชกาลที่ 7 ต้องแก้ไขปัญหาด้วยการปลดข้าราชการบางตำแหน่งออกเรียกได้ว่าถ้าสมัยนี้ก็คือการแบบคล้ายๆเวลาเราจ้างออกไหมใช่ซึ่งปกติเนี่ยการจ้างออกจะเป็นเรื่องในบริษัทห้างร้านต่างๆแต่นั่นคือการปลดข้าราชการออกซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์เป็นการไลออฟมันทำให้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมข้าราชการไม่พอใจเพราะว่าข้าราชการมันเป็นอาชีพที่มั่นคงมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้วมาถึงยุคหนึ่งข้าราชการโดนปลดเพราะพิษเศรษฐกิจพวกที่โดนปลดไปเนี่ยก็ต้องไปทำอาชีพอื่นพวกที่ยังอยู่บางคนก็ไม่ได้ขึ้นเงินเดือนเลยอย่างเช่นตอนนั้นกระทรวงกลาโหมพระองค์เจ้าบวรเดชท่านเป็นเสนาบดีกลาโหมทำเรื่องขอขึ้นเงินเดือนให้กับนายทหารรัชกาลที่ 7 ไม่อนุมัติพระองค์เจ้าบวรเดชก็เลยน้อยพระทัยลาออกจากตำแหน่งเสนาบดีกลาโหมเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นง่ายมากในยุคนั้นที่การเงินมันจะฝืดเคืองไปทั้งหมดอย่างที่เราบอกว่ายุคนี้ฟ้าฝนก็แรงใช่ไหมชาวนาทำนาไม่ได้ผลเขาก็ส่งฎีกาเป็นลักษณะของจดหมายร้องทุกข์ต่อรัชกาลที่ 7ว่าเศรษฐกิจฝืดเคืองทำนาก็ไม่ได้ผลข้าวปลาอาหารก็หายากแล้วเข้าใจว่าในจดหมายพวกนั้นมีการตำหนิการทำงานของรัชกาลที่ 7 และคณะด้วยคือสมัยนั้นสามารถเขียนตำหนิพระเจ้าแผ่นดินได้ใช้คำละมุนละม่อมหน่อยนะคือมันอย่างนี้สมัยก่อนเราใช้คำว่ากษัตริย์เป็นเหมือนนายกเพราะท่านคือหัวหน้ารัฐบาลมีนักวิชาการท่านหนึ่งบอกว่าเราในยุคนี้เราว่านายกวิจารณ์นายกกันยังไงคนสมัยก่อนก็ว่าและวิจารณ์พระมหากษัตริย์กันอย่างนั้นอันนี้ปัญหาที่มีเนี่ยมีอีกไหมหรือมีแค่ประมาณนี้หลักๆก็ประมาณนี้คือเรามีความรู้สึกว่าปัญหามันดูเต็มไปหมดเลยอะพอเป็นยุคของรัชกาลที่ 7อะจะเห็นว่าก่อนหน้าสถานการณ์บ้านเมืองมันดูแบบสงบสุขกว่านี้แล้วก็ประชาชนดูอยู่ดีกว่านี้ใช่มันรวมถึงเรื่องบุคลิกของรัชกาลที่ 7 ท่านด้วยนะรัชกาลที่ 7เนี่ยถูกเปรียบเปรยว่าท่านเป็นลูกคนสุดท้องแล้วเป็นน้องคนสุดท้ายคือท่านเป็นพระโอรสองค์เล็กสุดของรัชกาลที่ 5เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านขึ้นครองราชย์ด้วยสถานะของลูกพระมเหสีก็จริงแต่อย่าลืมว่าท่านจะมีพระเจ้าพี่ยาเธอและพระเจ้าอาพระเจ้าลุงจำนวนมากนั่งอยู่ในที่ประชุมราชการพอท่านจะตัดสินใจอะไรขึ้นมาพระเจ้าพี่ก็อันนี้พี่ว่าไม่ดีนะคือเรียกได้ว่ารัชกาลที่ 7ยังไม่สามารถตัดสินใจในการทำอะไรได้ตัวเอง 100% ถูกต้องมักจะโดนเบรกอยู่เรื่อยๆแม้กระทั่งตัวเองมีสถานะเป็นกษัตริย์ก็ตามใช่เพราะว่าด้วยสถานะของท่านที่เป็นลูกคนสุดท้องและน้องคนสุดท้ายนี่แหละมันทำให้ตัดสินใจยากนี่ไงคือสาเหตุที่เราไม่ควรทำงานกับพี่น้องใช่ถ้างั้นเราก็ไม่ควรทำงานด้วยกันโอเครายการเราจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับเดี๋ยวเล่าให้จบ EP นี้ก่อนอันนี้เป็นเรื่องหนักใจของรัชกาลที่ 7ท่านนะบางทีท่านจะตัดสินข้อราชการอย่างเงี้ยก็โดนเบรกโดนยั้งไปทั้งหมดว่าง่ายๆเป็นช่วงเวลาที่ท่านไม่มีความสุข
ไปหมดทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจและปัญหาเชิงโครงสร้างอำนาจของในหลวงรัชกาลที่ 7ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นยุคที่เราเคยเกริ่นเอาไว้ว่าเป็นยุคที่กระแสประชาธิปไตยจากต่างประเทศเนี่ยถาโถมเข้ามาเยอะมากตอนนั้นหลายประเทศทั่วโลกเกิดการปฏิวัติเช่นในจีนก็เกิดการล้มราชวงศ์ต้าชิงในรัสเซียก็มีการล้มราชวงศ์โรมานอฟแล้วก็มีการปฏิวัติไปทั่วในหลายๆประเทศทั้งแถบยุโรปด้วยก็มีกลุ่มปัญญาชนกลุ่มนักวิชาการและก็นายทหารที่หัวก้าวหน้าเริ่มเล็งเห็นแล้วว่าปัญหาที่มีในบ้านเมืองตอนนี้ลำพังองค์พระมหากษัตริย์กับเสนาบดีเพียงไม่กี่คนเนี่ยแก้ไขไม่ได้มันจำเป็นที่จะต้องให้คนรุ่นใหม่หัวสมัยใหม่ได้เข้าไปมีปากมีเสียงในการปกครองประเทศในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้เท่ากับว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะถูกเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปเป็นระบอบประชาธิปไตยสูงมากๆเรียกได้ว่ากระแสประชาธิปไตยที่ถูกบ่มเพาะมานานอะเราว่าตอนนี้มันสุกเต็มที่แล้วเหลือก็เพียงแค่คนลงมือใครจะกล้าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะมีตัวอย่างแล้วในยุครัชกาลที่ 6คณะผู้ก่อการกบฏรศ130จะเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศจะปลงพระชนพระมหากษัตริย์ก็ถูกจับลงโทษกันเป็นแถวไปหมดเลยแต่ดีว่าตอนนั้นรัชกาลที่ 6ท่านยกเลิกโทษหนักๆอย่างเช่นใครโดนโทษประหารท่านลดโทษให้ใครโดนจำคุกตลอดชีวิตท่านลดให้สุดท้ายอภัยโทษจนหมดซึ่งเหตุการณ์ตอนนั้นอะบางคนก็อาจจะมองว่าเป็นการซื้อใจแต่บางคนก็มองว่าเป็นเพราะท่านเห็นแก่ความรู้สึกของคนพวกนั้นที่ตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองจริงๆแล้วกับสถานการณ์ในครั้งร.7นี่ล่ะก็มีคนคิดจะทำเหมือนกันแต่มันลงมือยากเหลือเกินเพราะว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคณะจะโชคดีเหมือนคณะรศ130ที่พลาดแล้วจะมีคนใจดีแต่ถ้าเกิดพลาดแล้วโดนลงโทษกันหนักๆขึ้นมาล่ะสมัยนั้นเนี่ยการที่เรียกว่าเป็นกบฏเนี่ยโทษมันร้ายแรงมากเลยนะแต่แล้วก็มีคนหนุ่มกลุ่มหนึ่งคิดเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศขึ้นมาจริงๆก็คือในราวๆประมาณทศวรรษ2470ก็คือประมาณปี2470กว่ามีนักเรียนนอกกลุ่มหนึ่งเรียนหนังสือกันอยู่ที่ต่างประเทศก็จะประกอบไปด้วยนายปรีดีพนมยงค์ร้อยโทแปกขีตะสังฆะมีนายตั้วลภานุกรมนายแนกพระหลโยธินและคนอื่นๆอีกประมาณ7คนลักลอบพบปะกันที่ประเทศฝรั่งเศสพวกเขาเนี่ยมาพูดคุยมาอภิปรายกันถึงปัญหาบ้านเมืองในยุคนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมันปัญหาตอนนี้มันคืออะไรมันคือเกิดเรื่องปัญหาเศรษฐกิจปัญหาเรื่องโครงสร้างอำนาจทั้งหลายแต่ทำไมแก้ไขไม่ได้ล่ะเขาก็เล็งเห็นว่าที่แก้ไขไม่ได้เป็นเพราะระบอบการปกครองที่อำนาจกระจุกอยู่ในมือของคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่มีพระมหากษัตริย์กับบรรดาพระราชวงศ์และเสนาบดีถ้าจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้เนี่ยควรจะทำอย่างชาติตะวันตกคือต้องมี2 สิ่งที่สำคัญเราเรียกว่า constitution นี่ก็คือการมีรัฐธรรมนูญแล้วก็ให้มีปาร์ลิเมนต์คือปาร์ลิเมนต์คือรัฐสภาว่าง่ายๆให้มีประชาธิปไตยนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ตกลงกันว่าเมื่อทุกคนร่ำเรียนหนังสือกันจบแล้วเนี่ยจะกลับไปประเทศไทยแล้วจะเริ่มวางแผนเปลี่ยนแปลงการปกครองคิดกันใหญ่มากนะตอนนั้นคนพวกนั้นอายุประมาณเท่าไหร่รู้ไหมประมาณ20ต้นๆมันอารมณ์เหมือนตอนเราเรียนมหาลัยอะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงประเทศอะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องของคนหนุ่มคนสาวในทุกยุคจริงๆเราอาจจะมองว่าคืออันนี้ผมจะพูดกับเพื่อนๆขอแทรกนิดนึงแล้วกันว่าทำไมคนหนุ่มคนสาวรุ่นเราถึงกล้าหาญที่จะเปลี่ยนแปลงโลกในขณะที่คนที่เผชิญโลกมาตั้งนานเขาอยู่นิ่งๆผมก็จะตอบว่าเขาสู้มาก่อนพวกเราและนั่นคือโลกที่เขาพอใจแล้วพอถึงยุคเราที่เป็นยุคใหม่เราต้องการสิ่งที่ดีกว่าเดิมอันนี้คือการวิวัฒนาการทางประวัติศาสตร์ใช่ความหัวก้าวหน้ามีมาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วก็คือกลุ่มของนักเรียนนอกไม่กี่คนเหล่านั้นนี่เองซึ่งพอคนเหล่านั้นเรียนหนังสือจบก็กลับมาที่ประเทศสยามเข้ารับราชการในตำแหน่งต่างๆอย่างเช่นนายปรีดีพนมยงค์ก็เป็นอาจารย์สอนกฎหมายแล้วก็เป็นผู้พิพากษาร้อยโทแปกขีตสังฆะรับราชการเป็นนายทหารปืนใหญ่คนอื่นๆก็แยกย้ายกันรับราชการตามกรมกองต่างๆแล้วก็เริ่มแผนการในการชักชวนผู้คนให้เล็งเห็นถึงความสำคัญของประชาธิปไตยและต้องการเป
เปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศไทยไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ ก็มีการรวบรวมสมัครพรรคพวกเข้ามารวมกลุ่มกัน เราเรียกสมาคมของคนกลุ่มนี้ว่าคณะราษฎร ซึ่งก็เป็นตามที่เรารับรู้กันมาเนอะว่าคณะราษฎรเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองสำเร็จในปี 2475 เรียกว่าเป็นปฐมฤกษ์ของรัฐธรรมนูญไทย เราอาจจะสงสัยกันว่าทำไมคนหนุ่มไม่กี่คนเปลี่ยนแปลงการปกครองได้ นั่นก็เพราะว่าได้รับความร่วมมือจากนายทหารชั้นผู้ใหญ่ในกองทัพที่เป็นคนหัวก้าวหน้าเหมือนกัน อย่างเช่นพระยาพหลพลพยุหเสนา ซึ่งเป็นนักเรียนนอกเหมือนกัน เป็นนักเรียนที่จบการทหารจากเยอรมนี แล้วก็มีพระยาทรงสุรเดช พญาฤทธิอัคคเนย์พระปราสาทพิทยายุทธพวกนี้เป็นขุนนางนะ แล้วก็เป็นนายทหาร แต่อยากเห็นบ้านเมืองเนี่ยไปสู่ระบอบประชาธิปไตย เรารู้ว่าเปลี่ยนแปลงการปกครอง สวัสดีครับ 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 พี่ตาสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยนี่แอบขนลุกเลยเนี่ยพี่ตา ได้เจออีกแล้ว ในเมื่อพี่กุ้งมาถึงนี่อีกรอบนึงครับมีกรณีพิเศษ กุ้งโชคดีนะพี่กุ้งมาเนี่ยแม่ช้อยเนี่ยชอบผู้ชายหล่อ นี่ชอบดูลิเกเลยนะเนี่ย โอ้ยพูดไม่ถูกเลยอะไปต่อไม่เป็นเลย เป็นของที่แทบจะไม่ได้เห็นแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีใครทำแล้ว คนที่ทำของชุดนี้ขึ้นมาคือพ่อบุญธรรมของพี่คนที่ให้ผมมา ซึ่งตอนนี้เขาก็ป่วยแล้วเหมือนกัน ก็คือไม่สามารถทำได้ จริง ๆ แล้วภายในมันคืออะไรครับ มันมีวัตถุที่เป็นเกี่ยวกับคนคนนั้นน่ะอยู่ในนั้น แล้วก็เป็นพวกตัวแทนเขาที่แบบมีการผูกไว้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีศพที่จมน้ำตาย มีแม่ลูกด้วย แม่ลูกที่จมน้ำตายด้วยกัน แล้วเขาเนี่ยสามารถที่จะออกเสียงได้นะ ถ้าสมมติเรามีเครื่องมือสื่อสารกับเขาพูดกับเราได้ แล้วเสียงเขาจะออกมาเป็นเหมือนเขาเลย ต่อ อันต่อไปเอาแบบซอฟต์ เอาซ้อมๆหน่อยครับพี่ น้องคนนี้ น้องตุ๊กตา อันนี้จริงๆแล้วเป็นสมาชิกใหม่เพิ่งมีคนส่งมาให้เหมือนกัน แต่เดิมเนี่ยเขาถูกเลี้ยงโดยคนคนหนึ่งเลี้ยงเป็นเหมือนตุ๊กตาลูกเทพอะครับลูกเทพแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ตุ๊กตาลูกเทพมันมีบางอย่างสถิตอยู่ข้างในเจ้าของบอกว่าวันดีคืนดีน้องเขาจะเหมือนตบมือเล่นได้ เหมือนอย่างเงี้ยครับต้องขออนุญาตอย่าง เรี นี้ ยกผมไม่กล้าจับ ตั้งแต่ปีคังซีที่ 1 ถึงวันนี้แม่น้ำเหลืองท่วมทุกปี เพราะมีทางน้ำใหม่ไหลสู่ทะเลสาบเหิงเจ๋อไหลผ่านสู้เชียน ไฮโจวอันตง เซี่ยเหอ และอีก 7 เมือง น้ำพัดดินทรายทำให้คลองอุดตันอย่างมาก ตลอดทางที่กระหม่อมมาเห็นขุนนางลำน้ำเพียงขุดดินทรายออก ใช้แรงคนนับพันหมื่น พอน้ำท่วมมาทุกอย่างก็สูญเปล่า น่าเสียดายนะ ขุดลอกดินทรายแม่น้ำเหลือง พยายามไปก็ไร้ผล แต่ถ้าไม่ทำเลยคลองก็อุดตัน ไร้ผลงั้นเหรอเขาว่ายากกว่าสายตะวันอีกทำแล้วน้ำใสใสแล้วก็ขุ่นอีกกลับไปกลับมาหมื่นปีก็แค่ มีอยู่เต็มท้อง ความรู้เบ็ดเตล็ดเหรอสามารถรักษาโรคหวัดเอาชนะกองทัพอูซานกุ้ยได้ ความรู้ระดับนี้ไม่เรียกความรู้เบ็ดเตล็ดแล้วฮะอย่าทำตนนักเลยพะเยค่ะจะบอกข้ามาสิมีตำราอะไรที่เจ้าไม่เคยอ่านบ้างกระหม่อมไม่รู้จริงๆพะเยค่ะเจ้าตอบได้ดี ตอบได้มั่นใจมากข้าไม่เชื่อแล้วรอข้าไปอ่านตำราเพิ่มอีกข้าจะมาทดสอบเจ้าหน่อยกระหม่อมก็รอจะแพ้ฝ่าบาทสักวันพะเยค่ะเจ้าได้พูดจาได้มีลีลาจริงๆเลยนะ ขอพระทัยฝ่าบาทที่ชม เอ้า ใต้เท้า ท่านออกมาช้าอีกแล้ว เมื่อกี้พวกเขาอิจฉากันมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลย ค่อยๆนะท่าน มาเก็บเก้าอี้ไปครับไปเถอะ
ชางขอรับใครมาแกมโอ้โหไต่เท้า ปิดประตูซะ บอกให้ทุกคนออกไป นี่พวกเจ้าหยุดทำงานได้แล้วพวกเจ้ากลับไปก่อนเถอะวันเนี้ยข้าปิดร้านแล้วนะ พวกเจ้ากลับกันก่อนเถอะ แล้วตอนออกไปอย่าลืมปิดประตูด้วยล่ะข้าจะไปยกน้ำชามาให้ท่านได้เท้าบอกมันเลย มีอะไรให้ข้ารับใช้ขอรับ เจ้าช่วยไปหา มูลบทยูคลิดของสีกวงฉีคณิตศาสตร์9 บท คู่มือคณิตศาสตร์ของหลิวหุย หลักคณิตศาสตร์ของจางชิวเจี้ยน คณิตศาสตร์โบราณของหวังเซี่ยวทงนี่นี่คณิตศาสตร์9 บท มูลบทยูคลิดเพิ่งมาใหม่เลย ส่วนที่เหลือข้ากำลังหาอยู่นายท่านหนังสือของท่านพิสดารขึ้นทุกทีคาดเดาไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าจะมาแนวไหนราชวงศ์ไหน คือว่าคนที่รู้วิชาคณิตศาสตร์ข้าไม่รู้จักสักคน ท่านจะให้ข้านี่ข้ามีอยู่เล่มหนึ่ง คู่มือคณิตศาสตร์ท่านดูสิ มาจากสมัยรัชสกหยงเล่อ มีค่าจนเอาไปแลกบ้านหลังหนึ่งได้ ท่านอยู่ด้วยกันกับฮ่องเต้ทุกวัน และฮ่องเต้เสวยอะไรเป็นมื้อเที่ยงทุกวันเหรอ เดี๋ยวเข้าเถิดท่าน ฝ่าบาท อิลี่ไทเฮาบอกว่าจะเสวยด้วยกันไม่ใช่เหรอ ไทเฮาทรงหิวมากแล้ว ทุกคนกำลังรอฝ่าบาทอยู่ แล้วทำไมไม่รีบบอกล่ะ เอ้าฝ่าบาท ฝ่าบาท ฝ่าบาท โอ้เอ๋ยกว่าจะรอเจ้ามาได้ ไม่ง่ายเลยนะ ข้ารอจนท้องหิวแล้ว แต่เจ้าสิมัวไปขี่ม้าอยู่ได้ ข้าลืมไปสนิทเลย รีบนั่งสิ ถ้าพวกท่านหิวก็อย่ารอข้าเลย ท่านขำอะไร เมื่อกี้นี้ฮองเฮาเล่าเรื่องตลกให้ฟัง แต่นางไม่รู้สึกตลกเลยออกไปรับเจ้า ข้านั่งอยู่นี่ ยิ่งคิดก็ยิ่งตลก งั้นเหรอ ฮองเฮาเล่าเรื่องตลกด้วยเหรอ งั้นเล่าให้ข้าฟังหน่อย หม่อมฉันได้ฟังมาจากครอบครัว บอกมีผู้ชายชาวพุทธ คืนหนึ่งวิ่งขึ้นไปบนเขา แล้วก็ถอดเสื้อผ้าออกหมด บอกจะสละร่างกายให้ยุงฝ่าบาท ท่านว่าเขามีความจริงใจหรือเปล่า สุดยอดมากที่ทำถึงขนาดนี้ แม้แต่เจ้าแม่กวนอิมก็ซาบซึ้งใจ ก็เลยจะทดสอบเขา เจ้าแม่กวนอิมแปลงกายเป็นเสือ สุดท้ายชายคนนั้นเห็นเสือก็วิ่งหนีไปทันที แถมยังตะโกนว่า โอ๊ย ข้ารับแขกคนสำคัญขนาดนี้ไม่ไหวหรอก คิดไม่ถึงจริงๆ ว่าฮองเฮาจะเล่าเรื่องตลกได้ด้วย ตลกดีนะ กินเถอะ เอ้ย
มีงานต้องทำตอนดึกค่อยไปหาเจ้าที่ตำหนักคุณหนิงนะ หม่อมฉันรับแขกคนสำคัญขนาดนี้ไม่ไหวหรอก เจ้าเห็นไหม เผื่อจริงๆเลย ทุกคนบ้ากันไปหมดแล้วหรือไงนะ ออกแรงทุ่มกันเลย ทุ่มข้าเดี๋ยวเข้าจับขาข้าทุ่มออกแรงเยอะเฮ้ยมาอีกทีนะมาอีกทีทุ่มข้า พระบาทห้องเฮามาแล้วพะเยะค่ะ คือว่าเรียกเสด็จแม่สิ เสด็จแม่ เจ้าหลีกหน่อยหลีกไปสิเด็กนี่นะวันนี้แปลกจริงๆราชทายาทตื้อจะมานอนในตำหนักของข้าให้ได้เจ้าว่าถ้าไล่เข้าออกไปตอนดึกๆพรุ่งนี้เด็กนี่ต้องมาโวยวายกับข้าแน่เอาแบบนี้เจ้าไปนอนก่อนนะขอโทษทีมาเจ้าตั้งใจอ่านกลอนถ้าเจ้าอ่านไม่ดีข้าจะปิดม่านซะถ้าเจ้าอ่านได้ไม่ดีคืนนี้ไม่ต้องนอนมาอ่านสิ ร้อนอะไรเสด็จพ่อ เก็บดอกบัวในเจียงหนาน ใบบัวบานสะพรั่งปลาแหวกว่ายดงใบบัว ว่ายไปทิศตะวันออก ว่ายไปทิศตะวันตก นี่ท่าใหม่นี่นาไปเรียนมาจากไหน ทูลฝ่าบาทกระหม่อมเรียนท่านี้มาจากอาจารย์ที่เหอเป่ยบ้านเกิดกระหม่อม ชื่อท่าทุ่ม18 จันอี นี่ถ้าเขาเจ้านี้กดข้อมือลงไป ทั้งแขนของข้าก็อ่อนปวกเปียกไปหมดมารีบสอนข้าเดี๋ยวเข้า พะยะค่ะพะยะค่ะมา ต้องทำยังไงนะ มาทำแบบนี้ แบบนี้ ฝ่าบาท ห้องเฮาประชวรหนัก ห้องเฮาห้องเฮา ฝ่าบาทมาแล้ว หม่อมฉันไม่มีแรงคารวะ ฝ่าบาท เมื่อกี้หม่อมฉันฝันเห็นท่านพ่อมารับ หม่อมฉันใกล้ตายแล้ว เจ้าพักผ่อนมากๆ เจ้ายังสาว เจ้าไม่ตายหรอก หม่อมฉันดีใจ ปราบกบฏสามเจ้าสำเร็จ สิ้นกบฏสามเจ้าแล้ว จริงเหรอ หากไม่ใช่เรื่องน่ายินดีเช่นนี้ หม่อมฉันไม่กล้าปลุกท่านหรอกเพคะ สิ้นกบฏ แต่เป็นอูซานกุ้ยต่างหาก ถ้าหลายปีนี้ไม่มีเขาคอยกดดันเจ้าทางบกทางทะเล เจ้าจะเติบโตได้ยังไง วันนี้ข้าคุกเข่ารอเจ้าอยู่ที่นี่ ก็เพื่อพูดสิ่งนี้ คำพูดของเสด็จย่าข้าจะจดจำไว้
ยินดีกับฝ่าบาทแผ่นดินเป็นปึกแผ่นทุกสิ่งสมหวัง พวกเจ้าพูดได้ดีมากข้าฝันจะรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งส่วนเรื่องอนาคตพวกเจ้าร่วมกันร่างกายนี้เพื่อสันติแด่แผ่นดินไต้หวันถอยขาไปด้านหลังอย่ายึกยักรวบรวมสมาธิไปจุดเดียวอย่าเกรงร่างกายอย่ายิงด้วยมือให้ยิงด้วยใจเพราะจิตใจมั่นคงในฟ้าดินนี้จะเหลือเพียงเจ้าและเป้ายิงมือของเจ้าก็คือธนูพอขยับนิ้วก็จะเข้าเป้าทุกครั้ง เสด็จพ่อท่านให้ข้ายิงเถอะนะ เหลวไหลยืนดีๆไม่หัดเล็งถึงครึ่งปีห้ามยิงแม้แต่ครั้งเดียวเจ้าเห็นเป็นเรื่องสนุกเหรอถ้าหากอยู่สนามรบจริงๆธนูทุกดอกล้วนมีค่าถ้าชอบยิงมั่วจะเป็นนิสัยชั่วชีวิตเจ้าจะไม่มีวันเป็นยอดนักธนูได้ เสด็จพ่อห้าวหาญมาก จะทำให้ได้แบบข้าต้องฝึกอย่างน้อย5 ปีตอนนี้เจะถือคันสอนยังไม่มั่นเลยเวลาขึ้นมาจะยิ่งไม่ไหวไปคุยในศาลาเหลิงเสียง ไม่ยากค่ะ เจ้าเล็งต่อไปนะ ฝ่าบาทกระหม่อมอยากขอให้รัชทายาทหยุดพักให้ยืนอยู่นานแบบนี้คงจะทรมานมาก เรื่องแค่นี้เองตอนเด็กๆข้าเรียนยิงธนูต้องยืนทั้งวันพอกลับไปไหล่ข้าบวมเป่งถ้าเด็กๆไม่ลำบากบ้างพอโตไปเขาจะทำอะไรไม่สำเร็จ พอเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะเป็นคนไร้ประโยชน์ถ้ารักเกินไปก็เป็นการทำร้ายได้ พะยะค่ะรายงานฝ่าบาทพวกกระหม่อมได้ปล่อยข่าวบุกยึดไต้หวันให้เหล่าขุนนางรู้แล้ว คนคัดค้านมากคนเห็นด้วยน้อยไปอย่าง ส่วนใหญ่บอกว่ามีกำลังไม่เพียงพอบางคนก็บอกว่าฮ่องเต้หวังตี้ในอดีตให้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวข้าอยากนิ่งแต่พวกมันไม่นิ่งเอาแต่ก่อกวนเขตแดนทะเลทำยังไงดี พวกท่านทายสิปราบกบฏ3 เจ้าใครดีใจที่สุดใครล่ะแม่ทัพใหญ่ซื้อหลังยังไงล่ะ ตอนข้ามาถึงเจอกับคุณนางที่วัดเป้าเอินเขาบอกข้าว่าพอสิ้นกบฏ3 เจ้าซื้อหลังเมาหนักไป3 วันก็โดดโลดเต้นในสวนบ้านตัวเองร้องเพลงภาษาหมิ่นหนานทำเอาเพื่อนบ้านแถวนั้นตกใจกันแทบตาย ข้าไม่ยอมพบเขาแต่เขาก็ขยันมากยืนเวรทุกวันพอฝึกจิตใจเขาจนดีขึ้นแล้วก็ใช้งานเขาได้ เบียค่ะ
ไม่อย่างนั้นเขาจะแต่พูดว่าจะล้างแค้นให้ครอบครัวใครจะกล้ายกกองทัพให้เขาดูแลล่ะพวกเจ้าอย่าบอกเรื่องนี้กับเขานะคนเก่าแก่ใน8 กองธงได้ยินข่าวอะไรจากตาแก่เหล่านั้นไหมกระหม่อมได้ยินว่าพวกเขาคิดว่าปล่อยไต้หวันเอาไว้เป็นเรื่องที่ดีใครเป็นคนพูดกระหม่อมไม่กล้าตัดสินคนเพราะคำพูดฝ่าบาทเพียงให้กระหม่อมไปสืบข่าวหากความเห็นต่างกันก็จะห้ามหันกันจากนี้ไปใครจะกล้าพูดความจริงอีกล่ะคนที่พูดแบบนี้ไม่มีความรู้แผ่นดินบรรพชนจะไม่ยอมยกให้ใครแม้แต่น้อยตอนนี้ข้ากำลังพูดว่าจะบุกเมื่อไรไม่จำเป็นต้องเถียงกันว่าจะบุกหรือไม่ตอนนี้ข้าอยากรู้ว่าพวกเจ้าคิดยังไงอย่าแตะเขาให้เขาลุกขึ้นมาเองลำบากแค่นี้ยังทนไม่ได้แล้วจะปกครองแผ่นดินต้าชิงยังไงข้าจะบอกให้นะถ้ายืนจนตะวันตกดินไม่ได้วันนี้เจ้าก็ไม่ต้องลุกขึ้นยืนอีกเลยหากใครกล้าขอความเมตตาให้เขาลากไปตำหนักบรรพชนสั่งบอยจนตายทูลฝ่าบาทพวกกระหม่อมตกลงกันได้แล้วต่อให้ไม่ได้รับเบี้ยหวัดก็ต้องพาบ่าวไพร่ทีมยกทัพบุกไต้หวันต้องยึดเกาะไต้หวันคืนมาให้ได้เอาละพวกเจ้าไม่ต้องยกทัพไปรบหรอกข้าจะจ่ายเบี้ยหวัดเหมือนเดิมจะพูดแบบนี้ข้าก็ลำบากใจนะฝ่าบาททรงงานเพื่อแผ่นดินโดยไม่เหนื่อยล้าเลยแล้วก็พวกกระหม่อมจะกล้าพูดอะไรได้ล่ะตั้งแต่รู้ว่าฝ่าบาทจะบุกยึดไต้หวันกระหม่อมก็กินไม่ได้นอนไม่หลับกระหม่อมดูแลกรมกลาโหมอย่างน้อยก็ควรช่วยคิดหาวิธีให้ฝ่าบาทเพื่อไม่ให้ฝ่าบาทต้องเป็นกังวลวันนี้ได้ฟังคำของฝ่าบาทที่แท้ก็มีแผนการนานแล้วต้องมีชัยแน่นอนพวกกระหม่อมจะยังลังเลอะไรอีกล่ะจะบอกว่า ใช่ไม่ว่าจะรบแพ้หรือชนะก็เป็นความรับผิดชอบของข้าสินะ8 กองธงแข็งแกร่งรบทางทะเลครั้งแรกไต้หวันก็อยู่ไกลมากเหล่าขุนนางเกิดความหวั่นเกรงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ฟังดูมีเหตุผลหน่อยมะโลกนี้น่ะไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนขอแค่ตั้งใจแก้ปัญหาก็ไม่ยากแล้วแต่ถ้ามัวแต่อยู่เฉยๆชีวิตนี้ก็จะแก้ไขไม่ได้8 กองธงไม่มีทหารเรือรบในทะเลไม่เป็นแล้วก็เชิญคนมาสอนได้ถ้าเก็บซื้อหลางไว้ก็เพื่อใช้งานตอนนี้ฝ่าบาทกระหม่อมมีความเห็นที่ช่วยให้ฝ่าบาทได้บุกไต้หวันโดยเหล่าขุนนางพูดอะไรไม่ได้อย่ามัวลีลานั่งลงพูดเถอะขอพระทัยฝ่าบาทอีก2 เดือนต่อมาก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาฝ่าบาทสามารถอาศัยเรื่องปราบกบฏ3 เจ้าเรียกเหล่าขุนนางมาฉลองในเมืองในงานเลี้ยงฉลองที่ได้แผ่นดินคืนท่านก็เอาเรื่องยึดไต้หวันมากล่าวถึงในงานด้วยถึงจะอ้อมค้อมแต่ก็สำเร็จแน่ถึงตอนนั้นใครจะกล้าปฏิเสธท่านล่ะจะได้ผลเหรอพระยาค่ะพอเรายึดไต้หวันได้แล้วต้องดูแลตระกูลเจิ้งอย่างดีพระยาค่ะข้าเขียนรายชื่อของกำนันให้เจ้า2 ใบแล้วทางเจ้าทำหายไปในกล่องนั้นมีสอดไว้อีกใบในตำรารวมทวีตู้เศร้าหลินข้ารู้แล้วท่านนี่รอบคอบจริงจะไม่รอบคอบได้ยังไงพวกขุนนางใหญ่ในเมืองหลวงจับจ้องเราอยู่นะผู้ว่าการทุกมณฑลไปอวยพรวันเกิดฮ่องเต้ถ้าก้มหัวน้อยไปทีเดียวจะเป็นเรื่องยุ่งได้ข้ารู้ว่าให้เจ้าไปเป็นการทำเจ้าลำบากแต่กรมลำน้ำมีงานเยอะข้าปลีกตัวไม่ได้เจ้าไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวข้าจะ
จะส่งของกำนันไปทีหลัง อ๋อน้าท่านทำตัวใกล้จะเหมือนแม่ข้าแล้วนะ อยู่ด้วยกันตลอดเวลา เจ้าไปคราวนี้ข้าไม่มีคนคุยด้วยแล้วสิ เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันแล้ว นี่ทำเหมือนลาจากกันเลยนะข้ารับไม่ไหวหรอกกลับไปเถอะ ได้ ดูแลคุณชายรองให้ดี อย่าไปก่อเรื่องในเมืองหลวงล่ะ วางใจเถอะได้เท้า ข้าเสียวหูไม่ได้โมนะ คุณชายรองท่องยุทธภพขาดข้าไม่ได้หรอก ทุกท่านดูให้ดีล่ะ ถึงแม้ข้าจะไปเมืองหลวงครั้งแรก แต่จะไม่ยอมให้กรมลำน้ำเสียหน้าเด็ดขาด คุณชายรองผมร่วงแม้แต่เส้นเดียว ข้ารับผิดชอบเอง ไปละเจ้า เอาละรักษาตัวด้วย เลย กระหม่อมหมิงจู ต้อนรับพระสนมหุ่ยเฟย กลับบ้านเยี่ยมญาติ พระสนมบอกว่านางทราบเรื่องแล้ว ทุกคนลุกขึ้นเถอะ ไปคุยกันข้างใน พะยะค่ะ ท่านลุง องค์ชายใหญ่ท่านสบายดีไหม เราครอบครัวเดียวกัน ถ้าจะพูดแบบนี้กับข้าไปทำไม ไปเถอะ กว่าจะออกจากวังมาอยู่ที่นี่ได้ ไม่ง่ายเลยจริงๆ ได้วันหยุดแค่วันเดียว ไม่รู้ต้องวิ่งไปกี่บ้าน พะยะค่ะ สิ้นกบฏ3 เจ้า ทั้งแคว้นยินดี ฮ่องเต้เลยให้พระสนมกลับบ้านเยี่ยมญาติ เป็นวาสนาของข้าน้อยนัก งั้นข้าก็มีวาสนาไม่น้อยเลยจริงๆ เมื่อกี้ข้าไปบ้านท่านพ่อ เห็นท่านแม่แก่มากจนลุกจากเตียงไม่ไหวแล้ว ลูกสาวอย่างข้า เห็นแล้วอยากจะร้องไห้นะ แต่เจ้าทายสิว่าเป็นไง แม่ข้ากำลังนั่งเล่นไพ่กับคนอื่นอยู่ นางคารวะข้าทั้งที่นั่งอยู่ แต่ไม่พูดอะไรเลย แล้วก็กลับไปเล่นไพ่เหมือน ผู้ เดิ ห ม ญิงแมนจูแก่ๆ ก็เป็นแบบนั้นกันทั้งนั้น เอ้ย วันๆ เอาแต่นั่งเล่นไพ่ ถ้าวันไหนเล่นไพ่ไม่ไหว ก็คงอยู่ไม่ไหวแล้ว นี่เป็นวาสนาของไม่เท่าแล้ว เป็นความเมตตาจากฮ่องเต้ อินทีล่ะ องค์ชายใหญ่เหรอ คงไปเล่นในห้องทำงานข้าแล้ว เจ้านี่พูดเก่งจริงๆนะ ถ้าเขาไปที่ห้องทำงานของเจ้า ข้าก็แทบจุดธูปไหว้พระแล้ว เจ้าเป็นลุงแท้ๆของเขา ควรจะสั่งสอนเขาให้ดี พระสนม แล้วข้าเป็นใครกัน มาบังอาจสั่งสอนองค์ชายใหญ่ ถ้าฮ่องเต้ได้ยินเข้า เขาจะมองข้าอย่างไง นอกจากฮ่องเต้จะดูแลรัชทายาทแล้ว ยังเห็นพวกเราในสายตาด้วยเหรอ เจ้าเป็นลูกแท้ๆทางสายเลือดของเขา ไม่ยื่นมือช่วยเขาด้วยซ้ำ พูดไปก็คงไม่มีใครเชื่อ นอกจากรัชทายาทก็ยังมีพวกพาฝรั่ง ไม่รู้จริงๆว่าเจ้าหมายถึงฮ่องเต้แคว้นไหน พระสนม คือว่า ข้าเป็นคนพูดยังไม่กลัว แต่คนฟังตกใจกลัวซะขนาดนี้ พระสนมโปรดสั่งการ เตรียมจวนไว้พร้อมแล้ว เชิญพระสนมกินมื้อเที่ยงที่นี่ก่อนแล้วกัน ข้านะไม่อยากมาแต่แรกแล้ว แต่อินถี่โวยวายว่าจะมาให้ได้ ท่านพ่อโกรธข้าแล้ว เพราะนานๆจะกลับมาเยี่ยมบ้าน ไม่ยอมอยู่กินข้าวบ้านด้วยซ้ำ ขอบคุณพระสนมที่เมตตา ข้าน้อยจะจดจำใส่ใจ เชิญพระสนมไปจวนด้านในเปลี่ยนเสื้อผ้าพักผ่อน คือว่าข้าน้อยจะไปหาองค์ชายใหญ่ก่อน องค์ชายใหญ่ไม่เจอกันหลายวัน กลายเป็นเซียนไปแล้วเหรอ ท่านลุง ทายซิว่าข้าสวดอะไรอยู่ อะไรเหรอ ข้าเชิญเทพเดินดินมาจากหยุนหนาน เขาเกิดสมัยฮ่องเต้จูหงอู เขาฝึกตนอยู่ที่ภูเขาจีจูมาตล งั้ อน ด เขาก็ต้องมีอายุอย่างต่ำ400 ปีแล้วสิ มิจฉาชีพที่ไหนกัน ท่านเชื่อไปได้ไง เขาฝึกตนทุกวัน ข้าเห็นเขาใช้วิชามากับตา ใช้ได้ผลจริง ๆ นะ อ
3 เจ้าฝ่าบาทควรจะให้ราษฎรพักก่อนหลายๆปี เกาเจียงชุนก็ส่งฎีกามา ไม่เหมาะสมเอาเสียเลย เขาเพียงแต่ต้องการจะเอาใจฝ่าบาทเท่านั้น ตอนนี้เงินในกรมคลังใกล้จะหมดแล้ว หลายๆคนบอกว่าเรื่องไต้หวันเจ้าฟังสิ เจ้าเด็กนี่กรนด้วย หลายวันเนี่ยกระหม่อมตกใจแทบตาย วิญญาณแทบจะหลุดออกจากร่างฝ่าบาทดูสิ เขากินดีอยู่ดี มีเสื้อผ้าอบอุ่น จู่ๆจะล้มป่วยได้ยังไง ขนาดหมอหลวงยังไม่รู้ว่าเขาป่วยเป็นอะไรเฮ้ยมีคนบอกว่า วิญญาณเขาหลุดหายไป มีผีร้ายคอย พูดจาเหลวไหล เขาเป็นรัชทายาทเหล่าเทพคุ้มครอง ผีร้ายที่ไหนจะกล้ารังควานเขาถึงขนาดนี้ เพราะเจ้าพวกคันที่ปากเสียพวกนั้น วันๆเอาแต่เล่าเรื่องผีให้เขาฟังข้าจะเปลี่ยนคันที่ในวังใหม่ให้หมด หาคนใหม่ที่พึ่งพาได้มากกว่านี้ หลายวันนี้ข้าจะนอนเป็นเพื่อนเขา ฝ่าบาท ถ้าเสด็จแม่ของเขายังอยู่ รู้ว่าฝ่าบาททำเพื่อนลูก ไม่นอน2 วัน 2 คืนอยู่เป็นเพื่อนเขา ยอมอดทนนางจะดีใจขนาดไหน แม้แต่กระหม่อมก็ยังนับถือยิ่งนัก พอได้แล้วอย่าเอาแต่ร้องไห้ เป็นผู้ชายแท้ๆ ดูสารรูปสิถ้าจะให้เด็กคนนี้เป็นอะไรไปไม่ได้ วันหนึ่งข้าตายไป แล้วแม่เขาถามข้าเรื่องนี้ ข้าไม่รู้จริงๆ ว่าจะเอาหน้าไปซุกไว้ไหน พะยะค่ะพะยะค่ะ นี่คือกระบี่ของพ่อข้า ข้าเอามันมาวางไว้ข้างๆลูกข้า ข้าไม่เชื่อหรอก ต่อให้โลกนี้มีผีร้าย ข้าก็จะลองดูซิว่า ผีมันจะร้ายกาจหรือกระบี่นี่ร้ายกาจกว่ากันแน่ รู้ไหมว่าทำไมข้าถึงได้อยากยึดไต้หวัน ข้าไม่อยากให้ลูกหลานของข้าชี้หน้าข้าแล้วด่าว่าแผ่นดินที่บรรพชนทิ้งไว้ให้ขาดหายเป็น1 แห่ง ก็เพราะข้า ข้าเป็นพ่อของเขา เจ้าเป็นลุงแท้ๆของเขา เรื่องนี้นะเจ้าเอาไปพูดข้างนอก ให้เยอะๆเข้าไว้ พะยะค่ะพะยะค่ะพะยะค่ะฝ่าบาทตรัสแบบนี้แล้ว กระหม่อมจะไม่คัดค้านเลย แต่ว่าฝ่าบาท ที่ทางฝั่งไทเฮานั้น ท่านต้องเกลี้ยกล่อมนางหน่อย คนแก่บางคนในวัง ยังเชื่อฟังนางอยู่ ข้ารู้แล้ว ไม่ต้องรับใช้แล้วผู้เจ้าไปพักผ่อนให้หมด ขอรับ เจ้าวางเท้าลงก่อน เรามีเรื่องสำคัญต้องคุยกัน เจ้ารู้ไหมว่าอินถีทำอะไรอยู่ ข้าไม่รู้หรอก กำลังรอให้เจ้าบอกข้าอยู่พอดี เจ้าไม่ได้ร่ำเรียน แต่จะปล่อยให้อินถีทำตัวเหลวไหลไม่ได้นะ ถ้าเป็นสมัยฮ่องเต้ฮั่นอูตี้ มีคนใช้ไสยศาสตร์ในวัง จะถูกประหารยกครัว ถ้ายังไม่อยากตายนะ ถ้าข้ากับอินถีถูกตัดหัว เจ้ามีชีวิตอยู่จะมีความหมายอะไรล่ะ ข้าใช้เส้นสายการเมืองถึงมีวันนี้ต่างหาก ข้าช่วยปราบกบฏ3 เจ้า ฮ่องเต้ก็เลยเลื่อนขั้นให้ข้า เจ้าเก่งนักนี่ เราสองแม่ลูกเป็นตัวเกะกะเจ้า ไม่น่ามาเลย เฮ้ยพระสนม พระสนม ดูเจ้าสิ ดูเจ้าสิ พระสนม เราครอบครัวเดียวกัน เราครอบครัวเดียวกัน ถ้าใครเจ็บข้าก็เจ็บด้วย เสียงเกินไป ไม่เห็นต้องทำแบบนี้เลย ทำไมจะไม่จำเป็น แต่งตั้งรัชทายาทมานานแล้ว ถ้าหากอินถีไม่กระโตกกระตาก ยังไงก็ต้องได้เป็นท่านอ๋อง ตอนนี้
ไม่ยอมอยู่เฉยๆเสพสุข เจ้าคิดจะทำอะไร รัชทายาทแค่เด็กไม่มีแม่ ถ้าฮ่องเต้ไม่โปรดปรานเขาจะทำอะไรได้ แต่เท้าสัวเป็นลุงแท้ๆของเขานะ แถมฮ่องเต้ยังให้ความสำคัญกับรัชทายาท เจ้าทำแบบนี้ก็ตุกดัวเสือชัด ใช่ฮ่องเต้โปรดรัชทายาทแต่อินทีล่ะ อินทีก็เป็นลูกเขาเหมือนกัน เขาจะไม่สนใจได้ยังไง ใต้เท้าส่วนหนุนหลังรัชทายาทแต่ลูกข้าก็มีใต้เท้าหมิงหนุนหลังเหมือนกันท่านเป็นลุงแท้ๆของเขาไม่ใช่เหรอ ๆแต่ข้ากำลังเตือนเจ้าให้รอบคอบ เจ้าต้องระวังตัว นี่ ข้าได้ยินว่าฮ่องเต้อยู่ได้อีกไม่นาน เจ้าพูดบ้าอะไรของเจ้าอีก เจ้าไม่รู้เหรอฮ่องเต้จะบุกไต้หวัน ใครพูดกัน ขนาดทหารใน8กองธงยังรู้เลย ทุกคนบอกว่าฮ่องเต้บ้าไปแล้วกำลังสงบสุขอยู่ดีๆ จะให้นั่งเรือออกทะเลไปยึดเกาะเล็กๆนั่น ทหารใน8กองธงสู้รบบนม้าได้ แต่พอขึ้นเรือก็เหมือนปูไม่มีขา ถ้าฮ่องเต้จะบุกไต้หวันจริง หัวหน้าแต่ละกองธงก็จะยึดอำนาจ โถ่เอ้ย เจ้าจะพูดเรื่องนี้ทำไม ไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าเลย ตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องในครอบครัว ตอนนี้เจ้าควรจะไปเกลี้ยกล่อมอินถี ท่านลุง ข้าเข้าใจที่ท่านพูดดี ข้าถามท่านคำเดียว คำเดียวนะ ถ้าหากวันหนึ่งรัชทายาทป่วยตายจริงๆ หลับแล้วไม่ตื่นขึ้นมา กินข้าวแล้วติดคอตาย หกล้มแล้วตาย ท่านในฐานะลุงของข้า จะปกป้องข้าไหม ข้า ข้า ข้าเตรียมเชือกไว้ผูกคอตายแล้ว ถ้าเจ้ายังถามข้าแบบนี้อีก ข้าจะกระอักเลือดใส่หน้าพวกเจ้า จริงๆเลย ฝ่าบาทราชทายาทกำลังตกใจกลัวบางสิ่ง เจ้าอยากถูกย้ายเหมือนกันใช่ไหมตกใจกลัวอะไร เด็กโตป่านนี้แล้วเอาแต่ร้องไห้แบบนี้เจ้าอายบ้างไหมวะให้พ่อดูสิว่าไข้จะลดหรือยัง เอาละดีขึ้นเยอะแล้ว ข้ายังไม่หาย คืนนี้ข้าอยากอยู่กับเสด็จพ่อ เรามาตกลงกันก่อนนะ เจ้าอยู่ในตำหนักของข้าได้ แต่ว่าพอเจ้าหายดีแล้ว เจ้าต้องเขียนบทความให้ข้า ห้ามขี้โกงเชียวล่ะ เจ้าเด็กนี่นะ เอาแต่หลอกข้าอยู่เรื่อย ไปพวกเราสองคนไปหาเสด็จทวดเจ้ากันเถอะ เอารองเท้าเข้ามา พะยะค่ะ เปลี่ยนชุดระหว่างทาง พะยะค่ะ พวกเขาถึงได้คัดค้านกันหมด ข้าเกลี้ยกล่อมพวกเขาไม่ได้ ไม่มีหนทางเลย และจะทายาทป่วยมาหลายวัน ข้าเอาแต่คิด แต่ก็คิดอะไรไม่ออกเลย ร้อนใจเหรอ ข้าร้อนใจมาก ตาเจ้าคล้ำไปหมดแล้ว กลับไปพักผ่อนเถอะ รัชทายาทจะกินข้าวที่ตำหนักข้า จะจดจำหน้าของเจ้าไว้ก่อนคำพูดทุกอย่างของข้าแปลให้เขาฟังให้ครบ ใส่หัวไป ก็เพียงพอให้เจ้าตายได้แล้ว แถมยังต้องให้พวกเจ้าเดินทางมาไกล เพื่อช่วยเป็นกังวล เราได้ยินว่าฟาบาทเพิ่งจะสู้รบทางใต้ กับท่านอ๋องทั้งสามเสร็จสิ้น ตระกูลเจิ้งในไต้หวันยังคงนับถือราชวงศ์หมิงเหมือนเดิม ดินแดนของท่านเต็มไปด้วยภัยพิบัติ เรื่องแคว้นของข้า ไม่ต้องการให้คนอย่างพวกเจ้ามาแทรกแซง อย่างแรก แค่การที่เจ้าพูดจาโอหังแบบนี้ต่อหน้าข้า ก็เพียงพอให้เจ้าตายได้แล้ว เรามีสำนวนโบราณว่า สองทัพสู้กันไม่สังหารทูต ข้าจะจดจำหน้าของเจ้าไว้ก่อน คำพูดทุกอย่างของข้าแปลให้เขาฟังให้ครบ ใส่หัวไป
นนางให้มา ไม่เห็นจะมีชื่อเจ้าเลย ทูลฝ่าบาท กระหม่อมไม่ได้เป็นขุนนาง ทางกรมราชการเลยไม่รู้ ระหว่างทางมัวแต่ชมทิวทัศน์ทำให้ฝ่าบาทเป็นกังวล เจ้าไปทำงานหนักมานานยังเหมือนบัณฑิตไม่เปลี่ยนมาเจ้าลุกขึ้นพูดเถอะเจ้านั่นทำข้าโมโหจนหัวหมุนไปหมดแล้วเอาเถอะอย่าพูดถึงมันเลยสุขภาพจิ้นฝูเป็นไงบ้าง เพราะบารมีฝ่าบาทแต่เท้าจิ้นสบายดีมากเขากำลังนำของกำนันมาให้ฝ่าบาท อีกไม่กี่วันก็มาถึง ดี ฮ่องเต้คิดจะบุกยึดไต้หวัน ถ้าเกิดเรื่องแม่น้ำผิดพลาดขึ้นมาแม้แต่น้อย จะไม่เป็นการดีต่อฮ่องเต้ เรื่องนี้ เจ้าจะต้องเอาไปบอกเต้เท้าจิ้นนะ แล้วฮ่องเต้จะยกทัพไปเมื่อไหร่ล่ะ ข้าอยากจะหาที่สงบฝึกกองทัพเรือ ทะเลสาบหงเจ๋อทำได้รอแต่เท้าจิ้นมาถึงข้าจะคุยกับเขาเอง การขนส่งค่อยๆฟื้นฟูแล้ว แต่จะทำให้ลำน้ำสะอาดสร้างเขื่อนผันน้ำอย่างน้อยต้องใช้เวลา2 ปีฮ่องเต้เคยรับปากว่าปราบกบฏ3 เจ้าเสร็จจะเพิ่มเงินให้กรมลำน้ำปีละ1 ล้านตำลึง น้องข้าเอ๋ย เจ้าอย่าฝันหวานเลยถ้าว่านะ สงครามนี้ไม่จบสิ้นหรอก ปราบกบฏ3 เจ้า ฟื้นฟูพื้นที่ใช้เงินทียังกับน้ำทะเลลึก ตอนนี้ยังต้องสร้างเรือรบ ฝึกกองทัพเรือ ใช้เงินอีกเท่าไหร่ไม่รู้ ถ้าข้าเป็นเจ้า เรื่องนี้นะข้าจะไม่พูดถึงเลย แล้วข้าจะทำยังไงดี ตานน่ะก่อกวนเผ่าเคอชิน ส่วนอีกด้านยังทำเป็นส่งของกำนันให้ฮ่องเต้ทำอะไรพวกมันไม่ได้แต่ยอมปล่อยพวกมันไปก่อน แต่เจ้าคิดว่าฮ่องเต้จะยอมทนกับเรื่องนี้ได้นานแค่ไหนล่ะ ก็ไม่ทำให้ฮ่องเต้เป็นห่วงเรื่องแม่น้ำก็แล้วกัน เราจะเอาชนะอุปสรรคภายใน2 ปี รับรองขนส่งราบรื่น ไม่ได้เรื่องจริงๆ กรมลำน้ำได้เงินใช้ปีหนึ่งตั้งเยอะ แต่ของขวัญที่ได้เท้าจิ้นให้ฮ่องเต้ พี่ใหญ่ คารวะใต้เท้าเก่า เจ้าทำอะไรทำไมทำตัวแบบนี้ล่ะ เฮ้ย เขาเนี่ยพักนี้ทำตัวแบบนี้ตลอด หลายวันนี้ข้าศึกษาตำราโบราณ เก่งมากเลยเก่งดีมากเลือก2 ไม้สิ ผลไม้เลือกใหญ่ๆขอบคุณคุณชายรองมาคุณชายรองคืนนี้พวกเราไปวัดหลงฝู กินให้ท้องแตกเลยเถอะ แต่เรื่องกิน เจ้าเป็นใคร ถือดาบไล่ล่าคนในเมืองหลวง ไม่เห็นหัวกฎหมายเหรอ เจ้าอย่ามายุ่งหนีไปเด็กบ้านี่ขโมยเงินข้า เจ้ามานี่เลย ขโมยไปเท่าไหร่ ถามมันสิ ข้าเปล่านะ ถ้าไม่ทันรู้ตัว มันเอาเงินจากเอวข้าไปแล้ว เอาเงินไปแล้วรีบไปซะอย่าทำหายล่ะ ไปแล้ว จุดเด็กบ้านี่ อีกไปสิ อีกไป วางดาบลงซะ เจ้าถ้าไม่วางสักอย่างจะทำไม ใครบ้างมาก่อเรื่องที่นี่นะจับไปที่กระไม่หมดเลย จับเราทำไม พวกเราไม่เกี่ยวด้วยนะ เราท่านแท้ๆคราวนี้อดกินของอร่อยเลย อย่ามายุ่งกับข้า ข้าหิว อยากกินเครื่องในทอด เร็วเข้า เปิดประตู รีบเปิดประตู เร็วๆสิใต้เท้า ท่านเป็นคนดีมีเมตตาข้าต้องขออภัยด้วย รีบแก้มัดให้ใต้เท้าสิ เร็วเข้า ข้าถามอะไรหน่อยสิ ท่านถามมาได้เลย เจ้าพวกมองโกนั่นได้หรือยัง พวกมันหนีไม่รอดหรอก กองพันทหารออกโรงแล้ว ตำหนักซุ่นเทียนดูแลยังไงอะปล่อยให้พวกมันมาแกว่งดาบข้างถนนได้ คนพวกนี้น่ะ พอจับตัวแล้วยังไม่ทันถึงตำหนักซุ่นเทียนก็มีคนมาเอาตัวไปแล้ว เร็วเข้า เอาข้าวของใต้เท้ามาคืน ใต้เท้า รถม้าเราอยู่ข้างนอกแล้ว
ทูลฝ่าบาทเอาละข้ารู้แล้วไม่ต้องรายงาน ไปตายซะเถอะ เจ้าว่าไงนะปลดโซ่ให้มันซะ เก๋อหลงห้องเต้ถามอะไรเจ้าก็ตอบตามความจริงห้ามปิดบัง ข้าบอกก็ได้ ท่านขาน พวกเรานักรบมองโกไม่เคยพูดโกหกหรอกเจ้าไปตายซะเถอะ อยู่ต่อหน้าฝ่าบาทแล้วยังไม่รู้ที่ต่ำที่สูง ถ้ายังพูดอีกข้าจะตัดหัวเจ้า เจ้าไม่ใช่ผู้กล้า ไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้ เก๋อหลงข้าถามหน่อยเจ้ารู้ไหมที่นี่ที่ไหน เจ้าปล่อยให้ลูกน้องเจ้ามาก่อกวนในเมืองหลวงทำร้ายเจ้าหน้าที่ เจ้าจะก่อกบฏเหรอ ท่านขาน ไม่ใช่แบบนั้นนะ ข้ารู้ว่านี่คือเมืองหลวงของท่าน แต่ว่าเจ้านายของข้าท่านขานเกอตามีคำสั่งให้ข้ามาส่งของกำนัน คิดไม่ถึงว่าจะเจอท่านหลบหนีเผ่าทูชิตข้าถึงได้ฆ่าคนส่วนเรื่องเป็นเจ้าหน้าที่หรือไม่นั้นข้าไม่รู้หรอก ข้าไม่รู้ ไม่ต้องเกรงใจ เมื่อ300 ปีก่อน เมืองหลวงนี้เคยเป็นของราชวงศ์หยวน ย้อนไปอีก400 ปีเผ่านีเจินบรรพชนของข้ายังพ่ายแพ้พวกเจ้าอยู่เลย ที่พวกเจ้าฆ่าคนในเมืองหลวงไปทั่ว ก็เพราะสาเหตุนี้ใช่ไหม ท่านขาน ข้าบริสุทธิ์นะ ข้าจงรักภักดีต่อท่าน ข้ากับเหล่านักรบล้วนภักดีต่อท่านขาน ท่านขานโปรดเห็นแก่ที่เราล้วนเป็นนักรบแห่งทุ่งหญ้าอภัยโทษให้พวกเขาด้วยเถอะ ฆ่าพวกมันไปหมดแล้ว ฮะ จะเอาหัวของพวกมันไปหาเก๋อตาเถอะ ท่านขาน ถ้าหากเป็นแบบนี้ เกรงว่า จะเกิดสงครามได้ งั้นเหรอ ข้าปราบอูซานกุ้ยได้กำลังคิดว่ากองทัพ70,000 นายจะเอาไปทำอะไรดี เจ้าไปบอกเจ้านายของเจ้าด้วยนะ บอกเขาให้ครบทุกคำด้วยแหละ คือ แล้วก็ถ้าหากมีใครฆ่าคนตามใจในซุงกาขานเก๋อตานกับพวกเจ้า จะไม่สนใจเลยหรือไง ข้ากำลังปกป้องเจ้า แล้วก็หวังดีต่อเก๋อตานด้วย ทุกคนต้องรักษาชื่อเสียง ใช่ไหมล่ะ ใช่ ใช่ เจ้าคือคนของทักเซปาใช่ไหม ตัวจี้คิดว่าเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับเก๋อตานและแบ่งทุ่งหญ้าผืนใหญ่ให้เจ้า เป็นความจริงหรือเปล่า เป็นความจริงขอรับ ตอนแรกจะเป็นแค่ผู้บัญชาการ แต่ตอนนี้จะทำงานให้เก๋อตาน มาทำงานในเมืองหลวง แถมยังทำงานพลาด จะไม่กลัวว่ากลับไปแล้วทุ่งหญ้าที่เจ้ามีอยู่ จะโดนยึดไปเลยจะรู้สึกขุ่นเคือง ใช่ไหมล่ะ ขอรับ ท่านขานโปรดช่วยข้าด้วย ท่านขานโปรดช่วยข้าด้วย ข้าจะแต่งตั้งเก๋อตานเป็นขาน เจ้ากลับไปบอกเก๋อตานว่าอย่าเป็นศัตรูกับราชสำนัก แล้วเขาจะได้ประโยชน์ ข้าจะเพิ่มราชโองการ ให้เก๋อตานคืนทุ่งหญ้าให้เจ้า เป็นลูกผู้ชายยังรักษากิจการครอบครัวไม่ได้ จะเป็นนักรบได้ยังไง ขอบคุณท่านขาน ขอบคุณท่านขาน ให้ผ้าไหม1,000 ม้วนกับเก๋อหลง เอากลับไปเป็นของขวัญ ส่วนของกำนันจะเก๋อตาน ค่อยว่ากัน ไปเลยค่ะ ขอบคุณท่านขานที่ไว้ชีวิต ขอบคุณท่านขานที่ไว้ชีวิต ฟาบามีคารมดีนัก แค่แป๊บเดียวก็ทำให้เขายอมสยบได้แล้ว ข้าเป็นคนชอบเอาชนะ ข้ารู้ดีว่า
ว่าเก๋อตาลจะก่อกบฏข้ายังยอมยิ้มให้เขาลูกน้องเขาฆ่าคนในเมืองหลวงข้ายังต้องให้รางวัลเขา แบบนี้คารมดีตรงไหน ความหมายไม่ต้องกังวลด้วยกำลังพลตอนนี้จะปราบเก๋อตาลก็เหลือเฟือไปอย่าง สยบทิศหรดีต่อด้วยทิศพายัพนี่คือนโยบายหวังว่าเก๋อตาลจะเข้าใจความลำบากใจของข้าเขาไม่ก่อเรื่องอีกข้าก็ไม่จำเป็นต้องยกทัพ นายท่านนี่คือของกำนันจากใต้เท้าเย่ผู้ว่าการกวางตงและกวางซีแล้วก็กล้องส่องทางไกลจากพวกยุโรปรวมถึงเหรียญทองที่สลักตรากษัตริย์ของพวกเขาแต่เท้าหาผู้ว่าการหูกวางบอกว่าคราวนี้กระทันหันมากเลยไม่มีเวลาเตรียมของกำนันชั้นเลิศใดๆให้นายท่านเขาก็เลยเลือกทองคำชั้นเลิศ50 คู่ในตระกูลมามอบให้ใต้เท้าแทน พาชิงเซิงเหรอมีสมบัติในตระกูลด้วยเหรอเขาเคยเป็นคนรับใช้ในกองธงเหลืองคนเลี้ยงม้าเป็นผู้ว่าการหูหวางได้2 ปีมีทองให้ข้าแล้วเหรอเนี่ย เพราะใต้เท้าคอยช่วยเหลือเขาดัดสิ เอาทองพวกนี้ไปหลอมซะไปที่นอกเฉียนเหมือนร้านทองหงฟ้าให้หลอมเป็นทอง10 แท่งหนักแท่งละ4 ชั่งพอสลักตราอายุยืนลงไปด้วย ท่านจะให้ฝังเพชรหรือหยกลงไปด้วยไหม ไม่ต้องฝังเลยไม่ต้องฝังเลยจะเรียบง่ายก็เรียบให้สุดอย่าไปทำตัวฟู่ฟ้าเหมือนคนอื่นๆตอนห้องเต้ปูนบำเหน็จให้พระสนมหรือองค์ชายพอพลิกทองขึ้นมาดูด้านหลังสลักว่าด้วยความเคารพจากหมิงจูโอ้โหคิดดูสิว่าข้าจะได้ประโยชน์แค่ไหนไม่เสียทีที่ข้าทุ่มเทไปถึงขนาดนี้ใช่คำพูดเหล่านั้นสำคัญมากนายท่านช่างมีความรู้จริงๆขนาดให้ของขวัญจะมีหลักการถึงขนาดนี้ ความรู้ข้านะมากกว่าสัวถูไม่รู้ตั้งกี่เท่าแต่ถ้าเทียบกับเกาเจียงชุนข้ายังสู้เขาไม่ได้เขามีวิธีเอาใจฮ่องเต้ทุกวันแต่ข้าไม่สนใจหรอกของกำนันคราวนี้ไม่มีใครให้เยอะเท่าข้าแน่เกาเจียงชุนจะลีลาแพรวๆแค่ไหนเขาก็ไม่มีทองเยอะแบบนี้หรอก แน่นอนอยู่แล้ว ฮ่องเต้นะชอบภาพวาดของตงเซียงกวงส่งของพวกนี้ไปให้เขาพรุ่งนี้ไปบอกทุกร้านที่หลิวหลีฉางว่าข้าเหมาภาพวาดของตงเซียงกวงหมดจ่ายให้ไม่อั้นขอแค่เป็นของจริงถ้าใครกล้าหลอกข้าจะถลกหนังมัน ขอรับ แล้วก็ลองไปถามดูว่าสัวถูจะให้อะไร ขอรับนายท่านข้าบอกพวกนั้นว่าถึงท่านจะประจำอยู่หอสมุดใต้ เป็นมหาบัณฑิตตำหนักเป่าเหอแต่ท่านก็มือสะอาดดั่งน้ำใสไม่มีกิจการหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองไม่เหมือนพวกคุณนางท้องถิ่นที่หาเงินได้เยอะขนาดนี้หรอกพวกเขาเป็นคนสนิทของท่านทั้งสิ้นเรื่องของกำนันให้ห้องเต้ถ้าทำให้เจ้าเท้าสวดเสียหน้าทุกคนก็จะเสียหน้ากันหมดดีพอแล้วเจ้าพูดได้ดีบอกพวกมันไปแบบนี้แหละหลายปีมานี้ข้าละเว้นบ่าวไพร่ไปไม่น้อยแต่ละคนเลื่อนเป็นหมาป่าจอมละโมบจ้องแต่จะหาเงินเข้ากระเป๋าจนชาวบ้านเขาบ่นกันละงมไปหมดส่วนข้าน่ะก็ยังมือสะอาดเหมือนเดิมพอฮ่องเต้ถามมาข้ารู้สึกละอายใจเหลือกเกินเอาเถอะพวกมันเคารพข้าด้วยของกำนันมากๆข้าก็จะได้ให้ฮ่องเต้ได้เยอะๆแบบนี้ข้าก็มีสง่าราศีแล้วแต่เท่าอาบอกว่านายท่านอยากจะให้อะไรเขาจะจัดการให้เองท่านทำรายการมาเขาจะได้รีบไปจัดการเรื่องภาพวาดของโบราณเราก็ไม่ชำนาญก็เหมือนเอาเงินไปถมครองถ้าดันไปได้ของปลอมข้าน่ะยังไม่เป็นไรแต่ว่ารัชทายาทจะเสียหน้าเอาได้ท่านวางใจเถอะทั้งหมดล้วนเป็นของแปลกใหม่จากพวกฝรั่งเหรอท่านดูนี่สินี่เรียกว่านาฬิกานกพอครบชั่วโมงนกกุ๊กกูจะออกมาร้องเหรอร้องว่าอะไรเอาคือร้องเงี้ยกุ๊ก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 ร้องแบบนี้นี่
ามเขาดูว่าถ้าจะทำให้มันร้องว่าทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญได้ไหม อะโถเอ้ย เรื่องนี้ข้าน้อยไม่รู้จริง ๆ นะ เอาเหรอ ข้าจะไปถามพ่อค้าที่ขายของฝรั่งแล้ว เดี๋ยวกลับนี่ก่อนเจ้าไปบอกเขา ถ้าหากเขาทำให้ฮ่องเต้ร้องเสียงแบบนี้ได้ ไม่ใช่ถ้าทำให้น้องกุ๊กกูเนี่ยร้องได้ว่าทรงพระเจริญข้าจะมอบตำแหน่งขุนนางให้กับเขา ทั้งสองท่าน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย พวกท่านเห็นไหม รถของกำนัน20 คัน นี่พวกท่านมีความรู้มาก เคยเห็นภาพแบบนี้ไหม นี่จินจือหยวนก็มาด้วยทำเอาขุนนางคนอื่นๆดูหม่นหมองไปเลย หลายปีก่อนเขาถูกคุมตัวมาเมืองหลวงก็เพื่อที่จะประหารเขาแต่เพราะเขาเป็นคนมีวาสนา เลยรอดพ้นเคราะห์มาได้ ข้าหลวงลำน้ำร่ำรวยที่สุดแล้ว ภายในปีเดียว ได้เงินตั้ง3 ล้านตำลึง ได้ตกวันละ10,000 ตำลึงนี่ถ้าเจ้ามีเงิน10,000 ตำลึง เจ้าจะใช้ยังไงบ้าง ให้ตายสิ ข้าคงกังวลตายเลย ด้วยสิ แต่เท้าจิ้นน่ะวันๆเอาแต่ทำหน้าเครียด ก็เพราะคิดว่าจะใช้เงินพวกนี้ยังไงดี เฮ้ย ใช้ไม่หมดหรอก นี่คือชะตาลิขิต ดูสิ ทุกของคนรวยเนาะ ฝ่าบาท จิ้นฝู่ขอเข้าเฝ้าพะเยะค่ะ โอ้ จิ้นจือหยวนมาแล้วเหรอ เล่นค้างไว้ก่อนแล้วกัน พอพบเขาแล้วข้าค่อยกลับมาเล่นต่อ ฝ่าบาท ไม่ต้องค้างไว้หรอก ท่านชนะกระหม่อมไป1 เบี้ยแล้ว เปลี่ยนชุด ไปที่ศาลาซีหนวน พะเยะค่ะ ข้าฝากสืบข่าวด้วยนะ จิ้นจีหยวนเข้าเมืองคราวนี้ ก็เอาของกำนันอะไรให้ฮ่องเต้ ขอบคุณใต้เท้าเก่า ขอบคุณใต้เท้าเก่า 20 คันรถเลย ได้ยินว่าหนักมาก สะเทือนไปถึง9 เมืองรอบข้าง ว่าใต้เท้าจิ้นกังวลทุกวัน เพราะต้องใช้เงินวันละ10,000 ตำลึง ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดี จิ้นฝู่ข้าหลวงลำน้ำเข้าเฝ้าได้ กระหม่อมจิ้นฟูถวายบังคมฝ่าบาท สิ้นกบฏ3 เจ้า น่ายินดียิ่งนัก ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นปีหมื่นปี มาเงยหน้าขึ้นเถอะ ขอพระทัยฝ่าบาท เจ้าดูไม่แก่ลง แต่ดูดำลงไป ทำไมตาเจ้าบวมล่ะ ตลอดทั้งปี เจอกับลมแม่น้ำกระหม่อมชินแล้ว ปีที่แล้วมีคนให้ฝักต้นตะกะแตนพึ่งมา บอกแก้รอยคล้ำได้ แต่ไม่ได้บอกวิธีใช้มา กระหม่อมเลยเอาไปต้มกิน รสชาติเป็นยังไง ไม่มีอะไรพิเศษ แค่รู้สึกว่ามันแข็งไปหน่อย สิ้นกบฏ3 เจ้า ข้ารู้สึกดีมาก แต่ก็ต้องขอบคุณเรื่องแม่น้ำเหลือง ขนส่งเสบียงมาหลายปี ไม่เคยราบรื่นขนาดนี้มาก่อน หลายปีนี้ข้าคิดถึงเจ้ามาตลอด ได้ยินว่าเจ้าลงน้ำเอง เพื่อตรวจสอบเขื่อนแต่ละแห่งด้วยตนเองลำบากเจ้าแล้วจริงๆ พระคุณ
คุณของฝ่าบาทที่มีให้กระหม่อมแม้กระหม่อมตายก็มีอาจตอบแทนได้หมดคำว่าลำบากนี้กระหม่อมรับไว้ไม่ได้หรอกตั้งแต่เป็นข้าหลวงลำน้ำถ้าไม่ได้ลงเขื่อนสัก3 วันก็ไม่สบายใจรู้สึกร่างกายเหยียดยืดได้ไม่เต็มที่เดินตรวจไปเรื่อยๆทีละมณฑลตรวจสอบเขื่อนทุกแห่งพอนอนกลางคืนถึงจะสบายใจลุกขึ้นเถอะขอพระทัยฝ่าบาทดูมือเจ้าสิเหมือนมือขุนนางที่ไหนล่ะเจ้าทุ่มเททำงานไม่ต้องพูดชมตัวเองหรอกมือคู่นี้มันบอกไว้ชัดเจนแล้วตอนนั้นข้ายังเคยเกือบประหารเจ้าข้าโชคดีจริงๆที่ได้ขุนนางดีๆ ทั่วล่านี้ล้วนมีผู้จงรักภักดีหากฝ่าบาทปฏิบัติกับพวกเขาเช่นเดียวกับกระหม่อมได้ย่อมมีผู้ภักดีรับใช้ท่านเสมอแน่เจ้าพูดถูกมาเอาละไม่พูดแล้วมาเล่าให้ข้าฟังสิลูกเจ้าที่ทำงานอยู่แม่น้ำเป็นยังไงบ้างเขาสบายดีไหมแต่งงานแล้วหรือยังลูกกระหม่อมยังไม่แต่งงานกระหม่อมให้ลูกชายช่วยงานที่แม่น้ำเพราะการสั่งของเข้าออกเกิดการยักยอกกันเยอะอย่างใช้ของไร้คุณภาพหักส่วนต่างกระหม่อมให้เขาดูแลเรื่องนี้ถ้าเขากล้าละโมบกระหม่อมจะหักขาเขาเจ้าเข้มงวดกับลูกเจ้ามากไปละมั้ง ข้าหมายความว่าข้าจะมอบตำแหน่งให้เขาจากนี้เวลาทำอะไรจะได้สะดวกขึ้นมากฝ่าบาทขอบพระทัยฝ่าบาทอย่ามากพิธีเลยข้ากำลังคิดว่าหากมีวันหนึ่งเขาแต่งงานไปแล้วสินสอดของเขาข้าจะเตรียมให้เจ้าเองถ่ายทอดความรู้เรื่องแม่น้ำให้เขาจะได้มีคนดูแลแม่น้ำตอนลูกข้าขึ้นเป็นใหญ่ข้าเองก็ละโมบเช่นกันข้าจะบอกความจริงให้เจ้านะนี่ก็เป็นความปรารถนาของไทเฮาด้วยเจ้าห้ามปฏิเสธเลยขอบพระทัยฝ่าบาทฝ่าบาทไทเฮาส่งหม้อไฟหัวปลามาให้เพื่อต้อนรับใต้เท้าจิ้นวันนี้ฝ่าบาทจะเสวยที่ไหนดีตั้งโต๊ะที่นี่เลยแล้วกันข้าจะกินไปนั่งคุยไปกับจิ้นฝูพะเยะค่ะวันนี้ไม่มีใครมาพบแล้วใช่ไหมถอดรองเท้ามาฝ่าบาทคว้างไม่โดนนะเอามาอีกเดี๋ยวเข้าคว้างไม่โดนใช่ไหมไม่โดนเหรอถวายบังคมฝ่าบาทเฮ้ยเจ้าจอมโหดนี่แอบเข้ามาแบบนี้เจ้ายังไงจะรอบสังหารข้าเหรอฝ่าบาทมีกล้าฝ่าบาทยอมแล้วต้องทำยังไงยอมแล้วข้าสั่งให้เจ้าลุกแล้วเหรออย่าตามข้ามานักนี่คุกเข่าไปแบบนั้นแหละผ่านเราก็ได้จะทำอะไรฝ่าบาทกระหม่อมยังพูดไม่จบเลยฝ่าบาทจะไปไหนข้าจะไปเล่นมวยปล้ำกระหม่อมไปด้วยให้หัวหลุดซะเดี๋ยวนี้เหลือหัวไว้บ้างอยากเล่นมวยปล้ำใช่ไหมได้ข้าจะพาเจ้าไปข้าจะได้สั่งสอนเจ้าสมั่งพะยะค่ะนี่รองเท้าเอาบน
เตรียมของขวัญอะไรให้ท่าน ถ้าท่านทายถูก ท่านต้องดีใจมากแน่ๆ ถ้าไม่ทาย อ้าว เจ้าจงรีบชดเชยครั้งที่ว่างเปล่าให้ข้า เงินหลายล้านตำลึงเลยนะ ใครอยากได้ของขวัญของเจ้ากัน แหมท่านจะเห็นแก่เงินสิเดี๋ยวสิ งั้นแบบนี้ท่านให้กระหม่อมอยู่ที่เดิม5 ปี ได้ข้าจะให้เจ้าอยู่ที่เดิมจนตายเลย โอ๊ยขอบพระทัยฝ่าบาท หน้าไม่อาย ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว อย่าคิดว่าข้าไม่รู้นะว่าเจ้าทำให้ข้าชื่อเสียอยู่ข้างนอก ดูสภาพร่างกายเจ้าสิปวกเปียกแล้ว ฝ่าบาท ถ้าไปฟังใครพูดมา กระหม่อมทำตามกฎเสมอแหละ ต้องให้ท่านได้ชนะก่อนเล่นมวยปล้ำกันมาแต่เด็ก พลังของกระหม่อมฝ่าบาทจะไม่รู้อีกหรือ ข้ายังรู้ว่า เจ้าไม่ทำตามราชองค์การทำตัวเหิมเกริมในพื้นที่ของเจ้า เรื่องแม่น้ำเจ้าก็ยังจะยุ่ง เงินส่วนตัวของข้าเพื่อชดเชยชาวบ้าน เจ้าก็ยังจะกล้ายัดเข้าปากตัวเอง เงินทุกแห่งใต้ล่านี้จะต้องเข้ากระเป๋าเจ้าหมดใช่ไหม มีแต่เรื่องดีทั้งนั้น มาสิคว่ำเลย เอาแรงเลยนะ แรงสุดมีแค่นี้แหละ ฝ่าบาท เอาอีกที ฝ่าบาทจะไปฟังข่าวลือคนถอยท่านรู้ไหมจิ้นฟูกับเฉินหวงนั่นนะไม่สิกระหม่อมไม่ชอบเจ้า2 คนนั้นมากจริงๆนะทำบ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะคิดว่าตัวเองฉลาดเมื่อกับของจื้อกระหม่อมจะบอกให้โดยเฉพาะเจ้าเฉินหวงเขาพูดคำจาปากกล้ากว่าจิ้นหูอีก ถ้ากระหม่อมไม่สั่งสอนบ้าง มันจะไม่รู้ว่าไตรล่านี้เป็นของใครนะ ใต้ล่านี้เป็นของเจ้าเลย ไม่ใช่เป็นของท่านแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด เป็นของประชาชนของเรา พวกเขาสละเลือดเนื้อกว่าจะแลกมาได้ใช่ไหมล่ะเจ้า2 คนนั้นเป็นใครกันคิดว่าตัวเองใหญ่นักหรือไงหน่อยด้วย โอ้ย พูดมา จะยอมแพ้ปะ ยอมแล้วพะยะ ในเมื่อจะพูดแบบนี้เจะอย่าไปเจียงซูและเจียงซีเลยข้าให้เวลาเจ้า1 ปี ชดเชยเงินที่ขาดไปให้ข้า จากนั้นเจ้าก็รีบกลับมาที่กรมภายในฝ่าบาทกระหม่อมทนดูไม่ได้หรอกพะยะค่ะ เจ้ามีดีแต่ไถเงิน เจ้าทำงานแม่น้ำหรือประวัติศาสตร์ได้ไหมบอกข้ามาสิ ฝ่าบาท คือว่าท่านจะย้ายกระหม่อมกลับมาก็ได้ กระหม่อมจะช่วยเฝ้าบ้านให้ท่าน คนพวกนั้นจะได้ไม่มาหลอกท่านฝ่าบาทกระหม่อมถามอะไรหน่อยสิ ท่านจะบุกไต้หวันจริงเหรอ จะไปฟังใครพูดเหลวไหลมาจากไหนเอ้าทุกคนลือกันให้แซดเลยกรมกลาโหมส่งคนไปเจียงซูเจียงซีเพื่อตามหาช่างที่สามารถต่อเรือได้ คนทั้งเมืองพากันร่ำไห้ ใครพากันร่ำไห้ ก็พวกเด็กๆที่กลับมาจากปราบกบฏ3 เจ้าไง พวกเขาพากันอ้อนวอนกระหม่อมว่าพอเจอฝ่าบาทแล้วช่วยบอกฝ่าบาทว่าให้พวกเขาได้ตายบนหลังม้าแบบนั้นไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าให้ตายในทะเลโดนปลากินแม้แต่ศพก็หาไม่เจอ เรื่องนี้นะทำไม่ได้หรอกใช่ไหมพะยะค่ะ แล้วเจ้าว่ายังไง กระหม่อมเห็นว่าควรจะเป็นแบบนี้คือว่าฝ่าบาทถ้าเพิ่งปราบกบฏ3 เจ้าเสร็จ จะไปรบอีกไม่ได้ อีกอย่างคนแมนจูขึ้นเรือก็เมาเรือ แถมยังต้องข้ามน้ำข้ามทะเล แบบนี้มันบ้าชัดๆกระหม่อมบอกพวกเขาว่าทำใจให้สบายได้เลยยังไงก็ไม่มีทางได้รบหรอกสายตาคืนนี้ เอาฝ่าบาท ข้าจะพูดแค่ครั้งเดียว ถ้าเจ้ายังพูดจาเหลวไหลอยู่ข้างนอกนั่น แล้วรู้มาถึงข้าแล้วก็ ข้าจะตัดลิ้นเจ้าเป็นคนแรก เดี๋ยวนะท่านเอาจริงเหรอโอ้เจ้าดูแม่
ทัพใหญ่ซื้อหลางสิ แค่ยืนเฉยๆ ก็ดูทรงพลังแล้ว คารวะใต้เท้าสัวคารวะใต้เท้าหมิง ในที่สุดเขาก็เฝ้ารอมาได้จนถึงวันนี้นี่เขาคงคิดว่าฮ่องเต้จะบุกไต้หวันในอีกไม่นานแล้วแต่เจ้าดูหน้าเขาสิทำหน้าบึ้งยังกับไปติดหนี้ใครมา แบบนี้เรียกว่ายิ้มทีแม่น้ำใส เป็นถึงแม่ทัพใหญ่ ยิ้มง่ายๆไม่ได้หรอกเนี่ยเจ้าดูข้านะ แม่ทัพซื้อ ใต้เท้าสัวมีอะไรให้รับใช้ งานของเจ้ามาแล้ว วันนั้นข้าได้ยินฮ่องเต้ตรัสว่าจะว่าไปซื้อหลานยังดื่มเหล้าจนเมาทุกวันเลยเหรอฮะข้าใกล้จะบุกไต้หวันอยู่แล้ว คือใต้เท้าแล้วยังไงต่อ กงข้ามีเรื่องสำคัญจะทูลฮ่องเต้ฟาบาทฟาบาทฟาบาทสิ้นกบฏ3 เจ้า แค่เงินที่ใช้ฟื้นฟูก็มหาศาลแล้ว ยังไม่ทันจ่ายเงินให้ทหาร ที่แม่น้ำก็ใช้เงินถึงขนาดนี้ฟาบาทจะสร้างโรงงานอาวุธที่ประตูฉงหวนอีกใช้เงิน 1.5 ล้านตำลึง ยังให้กรมโยธาสร้างเรือรบอีก ราชองค์การนี้กระหม่อมไม่กล้ารับไว้หรอก กระหม่อมได้ยินว่าท่านจะบุกไต้หวันอีก จะเอางบประมาณส่วนนี้มาจากไหน กระหม่อมคุยกับขุนนาง6 กรมแล้ว พวกเขาให้กระหม่อมมาทูลต่อฝ่าบาท ว่าเราหมดหนทางแล้วจริงๆ ไม่มีหนทางแล้ว เจ้าใส่หมวกซะ เจ้าทำอะไรของเจ้า ลุกขึ้นมา เจ้าไปเรียนรู้จากใครมา พอเจอเรื่องหน่อยก็ถอดหมวกแล้ว เจ้าไม่อยากทำแล้วจริงๆใช่ไหมข้ารู้ว่าตำแหน่งของเจ้าไม่ง่ายเลย ใครๆก็มาขอเงินจากกรมคลัง เราต่อรองกันได้นี่ จะไปหาจี้หยูซีไปคิดหาวิธีมา ปีนี้เดิมทีในวันเกิดของข้าจะปรับปรุงตำหนักใหม่ แต่ข้าไม่ทำแล้ว เอาเงินพวกนี้ไปหลอมปืนใหญ่หลายๆกระบอกดีกว่า ตอนนี้ลำบาก ทุกคนในราชสำนักต้องช่วยกันแบ่งเบาพวกเจ้ากลับไปหารือกัน ดูสิว่าตอนนี้มีงานไหนที่ไม่รีบบ้างพอหารือกันเสร็จแล้ว เขียนรายงานให้ข้า พะยะค่ะ กระหม่อมจะทำตามบัญชาฝ่าบาท ไปเถอะ ยังดื่มเหล้าอยู่ไหม สิ้นกบฏ3 เจ้ากระหม่อมก็ไม่ดื่มแล้ว ทำไมล่ะ กระหม่อมรู้ว่าทางฝ่าบาทต้องมีงานให้กระหม่อมแน่ฝ่าบาทกระหม่อมเป็นแค่คนหยาบกระด้างไม่รู้มารยาท ข้าถามอะไรเจ้าหน่อย เจ้าต้องตอบข้าให้ดีล่ะเจ้าเฉิงกงฆ่าพ่อและพี่น้องของเจ้า เจ้าเกลียดเขาไหม กระหม่อมไม่ทราบ ไม่ทราบเลย ฝ่าบาทกระหม่อมเกิดในครอบครัวนักรบ เคยอยู่กับแม่ทัพเจิ้งจือหลง ต่อมาก็เจิ้งเฉิงกง ไม่สิกบฏแซ่เจิ้งผลงานและความสำเร็จช่วงแรกของกระหม่อมเขาเป็นผู้มอบให้ กระหม่อมนับถือเขา แต่ก็เกลียดเขา เจ้าอยู่เมืองหลวงมากี่ปีแล้ว ทูลฝ่าบาท 13 ปีแล้วพะยะค่ะ 13 ปีเหรอ13 ปีผ่านไป เจ้ายังอยากล้างแค้นอยู่ไหม ตอนที่กระหม่อมเพิ่งถูกย้ายมา ทุกวันมีไฟแผดเผาอยู่ในใจ ทุกๆนาทีคิดอยากจะยกทัพไปบุก
แต่ผ่านไป13 ปีแล้วกระหม่อมได้รู้จักกับขุนนางน้อยใหญ่พวกเขาล้วนอธิบายเหตุผลให้กระหม่อมฟังกระหม่อมก็ได้อ่านตำราเวลาผ่านไปไฟในใจนั้นก็ดับลง ลืมความแค้นเรื่องพ่อเจ้าแล้วเหรอพูดความจริงมา ฝ่าบาทท่านพ่อเลี้ยงดูกระหม่อมท่านพี่ช่วยสั่งสอนกระหม่อมไม่มีวันลืมพระคุณนี้แต่ความแค้นกระหม่อมก็ไม่ลืมเช่นกันแต่มาคิดดูดีๆแล้วกบฏแท้เจิ้งนี้เขาฆ่าพ่อและพี่กระหม่อมแต่เขาชื่นชมกระหม่อมมากช่วยสนับสนุนระหว่างนั้นเจอบุญคุณความแค้นมากมายกระหม่อมนับถือเขาในฐานะวีรบุรุษไล่พวกฝรั่งยึดไต้หวันคืนได้โดดเดี่ยวกลางทะเลรักษาแผ่นดินส่วนสุดท้ายของราชวงศ์หมิงเอาไว้ความภักดีนี้กระหม่อมไม่มีมาคิดถึงเรื่องนี้เรื่องราวของกระหม่อมก็ถูกลดความสำคัญลงฝ่าบาทกระหม่อมรู้ดียังมีกบฏ3 เจ้าไม่ต้องพูดเรื่องบุกไต้หวันเลยกระหม่อมก็รู้ว่าสักวันต้องปราบกบฏสำเร็จ เจ้าพูดประจบข้านี่นะ เปล่าพระยาค่ะฝ่าบาทเมื่อ13 ปีก่อนกระหม่อมเพิ่งมาถึงเมืองหลวงนอกเมืองล้วนมีแต่สุสานขนาดน้อยใหญ่ในเมืองก็มีคนอยู่น้อยนิดจนขี่ม้าได้เลยแต่ตอนนี้พอมามองดูแล้วนอกเมืองนั้นขยายใหญ่กว่าเดิม2 เท่าในเมืองแออัดไปด้วยผู้คนเวลาเดินจะต้องคอยระวังฝ่าบาทพระยาค่ะถ้าหากยังรบไม่ชนะก็แปลกพิลึกแล้ว เรื่องไต้หวันอย่างเดียวที่ข้ากังวลก็คือวันๆเจ้าคิดแต่เรื่องล้างแค้นอยู่ในใจตอนนี้เจ้าคิดแบบนี้ได้ข้าก็ดีใจมากแล้วที่ข้าให้เจ้านำทัพก็เพื่อยึดแผ่นดินบรรพชนคืนมาไม่ได้ให้เจ้าไปล้างแค้นแล้วก็ฝ่าเจ้าถามตัวเองดูหากในใจเจ้ารู้สึกขัดข้องแม้แต่น้อยก็อย่าฝืนตัวเองจะมีหรือไม่มีเจ้าสักคนแผ่นดินก็ต้องรวมเป็นหนึ่งฝ่าบาทกระหม่อมจะไม่นำความแค้นมาจำใส่ใจหากผิดคำสาบานขอให้ตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดได้เกิดเจ้าคิดแบบนี้ได้ดีมากใกล้จะสร้างเรือรบกลุ่มแรกเสร็จแล้วเจ้าจะไปฝึกฝนกองทัพเรือที่ดีที่สุดให้ได้ฝ่าบาทกระหม่อมจะทำให้เต็มที่ไม่ลอยชายเด็ดขาดสุหลางพระยาค่ะเมื่อแผ่นดินเป็นปึกแผ่นความแค้นของเจ้าช่างน้อยนิดนักถึงแม้จะบอกว่าจะปล่อยวางได้แล้วแต่ข้าไม่เชื่อแต่เจ้าจำไว้ถ้าได้ไต้หวันคืนเจ้าคือวีรบุรุษถ้าหากวันๆเจ้ามัวแต่คิดเรื่องล้างแค้นจะก็เป็นแค่คนโง่ในสายตาผู้อื่นตลอดไปคนเรามีอายุยืนไม่ถึง100 ปีเจ้าจะต้องทำอย่างดีที่สุดคิดดูให้ดีเถอะฝ่าบาทขอบพระทัยฝ่าบาทขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนานหมื่นปีหมื่นปีหมื่นปีลุกขึ้นเถอะขอพระทัยฝ่าบาทฝ่าบาททรงพระเจริญกระหม่อมถวายนาฬิกาฝรั่ง20 เรือน
เข็มทิศฝรั่ง100 อันเรือรบฝรั่งหุ้มเกราะแบบจำลอง10 ลำนำมา ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ เจ้าของสิ่งนี้ฉลาดดีนี่ แต่มันร้องแบบนี้ข้าก็ให้คนอื่นไม่ได้แล้วสิข้าเก็บไว้ใช้เองแล้วกัน แล้วก็เมื่อกี้เจ้าพูดซะใหญ่โตว่าเรือรบฝรั่งข้านึกว่าเจ้าจะให้เรือรบจริงๆซะอีก ไม่คิดว่าเป็นแค่แบบจำลอง แล้วก็เข็มทิศข้าได้ใช้แน่ ฝ่าบาททรงโปรดความทุ่มเทของกระหม่อมก็ไม่สูญเปล่า ฝ่าบาททรงพระเจริญกระหม่อมหมิงจูขอถวายทองคำมงคล10 แท่ง ภาพอักษรตรงเซียงกวง10 ภาพ ภาพวาดตรงเซียงกวง10 ภาพ กระดาษ10 ม้วน ภาพวาดใหญ่10 ภาพ คราวนี้ข้าก็ไม่ต้องห่วงว่ากระดาษซ้อมเขียนของข้าจะหมดแล้วสิ ดี ทุกคนระวังด้วยนะแต่ยกจะวางระวังให้ดีพวกเจ้า2 คนยกหินนั้นมาอีก2 คนมายกหินนี้ไป เอาคนหนึ่งมาช่วยหน่อย เราขุนนางพากันไปงานเลี้ยงฉลอง3 แห่งตามกรมของตนเองเจ้าสู้ฉี พะยะค่ะ จิ้นฟูกับเฉินหวงจะมอบของขวัญเป็นคนสุดท้าย เจ้าให้ก่อนแล้วกัน ทูลฝ่าบาทของขวัญกระหม่อมอยู่กับจิ้นฝูและเฉินหวง ถวายร่วมกันพะยะค่ะ พวกเขามาจากแม่น้ำและของขวัญของเจ้าจะเหมือนกับพวกเขาได้ยังไง แต่เท่าเก่ามาทำตัวน่าสงสารตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกขุนนางในนอกร่วมมือกันที่จริงน่ะเป็นการผิดกฎวันนี้ฝ่าบาทอารมณ์ดีข้าจะช่วยขอความเมตตาไม่ให้ลงโทษเจ้าแล้วกัน วันหน้าเจ้าระวังตัวหน่อยนะ งั้นก็ขอบคุณใต้เท้าสัวมาก เอาเข้ามาเถอะ พวกเจ้าขนมา20 คันรถทำเอาเมืองรอบข้างสะเทือนไปหมดข้าเองก็อยากจะเห็นเหมือนกัน พะยะค่ะ ได้มั่งคั่งแบบนี้เนี่ยนึกไม่ออกจริงๆว่าเป็นอะไรยกมากันใหญ่เลย ข้าหลวงลำน้ำร่ำรวยมั่งคั่ง น่าคิดแบบนี้ยังไม่หมดเป็นอะไรกันเนี่ยไม่หยุดใหม่เต็มเลยใหญ่ๆทุกคนเลยเรื่องอะไรกันเนี่ยจะมั่งคั่งขนาดนี้เนี่ย ทูลฝ่าบาทของขวัญจากกรมลำน้ำก็คือแบบจำลองแม่น้ำที่ยาวที่สุดนี่คือขนาดแม่น้ำและภูเขาของข้า ฝ่าบาททรงพระเจริญแต่เท้าจิ้นได้นำพวกเราสำรวจริมแม่น้ำด้วยการร่วมแรงของขุนนางลำน้ำจึงได้เป็นแบบจำลองนี้ขึ้นแต่เท้าเก่าก็ขันอาสาลงสีด้วยตนเองทำให้ของขวัญที่ถวายให้ฝ่าบาทเสร็จสมบูรณ์หวังว่าฝ่าบาทจะจดจำแม่น้ำเหลืองไว้ในใจตลอดไปลุกขึ้นเถอะ แม่น้ำยิ่งใหญ่สร้างภัยเพียงใด แต่มีพวกเจ้า2 คนอยู่ข้ายังจะกลัวอะไรอีก
ข้าต้องขอขอบคุณพวกเจ้าแทนคนรุ่นหลังด้วย ฝ่าบาทกล่าวเกินไปแล้ว นี่คือความปรารถนาชั่วชีวิตของกระหม่อมฝ่าบาทจะบุกเบิกยุคทองกระหม่อมพร้อมสนับสนุน ใช้ความมานะทั้งชีวิต ให้แม่น้ำเหลืองสงบ พูดได้ดีข้าจะขอสาบานทุกคนจงฟังให้ดีตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตข้ากับพวกเจ้าจะทุ่มเทกายใจคุมแม่น้ำด้วยกันต้องกำจัดภัยร้ายของแม่น้ำตลอดหลายพันปีหมดไปให้ได้ให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุขสิ่งนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงมันผู้ใดที่บังอาจทำให้งานแม่น้ำต้องผิดพลาดล้มเหลวจะต้องถูกลงโทษหลานชายเสียนเย่ถวายบังคมเสด็จย่าถวายบังคมไทยฮองไทยเฮาไทยเฮาลุกขึ้นเถอะ ขอบพระทัยเสด็จย่าไทเฮามีคำสั่งพวกเจ้าทุกคนลุกขึ้นเถอะพวกเจ้านะกินดื่มให้เต็มที่เถอะ วันนี้ข้าอารมณ์ดีมาก ก็เลยแวะมาดู ถ้าพวกเจ้าจริงจังไปข้าก็หมดสนุกนะสิ เสด็จย่า วันนี้ข้าอยากร้องยิ้วให้ท่านฟัง หวังว่าเสด็จย่าจะชอบ เจ้าร้องงิ้วเป็นตั้งแต่เมื่อไหรเจ้าจะร้องเพลงอะไร เสด็จย่าคอยดูแล้วกัน สิ้นกบฏ3 เจ้า วันนี้วันเกิดฝ่าบาทเหล่าขุนนางทั้งหลายล้วนถวายของขวัญมาให้ แม้ฝ่าบาทจะไม่ต้องตอบแทน แต่ก็ต้องแสดงน้ำใจบ้าง อย่างแรกก็เพื่อผูกมิตรกับขุนนาง อย่างที่สองเป็นการแสดงความกตัญญูต่อไทยฮองไทยเฮา พวกเจ้ามอบของขวัญให้ข้า ข้าร้องยิ้วให้พวกเจ้าฟัง เป็นการแสดงน้ำใจ ขอพระทัยฝ่าบาทแล้วฝ่าบาท ข้าจะเป็นเหล่าไหลจือแต่งหน้าให้เหมือนเกาซื่อฉีเป็นตัวตลก จะแต่งยังไงไปถามเขาเอง เอาผมเปียของข้าม้วนเอาไว้ มัดไว้บนหน้าผากก็พอ ฝ่าบาทคุณนางต้องคุกเข่าตอนดูงิ้วไหมพะเยะค่ะ ไม่ต้องหรอก มีใครคุกเข่าดูงิ้วกันบ้าง พะเยะค่ะ ฝ่าบาท วันนี้ท่านใช้ไม้นี้ทำเอาพวกขุนนางงงไปหมด อ๋อจิสิเกาซื่อฉี เดี๋ยวเราจะด้นสดบทร้องเอง ข้าร้องท่อนแรก จะต้องร้องต่อประโยคของข้าให้ได้ล่ะ ไม่ต้องห่วงพะเยะค่ะ รับรองว่าติดต่อได้แน่นอน ไม่ผิดพลาด ไร้ช่องโหว่แน่ มาแล้วมาแล้วโอ้ยดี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 โอ้ดีดีมากดีดี
นไปสิ เอ๊ะ เดินไปสิ นี่เดินไป ซ้อมมาดี ตลกได้ยินว่าทะเลตะวันออกมีไต้ฝุ่นตระกูลเจิ้งฉงกงอยู่ไม่สุข เขาอยู่ไม่สุขยังไง เดิมทีเป็นแคว้นเดียวกัน แต่เขายังพักดีกับต้าหมิง กับต้าหมิง ราชวงศ์ใหม่ทะเลแยกห่างสายเลือดเราทั้งที่มีรากเหง้าเดียวกัน ขอให้ไต้หวัน กลับมาอยู่ในอ้อมกอด ห้าแคว้นสี่ทะเลล้วนรุ่งเรือง จงรุ่งเรือง ขอเหล่าบรรพชน อายุยืนดังทะเลตะวันออก นี่กัปซื่อฉีเมื่อกี้เจ้าร้องท่อนสุดท้ายว่าอย่างไงนะ ขนาดข้าอยู่ข้างๆเจ้าจะฟังไม่ออกเลย กระหม่อมน่ะเห็นพวกข้างล่างขำกันแทบตาย พอท่านร้องเสร็จกระหม่อมก็นึกไม่ออกกระหม่อมก็เลยร้องภาษามั่วๆที่คิดขึ้นมาเอง คิดไม่ถึงว่าจะมีตอนที่เจ้าจนปัญญาเหมือนกัน มาถ้าร้องเถอะ ฝ่าบาทกระหม่อมได้ฟังเพลงงิ้วของฝ่าบาทแล้วในใจก็รู้สึกฮึกเหิมกระหม่อมยินดีจะสวมเกราะอีกครั้ง เพื่อเป็นทหารของท่าน ในสนามรบอีกครั้ง อาซีซีเขาพูดเจ้ามาจากใจหรือเปล่า พะยะค่ะ มา ข
คิดแบบนี้เช่นกันฝ่าบาทวิสัยทัศน์ก้าวไกลเช่นเดียวกับจินซีฮ่องเต้พอรวมแผ่นดินได้แม้กระหม่อมจะมีส่วนร่วมน้อยนิดก็นับว่าเป็นวาสนายิ่งนักฝ่าบาทกระหม่อมเคยความคิดตื่นเขินเคยคัดค้านปราบกบฏ3 เจ้าความคิดของฝ่าบาทกระหม่อมใช้เวลา100 ปีก็ตามไม่ทันจึงได้แต่ติดตามรับใช้ฝ่าบาทเรื่อยไปผู้เจ้าพูดแบบนี้ วันนี้ข้าร้องงิ้วก็ไม่เสียเปล่าแล้ว ผ่านไปหลายปีแล้วข้ายังไม่รู้เลยว่าเขาไปเรียนร้องงิ้วตั้งแต่เมื่อไรเพราะว่าฮ่องเต้หลังจากเลิกงานราชการแล้วก็ไปเรียนที่สำนักเซิงผิงทุกวันอ้าวจิ๋วกงกงนี่ขอถามหน่อยเพลงที่ข้าเพิ่งร้องกับฮ่องเต้ท่านคิดว่าเป็นยังไงเข้าขากันได้ดี สุดยอด งั้นฮ่องเต้ก็ควรมีบำเหน็จให้ข้าบ้างใช่ไหมท่านช่วยพูดกับฮ่องเต้ให้หน่อยสิข้าจะได้เปลี่ยนหมวกบ้างอ๋อฮ่องเต้ให้ข้ามาถามท่านฮ่องเต้หมิงไทจู่จูหยวนจางเคยเขียนบทความชื่อแถลงการใหญ่ในบทความนี้มีท่อนหนึ่งบอกว่าประมาณว่าฮ่องเต้จะเลื่อนยศใครจะลงโทษใครขุนนางที่อยู่ใกล้ตัวก็แอบคาบข้อมูลออกไปเพื่อขายข่าวทำอวดฉลาดเพราะคิดว่าฮ่องเต้จะไม่รู้ฮ่องเต้บอกให้ท่านไปอ่านบทความนี้บอกว่านี่คือบำเหน็จจากการร้องงิ้วพวกท่าน2 คนไม่ติดค้างกันแล้ว ท่านช่วยบอกฮ่องเต้ว่าข้าจะไปตั้งใจอ่านแน่นอนตั้งใจอ่านแน่นอน จริงสินี่คือเฉินหวงเทพแม่น้ำเกิดใหม่จิ้นฟูเป็นข้าหลวงลำน้ำเฉินหวงเป็นสมาชิกคนสำคัญของต้าชิงแต่เท้าเฉินยินดีที่ได้พบกันเช่นกันข้าไม่ใช่แต่เท้าที่ไหนหรอกเลือกสถานที่หรือยังฝ่าบาทต้องเลือกทะเลสาบหงเจ๋ออยู่ใกล้ชิงเจียงผูแม่น้ำกว้างใหญ่มีทั้งทหารแม่น้ำมีทั้งแรงงานกระหม่อมจะกล่าวด้วยความจริงใจหากแม่ทัพต้องการกรมลำน้ำช่วยเหลือพวกเราก็พร้อมฝึกทหารต้องเป็นความลับนอกจากพวกทหารต้องฝึกฝนแล้วห้ามออกจากค่ายแม้แต่ก้าวเดียวพวกท่านทำงานอยู่ก็ต้องคุมคนงานให้ดีถ้าไม่แจ้งก่อนก็ห้ามคนหรือเรือเข้ามาทะเลสาบหงเจ๋อแม้เป็นคนรู้จักแต่กฎกองทัพไม่ละเว้นใครข้านึกว่าเฉินหวงเป็นขุนนางที่ทึ่มที่สุดในต้าชิงเสียอีกข้าว่านะซื่อหลางเนอะทึ่มยิ่งกว่าเจ้าอีกฝ่าบาทประชุมครั้งแรกเจ้าก็พูดจาไม่เกรงใจใครแล้วเจ้ายังจะคาดหวังให้เขาช่วยเจ้าที่แม่น้ำอีกเหรอเจ้าจะพูดจาแรงเกินไปทำไมแต่เท้าเฉินข้าน้อยเป็นคนหยาบกระด้างไม่รู้มารยาทโปรดอภัยด้วยไม่เป็นไรข้าก็หยาบกระด้างเช่นกันเชิญท่านแม่ทัพดูนี่ที่เหมาเฉิงผู้สือปาหลี่ถุนภูเขาเฟิงภูเขาหลงหูข้าสร้างเขื่อนผันน้ำ9 แห่งตั้งแต่บนถึงล่างลดความสูงของคลื่นแม่น้ำรับรองว่าน้ำทะเลสาบหงเจ๋อจะคงที่ไม่ขาดจังหวะการซ้อมรบของท่านแน่นอนดีถ้าการซ้อมรบผิดพลาดก็เป็นความผิดของเฉินหวงแล้วถ้าข้าบุกไต้หวันไม่สำเร็จก็แปลว่าซื่อหลางไร้ความสามารถฝ่าบาทกระหม่อมทูลขอเวลา5 ปีพี่ค่ะไม่ว่าจะ5 ปีหรือ10 ปีขึ้นอยู่กับเจ้าข้าไม่ใช่ฮ่องเต้ฉงเจินไม่ฆ่าขุนพลหรอกขอแค่เจ้าตั้งใจฝึกทหารเมื่อถึงเวลาสุกงอมแล้วเราค่อยลงมือกันฝ่าบาททรงมีเมตตานักกระหม่อมจะไม่ทำให้ผิดหวังทุกคนลุกขึ้นเถอะมากันครบหรือยังเวียนใต้เท้าเราทำตามคำสั่งท่านขุนนางลำน้ำ63 คนจากทะเลชิงซุยมาถึงทั้งหมดแล้วดีตามเข้ามาขอรับ
พรเสด็จย่ามาคุกเข่าสิเมื่อกี้ข้าสอนเจ้าว่ายังไง มือซ้ายมือขวาคุกเข่า ถวายพระพรเสด็จย่าทวด ลุกขึ้นเถอะลุกขึ้นเถอะมาข้ามีของดีจะให้เจ้าไอ้ยาเอาไปสิ อย่าทำแตก ขอ นะ พระทัยเสด็จย่าทวด มาเราไปกินขนมกันเถอะ ท่านชอบกินขนมแบบไหนล่ะ เจ้าก็เลือกไปสักอันสิ ข้าเหรอ เป็นรางวัลให้เจ้าไง เมื่อวานข้าเห็นเจ้าตั้งใจทุ่มเทซะขนาดนั้น เอารางวัลไปเถอะ ขอบพระทัยเสด็จย่า ข้าเคยเล่นน้ำเต้านี่ตอนเด็กๆ ตอนนั้นน่ะจำได้ว่าว่างๆก็ชอบถือน้ำเต้านี่ทำเหมือนเรื่องไซอิ๋วปีศาจเขาทองกับปีศาจเขาเงินข้าเรียกชื่อเจ้าแล้วเจ้ากล้าขารับหรือไม่ เฮ้ย คิดไม่ถึงจริงๆ ว่าเจ้าจะใช้วิธีนี้ เอาเรื่องไต้หวันมาเกลี้ยกล่อมพวกเขาซะอยู่หมัด ถึงจะผ่านไปได้ก็เถอะ แต่คนที่ไม่เห็นด้วยอยู่ในใจยังมีอีกเยอะ มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอก การจะฝึกทหารเรือออกมาได้ ใช้เงินทีหนึ่งเหมือนกับน้ำทะลักเลย ศัตรูของพวกเขาคือตระกูลเจิ้งซึ่งเป็นสุดยอดนักรบกันทั้งสิ้น พวกเขาสู้รบทางทะเลเหมือนอยู่บนบก ดูกองทัพแมนจูละสิ แค่เจอน้ำก็เมาเรือแล้ว ถ้าใช้แม่ทัพใหญ่อย่างซือหลาง พวกเขาก็บ่นอีก สื่อหลางเคยยอมจำนน แถมเป็นชาวฮั่น เจ้ามั่นใจในฝีมือ ค เขา นที่ ไหม เคยยอมจำนน ข้าไม่ค่อยเชื่อใจหรอก แต่ว่าตอนที่ปราบกบฏ3 เจ้า แค่ถามว่าควรทำหรือไม่ ถ้าวันๆอาจจะคิดเรื่องล้มเหลว เกรงว่าจะไม่กล้าทำอะไรเลย ปีนี้เป็นปีที่มีเรื่องวุ่นอีกครั้ง หัวใจข้าเนี่ยเต้นจนแทบจะออกปากทุกวัน หรือว่ามีคนมาฟ้องเรื่องข้ากับท่านทุกวันอีกแล้ว เฮ้ย ต่อให้เจ้ารู้ว่าใครจะมีประโยชน์อะไร ขอเพียงยึดไต้หวันได้ ข่าวลือต่างๆ เหล่านี้ก็จะหายไปเอง ถ้าทำไม่สำเร็จ เรื่องข่าวลือเสียหายก็จะกระจายไปไม่หยุด อย่าคิดว่าอยู่ในวังต้องห้าม แล้วจะสบายนะ มีสายลมทั่วทุกทิศ เจ้าบอกว่าหัวใจเจ้าเต้นแทบออกปาก แต่หัวใจข้าเต้นจนสูงถึงหัวแล้ว ก่อนเข้ามาที่นี่เพิ่งเสร็จงานที่เขื่อนเกาเจียฮ่องเต้จะบุกยึดไต้หวันต้องการฝึกกองทัพที่ทะเลสาบหงเจ๋อทั้งคนและทรัพยากรของเราเอาไปใช้ที่เขื่อนเกาเจียหมดแล้ว จะหยุดน้ำท่วมได้ต้องสร้างเขื่อนผันน้ำ6 แห่ง ตอนนี้เรามีกำลังคนแล้ว มาทุกคนมาดูแบบแปลนการสร้าง ทะเลสาบชิงซุยเป็นสถานที่สำคัญเขื่อนที่ทะเลสาบชิงซุยแตกคือสาเหตุหลักของน้ำท่วมดังนั้นคราวนี้ทุกคนต้องทำงานหนักเป็นพิเศษ เราได้ออกแบบเขื่อนที่สูงถึง921 จั่งในตะวันตกเขื่อนสูง605 จั่งในตะวันออกเลือกหินที่ดีที่สุดจากภูเขาหลางซานสร้างสูงขึ้นไปถึงยอดเป็นปราการธรรมชาติป้องกันแม่น้ำเหลืองและแม่น้ำหวย นี่ข้าเห็นด้วยนะอย่างนี้ต้องสำเร็จแน่นอนเลย มีใครจะพูดอะไรไหม ไต้เท้าจิ้นจะพูดไหม งานก่อสร้างนี้เป็นงานขนาดใหญ่มาก เกินความจำเป็นของทะเลสาบชิงซุย ใช่แล้วทำไมต้องทำให้ใหญ่ขนาดนี้